อายุนักขึ้นเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังแต่ก่อนนี้ลูกนี่บ่เคยเต้าปืนลูกก็ลูกเลยไม่ได้นี่ลูกต้อมือยันก็หรอกต้องตะตั้งใต้ตั้งเหนือเวลาเรายืนที่ไหนยืนตรงๆแล้วยืนเมินๆต้องพิงหันกำนี่ถ้าประกำมาได้ เตียวไปไหนกำแจ้งเหมือนละอ่อนละหันเขาขี่รถเครื่องแล้วกลัวประเด็นขี่รถถีบก็กลัวไปในห้วนในเวียงถนนหนทางยิ่งรถถึงวันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังรถมันหนักถนนจัดกว้างบ่พอวิ่ง เปิ้นแปลงให้เตียว2กันมันเตียว3คนจนกัน1วันวงแหวนสายเนี่ยรอบ2นี่วันนี้ก็โจรกัน 3-4 กันโจรก้นกันเป็นแถววันนี้ก็มาปากับพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นคู่เป็นเกมกันละก็บอกกันต่อไปโอ้มาแล้วเนอะมานานมาแล้วเนาะ กำข้าวก้อมที่เขียนส่งมาให้พี่น้องท่านผู้ฟังที่เขียนมาว่าด่วนมากนี่มีหลายฉบับนะไม่ใช่ว่าใจเย็นเพราะมันมีเวลามาเปิดอ่านถ้าเปิดอ่านแล้วต้องมาเขียนทำไมพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าอ่านไปตามนั้นมันเหมือนกับละอ่อนหัดอ่านหนังสือพ่อแม่เขียนตัวหนังสือดีแต่ว่าหัวมันไปคนที่คนตัง คนฮักเต้าผืนหนังคนจังเต้าผืนเสื้อคนมนุษย์รุ่นใต้โลกีฮักมีจังมีเหมือนกันจุผู้ฮักแอบแฝงแสดงจุ่นสู้หุ้มห่ออินดูช่วยกรรมพื้นดินดีนั้นมันตึงบันหนีปลูกหอมพักจีงามดีบ่น้อยหนังชีวิตจริงคำมิงกึดก่อยเนี่ยดีคนคอยช่วยกำคนเนี่ยบดีมี9 คนซ้ำไผ่ตึงบะเหลียวเล็งดูคนจังก็นักกำด่าล้นหูย้อนว่ามีนิสัยเหมือนงูกดบะซื่อได้ย้อนว่าตนเป็นคนบอดใบปาลาอันนี้ก็หมายความว่าคนฮักมีเต้าผืนหนังแต่ว่าคนจังมีเต้าผืนเสื้อก็คือสัตว์ ถ้าภาษาพื้นเมืองนี่เป็นห้องสัตว์ถ้าไปภาษาภาคกลางเป็นห้องเสื้อ โอ้ถ้าไปตามห้องสอนเป็นห้องกะลามละ คนมนุษย์รุ่นใต้โลกีฮักมีจังมีเหมือนกันทุกผู้มันจะมีถึงคนฮักคนจังพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นธรรมดาภัยก็มีมาป้นฮักแอบแฝงแสดงจื่นสู้หุ้มห่ออินดูช่วยกำคนที่อุปถัมภ์กำจูคนที่จะคอยชี้แนะอันนั้นดีอันนั้นบดีอย่างพี่น้องที่เป็นเจ้าให้เจ้าสวนนี่เพิ่นจะอู้กันปะไหนเพิ่นก็อู้ปีนี้กะลำดีเฮ้ย ตั้งบ้านเหนือเขาซ้ำอวดสวนพริกกันละพริกเดือไก่เนาะพริกนุ่มมาให้เป็นร้ายราคามันตกเนาะอันกะลำติ้งเมื่อเขาปลูกหัวทีนะมันแปลงพอเขาปลูกดีใกล้จะขายราคาต่ำละไอ้หนุ่มเป็นร้ายสู้พี่ขี้หนูไปได้อีโล พื้นดินดีนั้นมันตึงบันหนีปลูกหอมพักจีงามดีบ่น้อยอันนี้เป็นเปรียบเทียบพี่น้องท่านผู้ฟังว่าพื้นแผ่นดินเนี่ยถ้าที่ไหนดินดีน้ำดีเนาะปลูกอันอย่างก็งามเปรียบเหมือนกับคนเฮาเนี่ยเปรียบเหมือนกับชีวิตจริงของคนเฮาเป็นว่าคันนิงกึดก่อยถ้าเนี่ยดีก็จะมีคนช่วยกันถ้าเนี่ยบดีก็จะมีคนซ้ำ ถ้าเนี่ยดีนี่มีคนมาส่งมาเสริมพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยนี่ตัวมันดีอันอย่างอี้หันก็มันดีนะก็ลองทำมาดีเดี๋ยวเปิ้นซ้ำละวันน่ะหันก็บอกเมื่อไหร่เตื้อแล้วว่ามันบดียังเนี่ยอยู่
เขาจะซ้ำหัวสมน้ำหน้ามันนะฮะคนที่เนี่ยบดีเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังนอกจากเปิ้นจะซ้ำแล้วเปิ้นบาเลวพ่อทำซ้ำมันเป็นคนเหลือกรรมซ้อนอย่างไรมันก็มาเอากรรมคนจังกับนักกำด่าล้นหูย้อนว่ามีนิสัยเหมือนงูคำว่างูเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเวลามันจะไปไหนมาไหนมันจะโรยไปกดโค้งไปตามวิสัยของงูน่ะมันเตียวสู้ถึงมาได้ กดตลอดมันสู้มาได้แล้วทีนี้ถ้าคนหมูอย่างเป็นว่าย้อนตนเองเป็นคนบอดใบป่าลาคือไผ่มาสอนยำถึงฟังมันเอากำแล้วนะอันนี้ก็อันสบานหนึ่งด่วนมากกลัวเขามาอ่านเนี่ยดีสุดแรงคนเขามาหันอิดการถึงวันเขาบ่เล่าอู้ความดีตั้งหลายบ่ไม่ชอบสู้บ่หุ่มพอดูแบบนี้เรื่องแรกเลี้ยวเต็มลบเล็กลี้ยังบุบุญจี้หามาเนี่ยดีสุดแรงคนเขาประจาเร็วเตื้อเดียวนะลือกันตัวบ้านอันนี้ก็มาอ่านฮือก่อนที่จะนำเอาอย่างตั้งหลายมาเล่าอู้สู่กันฟังวันนี้ก็กลัวประพดตีหนึ่งก็ได้เอาเทปของหลวงพ่อมาเรียงหน้านี่ ก็ได้จะนิมนต์หลวงพ่อซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพ่อหลวงเนี่ยมาออกอากาศให้ฟังถ้าใครสนใจเทปม้วนในที่พ่อหลวงเปิดให้ฟังเนี่ยก็ไปซอกหาเตอที่วัดโสพนารามเนอะไปปูชาเอาปัจจัยทุกบาทเพิ่งก็จะเอาสมทบทุนมูลนิธิบุญญาภรณ์หรือว่าเอาเป็นกองทุนซึ่งตอนเนี้ยสรีระของหลวงพ่อก็ยังอยู่ที่วัดโสพนารามพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อ2 อาทิตย์ผ่านมาพ่อหลวงก็ได้มีโอกาสไปหลายจังหวัดในภาคเหนือก็ได้ไปตั้งพี่น้องเมืองฝางไปหลายหมู่บ้านไปตามวัดต่างๆเพื่อไปบันทึกภาพห้องไปเยี่ยมไปดูพื้นที่สถานที่ไปพอบรรยากาศพี่น้องตั้งเมืองฝางนี่เปิ้นมีส้มนักมีสวนนักคนก็เลยบ่ค่อยว่างการเอาไปนี่เปิ้นบ่ค่อยว่างเปิ้นไปแยกการทำงานกันหมดบ้านจองนี่บ่ค่อยมีคนอยู่ไปตามวัดตามวาก็สะอาดแล้วก็สวยงามดีเป็นธรรมชาติทำแบบนึงจากเมืองฝางมาชัยประการจากชัยประการก็มาที่อำเภอปายนี่ก็เป็นดินแดนที่มีธรรมชาติที่สวยงามพี่น้องท่านผู้ฟังอากาศหมอกพอดีบ่ร้อนแล้วก็บ่หนาวจนเกินไปบ่มีหมอกบ่มีเหมยบ่มีควันเพราะเปิ้นมีการรณรงค์กันบ่ให้เผาไฟบ่ให้เผาขยะบ่ให้เผาหญ้าแห้งพี่น้องเมืองปายก็อยู่กันม่วนอากาศหมอกปองงามบ่หนาวจนเกินไปบ่เย็นจนเกินไปก็ไปถึงที่เมืองปายประมาณ20 ทุ่มก็มีหลายคนโทรหามีหลายท่านที่เป็นห่วงว่ายังมานอนที่เมืองปายฮั่นมีคนถามก่อนว่าพ่อหลวงประเด็นนี้อยู่ที่ไหนก็ว่าอยู่เมืองปายเวลาประมาณ20 ทุ่มเกิงละเปิ้นก็ว่าจะพักที่ไหนค้างที่ไหนเนาะก็ว่าคงมาพักที่ปายเพราะที่เมืองปายนั้นในตัวอำเภอพี่น้องท่านผู้ฟังเวลา20 ทุ่มเกิงโอ้คนเต็มถนนเตียวกันยับเหมือนกับในบาซ่าในเมืองเราเหมือนกำงานฤดูหนาวว่า เหมือนแต่เพราะว่าคนเปิ้นเตียวเต็มถนนเมื่อไปที่ไหนปล้ำเหลือมาเตียวเต็มถนนปลายทุกเส้นทุกสายในตัวอำเภอบักก้านอนอายเปิ้น
ก็เลยมุ่งหน้าจากอำเภอปายเข้าไปแม่ฮ่องสอนจากเมืองปายไปแม่ฮ่องสอน736โค้งเนี่ยถ้าจำประพิษรวมจากเชียงใหม่ไปสอนไปแม่ฮ่องสอน1,000 กว่าโค้งไปถึงตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน5 ทุ่มพอดีพี่น้องท่านผู้ฟัง5 ทุ่มพอดีไปซ้อหาที่พักมันเป็นเมื่อคืนจำที่ไหนตั้งได้กำได้ ตอนนั้นมันตั้งใดตั้งนี่มันเป็นตั้งไหนไป2 คน1 คนครับตั้งคนตั้งมูที่ตั้งใจว่าถ้าเอาไปพักที่ใกล้ๆวัดจองคำถ้าจะดีเนาะเพราะว่าตอนเจ้าเขาจะได้ไปไหว้พระธาตุจองคำกับดำควันไปพี่น้องท่านผู้ฟังหมูเหนือหูใต้ละเพราะว่ามันเป็นเมื่อคืน5 ทุ่มปลายละรถป้อมมีวิ่งถนนละ ก็มีคนโทรตัวโกนว่าดึกดังกลางคืนเป็นอันยังมานอนไปอย่างมาห้องสอนถามดึกดังกลางคืนแล้วก็พอไปถึงห้องสอนละก็ว่ามันเป็นยังถ้าถึงห้องสอนตื่นมาก็จะได้ไปไหว้พระเนาะก็ขับไปก็ไปปะใส่โรงแรมชื่อโรงแรมอันยังจำไม่ได้มันรู้ว่างามตาอีกเลี้ยวรถเข้าไปเปิ้นก็คือการต้อนรับเป็นอย่างดีโอ้ตื่นเจ้ามาพี่น้องท่านผู้ฟังก็นึกว่ามันถ้าจะไก่วัดจองคำก็เป็นวัดจองคำก็มีหน้าละมีหน้าละโอ้เป็นบุญแท้ๆวาสนาดีดำควันมามืดมาโมที่ไหนไปตั้งเหนือตั้งใต้โมถนนในเป็นถนนในเพราะว่าแต่ละแยกของอำเภอหรือว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมันมีป้ายบอกพี่น้องท่านผู้ฟังลองไปสังเกตพอทุกไฟแดงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาพอหาป้ายว่ามันจะจี้ว่าทางนี้ไปหั่นทางนั้นไปนี่เลี้ยวขวาไปที่หั่นเลี้ยวซ้ายไปที่นี่บอกรู้ตรงไปที่หั่นว่ารู้มีกับป้ายโรงแรม มีกับป้ายโรงแรมกับป้ายร้านอาหารจะไปทางใดดีกับดำควันไปเลยกับป้ายโรงแรมนี้ตื่นมานึกว่ามันจะไกลวัดพระธาตุจองคำเป็นวันหน้าวัดพอดีก็พากันไปไหว้สักการะพระธาตุเจ้าวัดจองคำหลังจากนั้นก็เดินมาที่รถแล้วก็พากันขึ้นไปไหว้วัดพระธาตุกองมูใจเวลาอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิงวันป่ายพี่น้องท่านผู้ฟังเกิงวันป่ายได้มีโอกาสพบปะท่านผู้รู้ได้มีโอกาสพบปะนมัสการพระครูบาอาจารย์เจ้าหลายรูปหลายตนหลายองค์ก็ขอน้ำละการในจ่าถึงเรื่องสาระสเปดเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านล้านนาเฮาโดยเฉพาะประเพณีของพี่น้องทางแม่ฮ่องสอนพี่น้องไทยพี่น้องเงี้ยวพอว่าแม่ฮ่องสอนนั้นกับ12 ปันนานี่มันคล้ายๆกันของพี่น้องไทยไงพี่น้องเงี้ยวกับ12 ปันนานี่คล้ายกันเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเฮานี่แปลจากเพิ่นไปหน่อยแต่ก็เหมือนกันบพิษกันนักตัวใดสรุปแล้วที่เดียวกันนั่นไปจนถึงที่สุดก็คือที่เดียวกันอายุวันะสุขาภละก็ได้ออกจากแม่ฮ่องสอนในเวลาบ่ายโมงมาทางขุนยวมมาผ่านขุนยวมก็มาแวะแม่เสลียงที่บ้านปากกล้วยดูนาฬิกาแล้วเวลาประมาณ3 โมงไปมาอู้กันถึงคนที่ขับรถว่าบ่าย3 โมงละซึ่งเราจะต้องไปต่อที่เมืองแป้เราคงแวะบ้านปากกล้วยบ่ได้ก็เลยขอให้พ่อหลวงแดงบ้านแม่เสลียงได้ไปถ่ายรูปวัดพระธาตุผาเกิ้ง
แล้วก็ได้อู้จากันแป๊บหนึ่งก็ต้องรีบกลับเพราะว่าจะไปต่อที่เมืองแปะจากแม่ฮ่องสอนเวลาบ่าย3 โมงไปก็มาถึงเชียงใหม่ก็วิ่งเข้าทางด่วนเปลี่ยนใจบ่ไปเมืองแปะเพราะไปเมืองแปะบัดตันละเข้าเชียงรายก่อนเพราะว่าเชียงรายจากเชียงใหม่ไปเชียงรายมัน90 กว่าโลก็วิ่งเข้าเชียงรายเลยไปถึงสนามบินบ้านดูจังหวัดเชียงรายค่ำพอดีพี่น้องท่านผู้ฟังมืดละ2 ทุ่มปลายแล้วไปต่อไปได้ละมันมาหาหนทาง มันหันแต่เฮาโมติว่าจะไปตรงไหนพอป้ายก็มันจำเป็นต้องจอดที่บ้านดูจังหวัดเชียงรายเลยตัวเมืองเชียงรายไปหน่อยหนึ่งก็พักกันที่นั่นตื่นเช้าก็วิ่งต่อไปที่วัดป่ากั้งเสร็จแล้วก็ไปวัดพระธาตุป่าเงาไปวัดเจดีย์ขาวไปวัดพระขาวแล้วก็พักที่เชียงรายได้พบปะพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมหลายผู้หลายท่านก็ได้คือการชี้แนะได้อธิบายสาระสปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็ได้รับการประสานจากหลายจังหวัดในภาคเหนือว่าในวันที่30 31วันที่1วันที่2ปปสภาค5ขอเชิญทุกจังหวัดภาคเหนือตอนบนก็คือ8จังหวัดภาคเหนือจังหวัดละ5 ท่านมาร่วมพบปะอู้จากันที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นโอกาสดีพอได้รู้ว่าจังหวัดละ5 ท่านจะมาที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่30 31 1 2 3นี้ก็เลยถือโอกาสนั้นพบปะกันก็เลยมีโอกาสได้ปิกมาบ้านก่อนกำหนดหน่อย จำเป็นต้องปิกมาพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะว่าอย่างความดันที่มันมีในตัวเนี่ยมันขึ้น50ได้2 วันวันที่วิ่งจากแม่ฮ่องสอนมาถึงเชียงใหม่ประมาณบ่าย4 โมงไปจะแวะในกรมได้ละต้องฟังไปจังหวัดเชียงรายเพราะมันจะเลยเวลาปุ่นก็ต้องฟังต่อไปความดันขึ้นนำซิมเป็น160ตกทำบันความดันขึ้นนำซิมขึ้นวัน10เป็น170วันที่จะมาขึ้นเป็น180จำเป็นต้องปิกพี่น้องด้านฟังขึ้น180อยู่ไปได้แล้ว เลยฟังปิกมาก็ก่อนที่จะนำสาระสปะมาเล่าโอ้สู่กันฟังพี่น้องท่านผู้ฟังพ่อหลวงก็จะขอแจ้งประชาสัมพันธ์ต้องขออนุญาตเสียงมันหายไป ซื้อทานมาตะกี้นี่ทานไม่ซ้ำเอามาเตรียมไว้เพราะว่าวันนี้จะได้ถึงได้อยู่พบปะกับพี่น้องจนถึงตี 1นี่เนาะ ก็เลยซื้อทานมาเปลี่ยนใหม่ตำรวจก็จะขอประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังเรื่องแรกก็จะไปว่ามีงานเกิดหลายที่ตำรวจยังมาเอามาอู้ก็เปิ้นมาส่งข่าวมาเนาะเปิ้นมาแจ้งมาเป็นหนังสือเพราะระเบียบเขามีว่าถ้าได้รับหนังสือขอให้ประชาสัมพันธ์เขาก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ถ้าเปิ้นมาส่งมาเป็นหนังสือเขาเอามาประชาสัมพันธ์ก็เดี๋ยวเปิ้นจะว่าไปขอมันอู้นั่นไปขอมันเอาไปประชาสัมพันธ์นั่นเนี่ย ก็เลยบอกกล้าอู้อันนี้ก็มีจดหมายก้อมด้วยที่วัดประควายเหนือหมู่ 1ตำบลสำบิเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะมีงานฉลองเป็นห้องว่างานปล่อยหลวง
ก็จะมีการสืบชะตาหลวงสลองกุฏิสงฆ์และก่อพระวิหารพระพุทธรูปพระเจ้าตันใจระหว่างวันที่9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2561ที่บ้านที่วัดปะควายเหนือเนอะพี่น้องตามฟังอันนี้เปิ้นแจ้งขอจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยตำบลสันติเสื้อนี่เปิ้นจะได้มีกำหนดว่าจะร่วมกันพัฒนาโดยจะเอาจิตอาสาของแต่ละหมู่บ้านไปรวมกันพัฒนาเดือนละครั้งหรือว่าเดือน2 ครั้งโดยจะทำตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 9เพราะตำบลสันติเสื้อมี9 หมู่บ้านวันที่28 มกราคม 2561จะมีการพัฒนาที่บ้านหมู่ 1 ปะควายเหนือเพราะว่าเพิ่นจะมีปล่อยหลวงพอดีอันนี้ก็ตามหนังสือเพิ่นแจ้งมาว่าอันก็เลยเอามาประชาสัมพันธ์ก็จะขอเชิญร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีที่วัดลองอ้อตำบลสันติเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2561เพื่อจะนำปัจจัยรายได้ถึงหมดสมทบสร้างกุฏิสงฆ์โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปพี่น้องท่านผู้ฟังถึงเที่ยงพุ่นเพราะว่า 9 โมงเกิน 9 โมง 49 นี้9 โมง 59จะตั้งขบวนที่หน้าวัดขบวนพระป่าแล้วก็จะมีขบวนลูกนิมิตซึ่งประหลวงเป็นเจ้าภาพเก่าแต่ก็มีคุณเตชะธนพัฒน์คุณณพัฒน์จุฬาธาลาลักษ์พร้อมกับครอบครัวอันนี้ครับเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเอกแล้วก็ประหลวงสว่างธาตุอินจันทร์พร้อมกับลูกเต้าครอบครัวก็ฮับเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตโทมันจะมีลูกนิมิตเอกลูกนิมิตโทก็จะมีกำหนดเอาถวายที่วัดหลวงอ้อในวันที่ 4 มีนาคม 2561พร้อมกับคณะพระป่าก็มีประหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8 จังหวัดภาคเหนือก็มีอาจารย์ทวัฒน์ล่านามวงศ์จังหวัดเชียงรายที่ปรึกษาภาคประชาสัมพันธ์ภาคเลขานุการภาคกองทุนแม่ภาคเหนือตอนบนพร้อมกับคณะกรรมการภาคเหนือตอนบนและก็ได้มีญาติธรรมคนใจดีคณะของคุณพี่พัฒนันแสงปันหรือว่าคุณพี่เพนหมู่ที่ 8 ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารพีอันนี้ก็ฮับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพระป่าสาย 1โดยมีพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมประกอบด้วยคุณสิริสุภาวรรณชูเลอร์คุณสมศรีแสนกองเมืองคุณแสงทองบุญปันคุณดวงตาวุฒิศิลป์คุณกิ่งแก้วหอมสมคุณปิยาพรแสงปันคุณกมลพรบุญปันคุณพันธการวุฒิศิลป์อันนี้ครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาต้นพระป่าสาย 1พร้อมกับคณะญาติพี่น้องทำร้ายท่านที่ไม่ได้เอารายชื่อป่นมาใส่บ้านตำบลท่าวังตาลบ้านบวกคกสารปีโดยมีคุณพี่เพนเป็นเจ้าภาพเก่า
ซึ่งเป็นเครือข่ายสายญาติธรรมถ้าจะอู้แบบชาวบ้านก็เป็นแม่เซลล์กันถึงพ่อหลวงเนี่ยและก็ขออนุโมทนาบุญร้านรวมโชคจำหน่ายดอกไม้สดโดยรวมโชคจำหน่ายดอกไม้สดในตลาดรวมโชคตั้งหลังไปนะเปิ่นทำใบสีทำสปะพี่น้องท่านผู้ฟังจำหน่ายดอกทุกชนิดราคาย่อมเยาทำใบสีบอกว่าจะเป็นขันผูกมือใบสีเทพใบสีปากชามก็ราคาย่อมเยาที่ร้านตลาดรวมโชคในวันที่4 มีนาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีการทำบุญ2 อย่างซึ่งโดยความตั้งใจและประหลวงตั้งใจมาเมินไข่ตาลลูกนิมิตก็พอดีได้ไปเชียงรายได้ไปหันวัดแห่งหนึ่งเปิ้นมีลูกนิมิตเลี้ยงลายเต็มวัดถูกตาต้องใจใครได้ก็มาอู้กันถึงคุณอ้ำที่ขับรถไปว่าป่อยังมาไข่ตาลลูกนิมิตตีเป็นพิษทองไว้กับวัดเพราะในอนาคตที่วัดหลวงอ้อนี่ก็จะมีการบูรณะอุโบสถลูกนิมิตนี่พี่น้องท่านผู้ฟังถึงแม้นว่าที่วัดแห่งไหนก็แล้วแต่จะมีอยู่แล้วเขาสามารถเพิ่มได้ที่จริงแล้วเปิ้นเขามี9 ลูกแต่ด้วยปัจจัยอันจำกัดทีแรกพ่อหลวงก็คิดว่าจะเอาลูกเดียวแต่ว่าเจ้าภาพผมคนนึงเปิ้นบอกว่าต้องมี2 ลูกนะลูกเอกลูกโทก็เลยตัดสินใจว่า2 ลูกก็2 ลูกพอดีคุณอ้ำก็ฮับลูกเอก19 นิ้วพ่อหลวงก็เอาลูกโทประมาณ17หรือ15 นิ้วเนี่ยตกลงมันไปละโดยที่เขาเป็นผู้ประสานติดต่อกันไปเปิ้นก็ว่า3 วันนี้แล้วละแล้วจะส่งข่าวให้และเมื่อก่อนจะเข้ารายการพระอาจารย์ชัยกันตาวิโลรักษาการเจ้าวาดวัดหลวงอ้อก็ได้แจ้งมาว่ามันไม่ใช่แปลงลูกนึงก็มาเกิน5 ปันกล้าขนส่งทันเพราะต้องไปเอาคนเดียวคำเดียวท่านจะชวนศรัทธาญาติโยมช่วยกันเอาเพราะมันแปลงมาเกิน5,000 บาทพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเอา9 ลูกก็มาหารพอว่ามันเสี่ยงต่อใดเอกโทนี่จะแปลงหรือเปิ้นค่าใช้จ่ายก็จะมีการลดนะพอต้องลดไปใส่เอาเองก็ประมาณ9 ลูกเพราะฉะนั้นในวันที่4 มีนาคม 2560ซึ่งเป็นวันอาทิตย์พอดีนอกจากเราจะมีการทอดผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยและได้ถึงหมดสมทบในการก่อสร้างกุฏิสงฆ์ซึ่งสร้างมาตามปกติข้างแรกที่อู้กันไว้ว่าจะแปลงให้มันแล้วภายในระยะเวลา3 ปีแรกเขาจะทอดกฐินได้เงินต่อใดก็จะลงหลักลงฐานมันปีที่2ก็แปลงต่อหมดเงินก็ย่างปีที่3เขาก็ทอดกฐินแปลงแถมแล้วมาได้จ้างมันทีนี้ต่อมาได้มีญาติโยมก็คืออาม่าการจนาได้มาเป็นเจ้าภาพเป็นโยมอุปถากอุปธรรมวางศิลาฤกษ์เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังต้นปี60แล้วก็มีการก่อสร้างไปเรื่อยๆก็มีศรัทธานาบุญตั้งหลายได้ให้ความอนุเคราะห์เมตตาได้มาช่วยฮับเป็นอันนั้นฮับเป็นอันนี้ก็มีการก่อสร้างโดยช่างผู้ชำนาญเป็นช่างของหมู่บ้านโดโฟซึ่งเปิ้นก็ไปรับจ้างแบบช่วยวัดโดยระดมช่างที่มีฝีมือเข้าไปทำสร้างมาตอนนี้ยังทำ20%จะแล้วล่ะพี่น้องท่านผู้ฟัง
ก็จะใช้เงิน1 ล้านกับ200,000ซึ่งตรงบทกันจะต้องใช้ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกุฏิหลังนี้จำนวน3,500,000 บาทตอนนี้ข้าง1 ล้านกับ200,000ก็จะแล้วทางพระหลวงก็มีความประสงค์ว่าอยากจะให้กุฏิหลังนี้มันแล้วเว้ยถ้ามันแล้วก่อนเดือนเมษายนนี้ก็ช่วงเมษาก็จะมีการทำบุญสืบชะตาวัฏกรรมเสร็จเรียบร้อยก็จะหามื้อจันทร์วันดีให้พระสงฆ์องค์เนรของวัดหลวงอ้อขึ้นอยู่กุฏิใหม่ในเดือนเมษายนนี้แล้วก็จะได้ทำการปรับปรุงบริเวณวัดนะแปลงอะไรให้มันเหมาะสมเรื่องกินไงตามหลวงก็มาว่ากันทีหลังเพราะกลัวว่าพี่น้องท่านผู้ฟังกุฏิหลังเก่ามันเป็นไม้ซึ่งมันมีไฟไหม้มา2 เตื้อละข้าวก่อนกับไหม้ถ้าเอาบัตรตันกับวอดละ มาทำข้างนึงกับไฟช็อตเพราะมันเป็นอาคารเก่าแก่ก็จำเป็นต้องเร่งสร้างกุฏิหลังใหม่ให้มันแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นอยู่เดือนเมษายนนี้เรื่องกุฏิหลังเก่าก็มาว่ากันน้ำใหม่ว่าจะเอาคนอย่างไรก็จะมีการประชุมทำครั้งหนึ่งก็เลยมีการทอดพระป่าขึ้นในวันที่4 มีนาคมนี้พร้อมกับตาลลูกนิมิตไผใครเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการทอดพระป่าเพื่อสมทบต่อยอดในการสร้างกุฏิสงฆ์ซึ่งจะแล้วล่ะยัง20%บ่ได้จะแล้วล่ะตอนนี้กำลังลงสีละก็เป็นการต่อยอดให้มันเสร็จโดยสมบูรณ์แล้วก็นอกจากตานพระป่าเพื่อสมทบต่อยอดสร้างกุฏิให้มาแล้วเสร็จโดยสมบูรณ์ก็จะมีการตานลูกนิมิตโดยต้นเดือนหน้าเนี่ยพระหลวงก็จะไปเอามาละลูกนิมิตตะกี้นี่พระอาจารย์ชัยขันตาวิโลเจ้าวาดวัดหลวงอ้อก็แจ้งมาว่าคันโดท่านจะพยายามหาคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพตัวป่อเมื่อมันครบ9 ลูกนี่เนาะมันจะได้ว่าหาลูกนี่เนาะ ก็ลูกหนึ่งก็มาตั้มบ่เกิน5,000 บาทท่านใดจะมาร่วมอนุโมทนาบุญก็ขอเชิญติดต่อได้ถ้าท่านจะสนทนารายการของพระหลวงก็0531100638 0531100638เนอะแล้วเฮาตอดพระป่าในวันที่4 มีนาคม 2561ก็จะมีการสืบชะตาหลวงพี่น้องท่านฟังตัวเพื่อให้สถานักศิลป์นักบุญเครือข่ายสายธรรมป่อน้อยป่อนานป่ออุ้ยแม่อุ้ยที่มาร่วมตอดพระป่าในวันที่4 มีนาคมนั้นได้เข้าพิธีสืบชะตาหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลกับท่านสำหรับปัจจัยมันจะได้เท่าใดบอกว่ากันพี่น้องท่านได้ฟังท่านที่มีปัจจัยมีสตางค์มาหอมต่อได้ก็ได้บ่มีสตางค์สักบาทท่านก็มาได้พี่น้องท่านได้ฟังเอามือ10 นิ้วมาเข้าร่วมสืบชะตาหลวงด้วยกันและนอกไปจากนั้นหลังจากเขาทอดพระป่าวันที่4 มีนาคม 2561แล้วก็จะมีพระป่าทำกันนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังโดยคุณคุณศิริลักษณ์ซ้ำชองซึ่งเป็นผู้จัดการของหมู่บ้านเดโฟนี้พร้อมด้วยคณะญาติพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องที่อยู่กรุงเทพพ้องเมืองฝางพ้องสันทรายพ้องพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านเดโฟบรรดาญาติมิตรบรรดาช่างทั้งหลายสถาปนิกทั้งหลายก็โดยมีคุณอ้อนี่เป็นประธานก็ได้ตั้งพระป่าขึ้นต้นหนึ่งกลัวกุฏิมันมาแล้วกลัวพระสงฆ์องค์เน้นมาได้อยู่ในช่วงเมษายนนี้กลัวมันจะเข้าหน้าฝนหน้าลมเพราะกุฏิเก่ามันไหวถ้าลมมามันไหวพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าฝนตกมันก็หัวก็มีความจำเป็นต้องเอากุฏินี่มันแล้วได้คุณอ้อหรือว่าคุณศิริลักษณ์ซ้ำซองผู้จัดการหมู่บ้านเดโฟตั้งพระป่าขึ้นนำกันนึงก็จะมาตอดในวันที่
มีนาคม2561ยอดมันได้ต่อใดมาว่ากันหมายความว่าวันที่4มีนาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์กับวันที่18มีนาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันก็จะมีการทอดพระป่าสามัคคีที่วัดหลวงอ้อก็จะมีการมีพิธีสืบชะตาหลวงให้แก่พี่น้องศรัทธาตายกตายิกาศรัทธาพุทธบริษัทสันนิบาตตอนเข้าทั้งหลายที่มาร่วมได้เข้าพิธีสืบชะตาหลวงและในวันที่4มีนานี้จะมีพิเศษน้อยก็คือว่าพระหลวงพร้อมคณะญาติพร้อมกับคณะญาติธรรมจะได้ร่วมกันตามลูกนิมิตซึ่งก็มีแนวว่าจะมีพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมหลายท่านที่ร่วมสมทบให้มันได้ลูกนิมิตถึง9 ลูกด้วยกันตอนนี้มี2 ลูกละ มีลูกเอกกับลูกโทก็ถือเป็นนิมิตที่ดีพี่น้องท่านผู้ฟังมันไม่ค่อยมีโดยเฉพาะในพื้นที่สันติเสื้อเนี่ยไม่ค่อยมีการตามลูกนิมิตกันก็ขอประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องที่สนใจจะร่วมอนุโมทนาบุญติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่บ้าน3 หมู่บ้านบ้านหัวโกก็ติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านล่องอ้อก็ติดต่อที่ปอกกำนันหรือไปที่เจ้าวัดของวัดหรือว่าโทรหาพระหลวงโดยตรงถ้าท่านจะสนทนาทางโทรศัพท์ก็053110638อันนี้ส่งของการสร้างลูกนิมิตถวายวัดตามในหนังสือพระหลวงมาเปิดพอแล้วก็เปิดพอเมื่อแต่มีวาสนามีบุญที่ได้ตามพอดีประหารใส่วันนั้นนี่ก็จะประสบเป็นว่ามีความเชื่อสืบตามกันมาผู้ที่ประสบความทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายก็จะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บบอกว่าชาตินี้และชาติหน้าในตำราเป็นว่าทุกภพทุกชาติปราศจากสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายแล้วในโอกาสชาติหน้าจะได้บับไปเกิดในตระกูลต่ำในตำราเป็นว่าจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมีผิวพรรณสวยงามมีอายุยืนยาวถ้าว่ามีผู้ไปปิดทองคนหนึ่งเขาก็ได้บุญเพิ่มขึ้นเท่านั้นถ้าว่ามีไผ่ไปปิดทองทำเขาก็มีบุญเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นลูกนิมิตถ้าเอาไปตั้งไว้ที่ไหนพี่น้องท่านผู้ฟังมันก็จะมีคนที่เปิ้นเคารพนับถือเปิ้นมีความเชื่อเข้าไปไหว้ศาลโดยเฉพาะเจ้าพุทธของเขานี้ก็จะมีการสักการะปิดทองอยู่ตลอดไหว้ศาลอยู่ตลอดก็จะมีความเป็นสิริมงคลมันเหมือนพันธุกรรมมาเห็นสีมาอย่างในธรรมเปิ้นว่าก็จะพบความสำเร็จได้ภาษิตเขียนมาด่วนมากฮืออ่านถ้าวันใดเข้ารายการฮืออ่านก่อนฮิโล ถ้าศีลธรรมเลวคนก็จะได้กลายเป็นผีหาความดีบัพประจักษ์สักเส้นขนถ้าศีลธรรมดีผีก็จะได้กลายเป็นคนดีเลิศล้นภูมิใจไว้ตนเองอันศีลธรรมมีประจำอยู่ทั่วโลกยิ่งกว่าโชคใดๆที่ใฝ่ฝันโชคจะดีหรือร้ายบ่สำคัญอยู่ที่คนเท่านั้นมีศีลธรรมนี่เป็นกรรมที่เป็นสุภาษิตเป็นสุภาษิตเตือนใจถ้าศีลธรรมเร็วคนก็จะได้กลายเป็นผี
หาความดีบ่จะประจักษ์สักเส้นคนถ้าศีลธรรมบดีถ้าศีลธรรมดีผีก็ได้กลายเป็นคนดีเลิศล้นภูมิใจไหวตนเองอันศีลธรรมมีประจำอยู่ทั่วโลกยิ่งกว่าโชคในใดที่ใฝ่ฝันโชคจะดีหรือให้บ่สำคัญอยู่ที่คนนั้นมีศีลมีธรรมศีลธรรมเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้ามีอยู่กับไผคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นผู้ที่มีความสง่างามบ่ว่าจะเป็นแม่หญิงผู้ชายจิตใจเบิกบานหน้าตาก็สดใสคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าไว้คบหากับคนให้ใจก็จักมีแต่อกุศลจักได้รับแต่ความหม่นหมองอับจนใจคนพานนั้นหนาเอาตั้นเจ้าเขาจากป่าเฮาหม่นจำองค์พระสัทธาตั้นเกยกล่าวย้ำสอนสั่งแจ้งให้หันไปคบกับบัณฑิตใบอ่อนใจเปิ้นตึงปาไปในทางที่แจ้งเปิ้นตึงปาไปในทางที่แจ้งอันนี้ก็เป็นสุภาษิตคติเตือนใจพี่น้องท่านฟังถ้าเราฟังไปก็คิดตัวก็จะมีคติเตือนใจวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันอีกทีหนึ่งก็มีคนไลน์ส่งมาดีใจที่ได้ฟังเสียงท่านบ่ได้ฟังมาเหมือนไหลเสาะหาที่ไหนก็ไม่พบ อันนี้มันเหมือนไผคนหนึ่งเปิ้นโทรมาหาปหลวงปหลวงจัดรายการก็ได้วันนี้เราไหลหาไหนก็ได้ว่ะโหอีแม่วันนี้วันหยังก็วันนี้วันพุธอ่ะ ก็ปหลวงจัดรายการวันจันทร์วันพัดวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ววันนี้วันพุธอีแม่ไหลหามไปปะจะได้เนาะกะอีว่ะ ก็จัดรายการวันจันทร์2 ทุ่มครึ่งไปถึงเที่ยงคืนบางทีก็เตียน1 ตี 1บางทีก็5 ทุ่มแล้วแต่ถ้ามีคนเฝ้าสถานีก็อยู่ไปตี 3ว่ะ แล้วก็วันพฤหัสวันเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังบางทีก็5 ทุ่มแต่วันนี้เราอยู่ด้วยกัน1 ตี 1แล้ววันพุธวันศุกร์ก็พระท่านนายกรัฐมนตรีพบปะประชาชนจบปหลวงก็เข้าบางทีก็5 ทุ่มบางทีก็ตี 1แล้วแต่ถ้ามีไปเฝ้าสถานีก็ถึงตี 3แล้ว และวันเสาร์4 โมงถึง 6 โมงแมลงออกหลายสถานีในเวลาเดียวกันวันอาทิตย์ก็บ่ายโมงถึงบ่าย 3ท่านก็ไปเลือกฟังเอาและท่านที่แจ้งมานี่เพิ่นบอกว่าสถานีเฮานี่ก็แจ้งมาทำตะกี้มีคนโทรมาบอกว่าสถานีเฮาเรื่องยังเป็นแล่มตำแตะเนาะถ้าว่าเวลาไหนเท้าไหลมามันได้สาระก็คือปิดหรือว่าไหลไปฟังที่อื่นเนี่ยถ้าได้สาระที่ไหนก็จุกฟังสถานีฮั่นเหมือนกับรายการของพระหลวงที่มาจัดเนี่ยบางคนก็ว่าลำคาญเนี่ยมันนักว่าเพลงมันก็เปิดอันยังก็เปิดมันอย่างเดียวการเป็นรายการที่เปิ้นให้มาพี่น้องต้นผู้ฟังเท้าบ่ชอบขี้คร้านฟังกับปิดเหียหรือมันก็ไหลไปฟังที่อื่นมันมีนักนะรายการนี้เป็นรายการก็เหมือนกันถ้าว่าบ่ใช่วันที่พระหลวงจัดคนอื่นเปิ้นจัดเฮาฟังแล้วมันม่วนก็ไหลไปทางอื่นเนี่ยเลือกฟังเอาอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งบอกบุญไปตัวนอก
ไม่ใช่มีสถานีเดียวบางคนบ่เข้าใจโอ้ยโมดีตาอูดีว่าโอ้ถึงมันย่างขี้ค้านฟังนี่หรอกแล้วก็บอกปิด เปิดเริ่มก็ได้ยินแล้วก็อย่ามัวนอนรับลูกขวายอย่าไปในทางกะอย่ารับลูกล่าคอยท่าแต่วาสนาอย่ามินเงินน้อยอย่ามัวรอดวงชะตาอย่าไปหวังว่าเทวดาจะมาช่วยบางคนบักกึดการกึดงานอย่างไว้อยู่ฮะจนเจ้าที่ลำคาญเสด็จหนีไปอยู่ในหมู่เพราะมันไหวอธิษฐานเป็นถึงวันเป็นลำคาญ แล้วคนมนุษย์เขานี่ขี้ลืมเวลาได้อย่างมาละเอาหวนหน้ากันเตะกล้วยแก้บนนี่หรอกอ๋อหวน ขี้ลืมพิษสัญญากับเปิ้นเอาเข้าผีเจ้าที่ไล่บอกให้กันเวลามนุษย์มาบนอย่างปนับได้นับเชื่อนับได้นับหื้อมันเนอะมันขี้จุหรอ ไม่บันเทิงพึ่งไหนจะตอมกันว่าแมวบังงอมมาตัวได้จะหนีเขี้ยวนี่เป็นคำโบราณมาเก่าพี่น้องท่านผู้ฟังคำโบราณมาเก่าที่เป็นว่าเปรียบไว้มันมีความหมายอยู่ในตัวพี่น้องท่านผู้ฟังปนปนานที่ได้ฟังนี่ก็แปลได้ละไม่บันเทิงเพิ่งไหนจักตอมเพิ่งนี่มันตึงบัดตอมคิงตั้งพี่น้องท่านผู้ฟังลองสังเกตพอถ้ามันมีเพิ่งตัวไหนบ่มีหางเพิ่งหางไหนที่มันจะไปแปลงหางอยู่กิ่งตั้งมันจะแปลงอยู่กิ่งที่เนื้อนะแมวก็เหมือนกันมาอยู่ดีๆถ้าแมวบอกไปงอมใส่มันน่ะ มาก็มายี่เขี้ยวใส่แง่จับใจแห้งบะจับใจกาจับใจหมอยาพญาติบะสู้จับใจแห้งบะแน่นใจกาจับใจหมอยาพญาติบะสู้เปรียบเหมือนคนเฮาจิตใจของคนเฮาแต่ละคนนั้นมันบ่เหมือนกันบางคนเพิ่นชอบแต่บางคนก็ไม่ชอบบางคนบ่ชอบแต่บางคนชอบ ได้จะแปลปั้มยังอันนี้มันอู้เอาสถานีน้อมอยากจะว่าขี้แห้งจับตาหมาผีตาเมาะมันซ่อหากัน ว่าก็เหมือนบ่ว่าเนาะบ่ว่าก็เหมือนว่าก็เหมือนบ่ว่าเนาะ พี่น้องผิดกันเหมือนมีดฟันน้ำอย่ากำผูกมันตือเวนเป๊ะเปียนั้นน้ำหากปลาเป็นเอาน้ำใส่เย็นสวยเปื้อจึงเสี่ยงพี่น้องผิดกันเหมือนเล็กขี้เมียงเต็มว่าฝนแล้วหากถึงนี้เจ้าน้องรักจุ่งอดขันตีเพื่อแปลงใจดีเหมือนน้ำตั้งห้าอย่าถือไผ่ดีอย่าถือไผ่จ้าจังเป็นเมฆฟ้าป่ามัวก็อยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันอันนี้เป็นกรรมสุภาษิตกติตันใจที่เป็นเขียนส่งมาเพื่ออ่านด่วนมากอีโลถ้าไม่เขียนด่วนมากให้มาอ่านตัววันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องท่านผู้ฟังในช่วงวัน2 วันเนี่ยไปไหนถึงมาได้ความดันขึ้นเอาอย่างมากินก็ได้ ทรัพย์สมบัติจะมีได้บัดใจนั่งคิดอย่างเดียวนั่งไหวอย่างเดียวนั่งคอยจะตาวาสนาวันนั้นจะดีวันนี้จะดีอย่างเดียวต้องทำมาหากินอยู่บดายกินแล้วก็เหี่ยว
เอวแล้วก็ปิ้งมากินมันจะไปมีกินจะได้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเป็นผัวเป็นเมียมาช่วยกันนี่กันหามาช่วยกันทำมาหากินมันจะไปได้อยู่ดีกินดีกับเปิ้นจะได้เห็นหรอครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้คนโบราณปู่ย่าตายายเปิ้นสอนไว้ว่าถ้ามีความขยันหมั่นเพียรย่อมตุกเมื่อยังหนุ่มน้อยจ้างกินจ้างใจพออายุแก่เท่าเนี่ยการทำงานบ่ไหวก็จะได้อยู่ดีกินดีหมายถึงว่าขยันเมื่อยามที่เรามีกำลังบรรษานี่ย่างใส่น้ำแห่กรรมเพื่อขยันมันเพียรเมื่อยามหนุ่มพอแก่ตนแก่ตัวมาจะได้สบายเมื่อกายสงบเย็นก็อยู่เป็นสุขยิ่งถ้ามีธรรมะปุ๊บงามสงเงียมเปี่ยมใบหน้าพอชดชื่นอิ่มเอิบอิ่มพอแล้วเย็นนิ่มตางามซึ้งเหมือนพระจันทร์ในคืนเพ็ญที่จริงมันเป็นคำไทยเปิ้นเขียนมานี่คนไทยส่งมาจากสุพรรณบุรีบุญต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณพี่น้องสุพรรณบุรีแล้วก็พี่น้องบ้านโป่งนครปฐมแล้วก็พี่น้องจากที่ไหนนะพี่น้องเขตพี่น้องเขตบางรักกรุงเทพที่ได้ติดตามรับฟังรายการทางเฟซทางโทรศัพท์ก็ได้ส่งข้อมูลจากการฟังมาฟังเทปเก่าป้องแจ้งผลการรับฟังว่าฟังทางโทรศัพท์ดีมากตึ้งมีเสียงขวัญบางคนส่วนใหญ่จะฟังทางโทรศัพท์ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณรายการนี้จะมี9คนสูงอายุนะพี่น้องตั้งแต่ฟังละอ่อนมันถึงฟังมันเป็นม่วนจะได้ กับละอ่อนเปิดเพลงเฮาฟังเฮาก็ยังบ่ฟังเลยเพราะมันใจไวเฮาลูกงามมีเรื่องวุ่นวายระคายหูต้องตึงตองดูนิ่งไว้จักได้สุขีทำตัวเหมือนหุ่นปั้นมั่นคงดีจะบ่มีเรื่องวุ่นวายให้คุณใจถ้าเอาหันเป็นวุ่นวายเขาก็ลองไปวุ่นวายตัวเป็นพอกันเดียวมันจะได้บสุขีละพี่น้องตั้งฟัง มันจะได้รับความทุกข์ทางใจตั้งคนตั้งอารมณ์ห้อนเข้าหากันก็ได้มีเรื่อง ถ้ามันมีเรื่องลำตึงหมดแล้วกำนั้นอยู่ไหนตึงหมดกินเข้ากับลำนอนกับรับถ้าไผ่แค่ลองก็ลองมีเรื่องพอเตอะ หันหลายคนบางคนนะว่าคือเปิ่นไปนอนตันฟังว่าคือเปิ่นดีแต่ตกตาตัวอยู่ในเงาพอลองไปปลาใส่ไปเหงาห้ามเหงาเนาะ กำอู้คนสื่อฟังเตอะมันบาดหูอู้ตรงเกินไปมาอ่อนหวานแต่จักมีคุณค่าถ้าเฮาฟังแล้วนำมาคิดคนโบราณเพิ่นเปรียบเหมือนยาที่ขมเนี่ยพี่น้องท่านฟังยาขนาดใดก็แล้วแต่ถ้ามันขมกินยากมันแปรโรคทำการหนึ่งคนโบราณเพิ่นบอกไว้ว่าอย่าสนใจคำอู้หรือกำพูดขอ
ของคนที่มันชอบบ่นเสียดสีคนอื่นมันต้องไม่สนใจมันดีบดีก็จ้างมันจะเรื่องเขาเป็นเรื่องของเขา อย่าไปเล่าถามใส่ใจแต่เรื่องของคนอื่นมันจะเรื่องอย่างเขาลูกสนใจกับเรื่องตัวเก่าเพราะเฝ้าติดตามเรื่องของตนเองผลของตนเองสรุปพ่อตัวเก่ามันส่องกระจกแงงเงาตัวเก่าฮะเอาไปเบียดเบียนไหนทำไปตามหน้าที่ของเขานี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดีละประการสำคัญที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้ให้ต้องรักษาสุขภาพของตนเองไปนอนตันฟังอย่างประหลวงเนี่ยตะกี้ก็มีคนโทรมาว่าประหลวงจะได้มาว่าหาวันพุธ โอ้จะได้ไปหรือว่าบ่ได้ไปหมอว่าเนอะแม่เนอะเพราะว่าประหลวงสุขภาพไม่ค่อยดีตอนนี้ความดันขึ้น180ละวันพุธเขากลัวมันจะขึ้น200นะกะถ้ามาขึ้น200นี่ไปไหนไม่ได้แน่ตึ้งไปไหนตึ้งไปโรงเรียนกันแล้วมาออกห้องกันแล้ว ลูกจำว่าพ่อจะไปออกห้องนึงอยู่กันในห้องเปิดแอร์อยู่นะฮะนี่ลูกเวลาไปไหน วันนี้มันขึ้น180แมลงตะกี้พ่อกำนันก็โทรหาพระหลวงสว่างยังมาเยี่ยมเขาพ่องเขาดูเป็นยามกันว่าโอ้ไปบ่ได้ง่ายเลยใครไปตั้งแต่วันนั้นละวันที่ไปเริ่มแรกละมันไปบ่ได้เพราะความดันสูงปวดไปก้นไปล้มเนาะแล้วไผจะมาเลี้ยงอย่า ขนาดเที่ยวอยู่ดกๆทั้งวันเนี่ยเกือบมีไผเลี้ยงแล้ว ของเก่าล้านนามีมาแต่ไทยล้วนแต่อันของดีมาสมัยนี้สวะกว้างลานนี้ปล่อยหื้อของดีจมดินฝุ่นหญ้าบาใจแข้งแปลงจากกำแซงซ่าลองกึดตองนาทีจันของเก่าล้านนามีมาก่อนนั้นกวนก้าอันของเปิงอย่าเอาขี้ง่ามาแปลงหัวแหวนเอาก้อสีแดงปกไว้ในผ้าเจิญจวนล้านนาหมู่เฮาเจ้าข้าจวนกันมาลุมลาฟื้นฟักยันวรรณกรรมของเฮาเก่าปื้นตะลงเข้าซ้อยก่อนสอบถ้าเฮาบ่ฟื้นจังมีไผหนอมายกมาหยอล้านนาตั้นเจ้าถ้าอยากให้ฮู้ต้องมันศึกษาบ่ใจฮู้มาจากท้องแม่ได้อันเนี้ยเป็นกรรมกร กำข้าวของนายวิสิเกียวสุรินทร์บ้านไม่แก่น้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เขียนส่งมาให้ขอประหลวงอ่านหลายๆตัวนายวิสิเกียวสุรินทร์มีเขียนข้าวส่งให้ประหลวงอ่านตั้งแต่ปี2500ดูเหมือนจะเป็น55มาละน่าจะเป็นพ.ศ. 2553ประหลวงเริ่มออกรายการอ่านข่าวก็มีข่าวนักพี่น้องท่านผู้ฟังมันมีเวลาเอามาอ่านมาเกาถ้าอยากให้ฮู้ต้องมันศึกษาบ่ใจฮู้มาจากท้องแม่ได้หนังสือตัวเมืองตัวใต้เฮียนเอากำไรชีวิตฝรั่งกุลายังมาตัวคิดฮัดอ่านอู้กำเมืองนี่เนี่ยเหตุที่อู้กำไทยหรือว่าบักไคอู้กำไทย เพราะว่าสโลแกนของสถานีภาษาสมัยเก่ายังประหลวงเนี่ยจะว่าสโลแกน เปิ้นบอกว่าการเมืองเฮาถ้าคนเมืองเฮาบอกอู้แล้วไผจะมาอู้ให้อนุรักษ์ไว้ซึ่งการเมืองก็มีพี่น้องคนไทยหลายคนเขียนเป็นคำกรไทยมาประหลวงกับก้าวอ่านพอถ้าอ่านไปว่าพอปุณานมันเป็นคนมึงได้มาอ่านก้อนเป็นคำไทยถ้ามันมาอ่านคำเมืองแล้วไผจะมาอ่านเนี่ยเป็นรายการสาระกรรมเก่าเนาะก็ไทยพ่องเมืองพ่องที
ที่จริงพี่น้องท่านผู้ฟังพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ภาคกลางนี่เปิ้นฟังกำลังได้คนเชียงใหม่ไปอยู่ภาคใต้นักขนาดไปลองไปบรรยายที่กรุงเทพจำไม่ได้ว่าตัดที่ไหนคนประมาณ1,000พี่น้องถามแสดงภาคใต้มาประมาณ400 กว่าคนว่าใครที่อยู่ภาคไหนยกมือขึ้นโอ้ยกมือขึ้นเป็น100พี่น้องท่านผู้ฟังอยู่ปัตตานีอยู่สงขลาอยู่นาราอยู่ยะลาเนี่ยนักขนาดเลยเป็นไม่ยิงกับมีผู้ชายกับมีผู้ชายกับได้ลูกได้เมียปุ้นเป็นไม่ยิงกับได้ครอบครัวได้ลูกได้ผัวที่ปุ้นนักขนาดเลยเพราะนั้นรายการของปหลวงนี่ฟังได้แถวยะลาปัตตานีบนพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะผมแจ้งข่าวมายังหนองคายนี่พี่น้องหนองคายนี่ฟังหลายคนหลายท่านฟังทางโทรศัพท์ทางเฟซบางทีก็ฟังรายการย้อนหลังก็ส่งไลน์มาวันดีคืนดีวันที่15โทรมาพวกจะออกยังวะยะถาว่านี้ว่าหาว่าดีว่าแต่ให้มันทำการทำงานทำให้ทำนาบกเบิกขึ้นเติกขึ้นหอนจะเป็นนอนได้คือลูกเจ้าจะไปกินเหล้าเล่นไพ่เล่นการพนันจะไปผันหาโตดจ้างปลาให้ตุกโศกเมื่อลุยแรงจะไปหัวแข็งว่ามันเนี่ยมาสร้างทำการงานกินให้ค้นหาทรัพย์ในดินสินในน้ำอันนั้นจักเจริญดีอย่าหวังว่าเทวดาจะมาช่วยกันว่าเจ็บป่วยแล้วก็ให้รีบหาหมอมาฉีดยาอย่าลาสาและประมาทมันจังพลาดตกหลุมเนาะคนโบราณพูดว่าพลาดพลาดหรือว่าพลาดตกหลุมหรือว่าพลเลิดตกหลุม อันนี้เป็นกรรมของคนละก่อนหันคนหลายเปิ้นจุมนุมอย่าได้ไปไข่พอหู้จักเป็นแตนเป็นต่ออย่าได้ไปใกล้ไปไก่มีลูกหลานหลายอย่าทำตีทำฆ่ามีงัวควายจ้างมาอย่าทำฆ่าทำฟันผัวเมียกันโอ้หวานจามม่อนอย่าจะต้านต่อกำแข็งให้มีใจแป้งห่วงห้อยเหมือนดังน้ำอ้อยสูนน้ำตาล อย่าไปชวนเอาลูกเอาหลานไปนั่งเล่นไพ่กินเหล้าบอกว่านุ่มว่าเท่าเอาอย่าไปนินทาจากขวัญอวดพ่อแม่ตั้งเท่าแก่และตาใหญ่อยากกินนักกินหลายให้กินเต้าไปกินก้อยถ้าอยากกินน้อยให้กินเต้าหัวแม่มือได้ยินเปิ้นเล่าเปิ้นลืออย่าฟังกล่าวตอบโตดจะมาตอบเมื่อไปหลังเจ้าอย่าได้หู้จะดังเมื่อคืนเมื่อค่ำเจ้าอย่าได้ข้ามย่ำในสิ่งคำสอนเจ้าอย่าเอาหนองไปจูฮะอย่าเอาม้าไปจูปากเสืออย่าเอากำบ้านเหนือไปเล่าบ้านใต้ อันนี้สำคัญนี่จะไปเตียวไก่ใกล้แม่ป้านะเอาให้หันตางยาวดีกว่าสั้นมืนตากว้างหวังพอทางไก่ไฟในเฮือนเจ้าอย่านำออกไฟนอกเจ้าอย่าได้นำมาอยู่กลางกงกาอย่าได้ลาสาประมาทอยู่กับนักปราชญ์ให้มันท่องมันถามของตัวบางามให้มันตกมันแต่งของตัวมีน้อยอย่าเอาไปแข่งกับของปนมีหลายมีงัวมีควายอย่านับแจ้งนับหนากันเข้าปากจะไปถามหาเสือจะไปเหลือกำป่อแม่จะไปแห่กำหลับ
จะไปตัดไม้สลีมหาโพธิ์จะไปคุยของเปิ่นมีเจ้าจะไปแวดไปเฝ้าของที่เปิ่นห่วงแหนจะไปแงนหน้าพอดวงตะวันตาจะมืด จะไปหุงข้าวไว้ตำปากหมาจะไปปิ้งปลาไว้ใกล้ปากแมวจะไปแปลงปากแหลวเหลือล้น ต้องขอสุมาไปมีเสียงแอมจะไปแปลงตางฮื้อกะหลอกจะไปบอกตางฮื้อเห็นจะไปไข่เป็นเอ็นขึ้นหน้าจะไปถีกองแข่งฟ้าจะไปขี่ม้าแข่งตะวันการไข่หู้ทำฮื้อมันเฮียนมันเล่าสัตตะหลูจู้เก่าฮื้อเจ้าได้เก่งตัวเอาฮิโร่ มาวิสีแก้วสีดินเปิ้นเขียนมา คือเล่าให้กันฟังกันเปิ้นฮักเฮาฮื้อเฮาฮักตอบกันเปิ้นกอบก็ฮื้อเฮากำกันเปิ้นทอก็ฮื้อเฮาผายกันได้เป็นเจ้าเป็นนายก็ฮื้อฮักโง่จะไปเอาตัวรอดคนเดียว กันได้เป็นปู่ก็ฮื้อฮักหลานกันได้เป็นเต้าเป็นขุนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ฮื้อฮักลูกบ้านเนอกันจักจ๋าปากต้านก็ฮื้อพิจารณาทีฮื้ออู้หวานจ๋าม่วนจะนับดวนตื้อเอาเขากันเมาแล้วจะไปเอวกันเป็นบ่าวเที่ยวสาวเที่ยวฮื้อรักษาเนื้อรักษาตัวกันตกขัวก็ฮื้อลวดอาบกันไข่ฮื้อฉลาดก็ฮื้อคบนักปราชญ์ผู้มีโวหารกันไข่ฮื้อดีฮื้องามจะเป็นเหลือกำคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฮื้อจ๋ากำงามเจ้าข้าเต้านี้และนายหุย อันนี้ก็แม่วิสีแก้วสิรินบ้านแม่แก่น้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายเขียนมาหลายบทด้วยกันสิ่งที่คนเฮามนุษย์จะหนีบ่พ้นก็คือการมีลาภและก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีทุกข์มีสุขมีสรรเสริญมีนินทาเป็นของคู่กันไม่มีภัยมีพ้นสักคนทุกคนจะต้องพบปะถึงจะดีแสนดีก็ต้องมีคนติถึงจะให้แสนให้ก็ต้องมีคนชมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีมารมาผจญยังมีคนนินทาติเตียนต้องคิดเหรอว่าจังเขาโต พี่น้องท่านผู้ฟังก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศจะให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้ให้ฟังเสียงเทศน์ธรรมะบรรยายจากหลวงพ่อพระครูโสพลปัญญาพรหรือว่าตุลุงทองอดีตเจ้าวาดวัดโสพณารามอดีตเจ้าหน้าอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ตอนหนึ่งก็คือเรื่องพรหมวิหารสี่ให้พี่น้องท่านฟังนะครับฟังเป็นการพักผ่อนไปในตัวมีโทรศัพท์ถามธรรมะว่ามันพวกประหลงไปไหนโอ้ถ้าจะไปไหนไม่ได้เตื้อก็ว่าตะกี้ละวันนี้ความดันมี60เนาะแต่ว่ามี50วันพวกนี้กลัวมันจะขึ้นน้ำซาว ถ้ามาขึ้นน้ำซาวเป็น80ออกห้องมาได้ละ เชิญพี่น้องท่านได้ฟังพรหมวิหารสี่จางหลวงพ่อตุลุงทองเชิญรับฟังครับขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ก่อนยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีล
บุญทานที่ได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาบ้านเฮาเมืองเฮามีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบปรารถนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านสาธุชนพระสงฆ์พระเจ้าครูบาอาจารย์พ่อนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยไม่อุ้ยพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลนผู้รับฟังรายการให้มีความสุขกายสุขใจหิมากาขึ้นไปทันใดก็ปะใส่โจกใส่ลาบอายุมั่นขวัญยืนเหมือนกันทุกคนนานแสนนานได้เทินก่อนที่จะได้ดำเนินรายการนี้ตามปกติก็ขอเชิญชวนมวลท่านสาธุชนทั้งหลายได้ไหว้พระพร้อมกันเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับธุรกิจหน้าที่การงานเดินทางขับรถขับลาต่อไปพนมมือขึ้นว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบอันทัพไมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคะวะติสวาคาโตภคะวะตาธัมโมส
สันติติโกอากาลิโกเองิปัตติโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาอุคาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทัพขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาละหนึ่งพ่อแม่พี่น้องพ่อหนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเลนมาแล้วอายังมาเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่มีสิริมงคลกับห่อกับเฮือนกับบ้านกับจองกับที่อยู่ที่นอนในรถในลาเสียงนี้ดังไปถึงไหนความสงบความราบคาบจะอยู่ที่หั่นเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟังต่อไปฟังตัว นำไปกึดตัวบางรายเปิ้นก็เจตนาดีโทรศัพท์มาหาตุลุงว่าตุลุงฟังตุลุงถึงวันเนอฟังแล้วได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวจะได้พ้องก็ขอพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตอันเลวอันร้ายอันบ่ดีบ่ดักโบราณเพิ่นว่าปี้หูสองน้องหูหนึ่งปี้หูปี้ป๋องน้องหูน้องกล่าวว่าได้มีเจตนาว่าจะมาสอนคนนั้นคนนี้ว่าคือคนนั้นคนนี้ว่าไปตามน้ำตามธรรมเพื่อให้สังคมเฮาชุมชนเฮาได้เข้มแข็งขึ้นมีความหมั่นความขยันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันขึ้นวันนี้ตุลุงจะได้นำเอากรรมที่เพิ่นว่าขี้เมี่ยงเกิดกับเล็กมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังหมายความว่าจะได้ขี้เมี่ยงเกิดกับเล็กก็คงจะหู้กันทั่วไปคนไทยว่าสนิมคนเมืองเขาว่าขี้เมี่ยงกับเล็กนี่มันเกิดกับกันมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาเพราะว่าเล็กนั้นจะดีกับบดีกาจะใดมันจะเกิดกับไม้ก็บ่เกิดกับดินก็บ่เกิดกับหินกับทรายก็บ่เกิดมันจะเกิดกับเล็กเฮาฟังง่ายถ้าเฮาจะมาบรรยายนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากสักหน่อยหนึ่งตุลุงจะได้ขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายนำเอามาบรรยายให้ท่านทั้งหลายฟังของโมนี้มันเกิดกับกันขี้เมี่ยงกับเล็กมันเกิดกับกันถ้าบ่มีเล็กก็บ่มีขี้เมี่ยงถ้าบ่มีขี้เมี่ยงก็บ่มีเล็กพรของกับกันเปิ้นอุปมาเปรียบเทียบกับคนเฮานี่
เมื่อเราจมหัวจมท้ายอยู่กับกันแล้วมันมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปปัจจัยว่าจะฮือหมดช้อยร้อยเหมือนอ้อยกังก่อหมดแต่นอเหมือนต่อไฟไหม้ปัจจัยอย่างนั้นการเมื่อมันจมหัวจมตายอยู่กับกันแล้วลูกเฮาเกิดกับเฮาแล้วผัวกับเมียกาเอาไปแค่ได้เปิ้นเมื่อได้กันมาแล้วมันจะฮือมีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับเปิ้นกับต้านต้องมีการปฏิบัติธรรมวิธีปฏิบัติธรรมนั้นง่ายไปใจยากเท่าใดคือได้ยินพระสงฆ์พระเจ้าครูบาอาจารย์ท่านมาหาท่านพ่อครูท่านเจ้าคุณเทศกันที่ไหนเอาฟังกันที่ห้ามแล้วนำมาใจแล้วปรับปรุงวิถีชีวิตตัวเองมันก็จะดีขึ้นถ้าบ่ดีขึ้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราจะไปเดือดไปร้อนก็บ่ได้ไปเปิดเสื้อหรือเปื้อนหันหลังมันขี้เมี่ยงกับเหล็กมันเกิดกับกันแล้วจำเป็นได้พอได้คอยเลี้ยงได้ดูมันจะไปคิดนอกฮีดนอกหอยนอกศีลนอกธรรมอันใดถ้ามันนอกธรรมชาตินอกธรรมะไปแล้วมันจะเดือดร้อนเมื่อรุนปัจจัยเดือดร้อนกับตัวเองคนอื่นก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยอันนี้โบราณพูดว่าขี้เมี่ยงเกิดกับเล็กมันจำเป็นจะต้องพอคอยดูแลกันในพระพุทธศาสนาของเขาก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา3-4 คนเท่านั้นที่จะได้พอคอยดูแลกันขี้เมี่ยงกับเหล็กมันเกิดกับกันแล้วพระเจ้าก็ต้องอดสาหะวิริยะพยายามสั่งสอนสถานาบุญทั้งหลายแนะกินน้ำตาลเพราะศรัทธาบ่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยนักหนาปาป้านเหมือนพระเจ้าศรัทธาก็ต้องดูแลอุปถากซึ่งกันและกันเพราะมันเกิดมากับกันเป็นของธรรมดาผิดน้อยถูกน้อยก็มีวิธีเดียวคือทานเนี่ยเรียกว่าอภัยทานจะไปตือไผ่ดีจะไปตือไผ่จ้าจ้างเป็นบาปก้าเมาหมัวอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันเอาจะไปคิดว่าเขาลวกหรือเปิ้นฉลาดหรือเปิ้นคิดอย่างอี้ก็บ่ถูกโบราณเปิ้นว่าง่าวลวกคนเดียวบ่ต้องง่าวถึงหมู่เมื่อมันขี้เลี้ยงขี้เมี่ยงกับเหล็กมันเกิดกับกันก็ต้องตีลูกตีตาอยู่กับกันไปกุ้มปีกุ้มเดือนกุ้มวันขอจะพยายามไปเสาะหาการหางานหาความผิดหาความเดือดร้อนเข้ามาสู่หมู่บ้านในหอในเฮือนเฮาก็แล้วกันบางรายนี่เปิ้นบ่ได้สนใจในธรรมะธรรมโมผิดกันถึงวันกินเหล้าเมายามาหาเรื่องกับลูกกับเมียขอเมื่อพยายามหลีกเลี่ยงพรรษานี้ย่างอันใดได้ที่มันบ่มีสาระมีประโยชน์ก็พยายามย่างอย่างเป็นต้นเหล้ายาป่าปิ้งในการลองปล่อยมันสัก3 เดือนเนาะมันจะลงดำลงแดงตายก็ปล่อยมันตายเพิ่นเข้ามาค่อยดีขึ้นมาเมื่อย่าง3 เดือนได้ก็ย่างต่อไปผลประโยชน์มันเกิดขึ้นนะ1บ่ผิดบ่เถียงกัน2สตางค์ก็จะได้เก็บหอมรอมริบไว้3พยาธิพยามก็จะบ่เกิดขึ้นจะดีขึ้นระยะ3 เดือนขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายปฏิบัติธรรมวันนี้ตู้ลุงจะได้นำเอาจริยธรรมสำหรับคนเขาที่อยู่ร่วมกันพ่อเฮือนอยู่กับแม่เฮือนแม่เฮือนอยู่กับพ่อหอพ่อเฮือนอยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับเพื่อนพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เฮือนเคียงซึ่งกันและกันเอาจะได้ช่วยซึ่งกันและกันเพื่อนมีธรรมะประจำตัวอยู่ได้นำมาเสนอแล้วเป็นต้นว่า
สังฆะวัตถุสี่ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตาสองพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้นำเสนอไปแล้วเมื่อตะวานี้นำเสนอแต่ว่าทันตาแปลว่าหูจักปรับปรุงตัวเข้ากับชาวบ้านพยายามปรับปรุงตัวเก่าเข้ากับชาวบ้านอย่าไปฮื้อชาวบ้านปรับปรุงเข้าตัวเก่ามันผิดธรรมเนียมทุกอย่างในโลกนี้ถ้ามันบ่ปรับปรุงเข้าหากันมันบ่เกิดมรรคเกิดผลอย่างเกิดขึ้นดอกของไม้ต่างๆมีเกสรตัวผู้ตัวแม่มันผสมกันจึงมีเกิดเป็นหน่วยลำไยหน่วยบะม่วงหน่วยบะตื่นดอกปะหนุนผสมกับบะหนุนก็เป็นบะหนุนกันถ้าบ่มีการผสมพันธุ์กันมันก็บ่เกิดคุณงามความดีอย่างกับขึ้นเพราะตัวเองต้องไปคุกคีกับเจ้าบ้านกับจองกับพี่น้องเพื่อนมีการมีงานช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันบ่มีก็หาบ่มาก็ซ้อถึงตัวมีก็จะได้มีคนมาช่วยมาเหลือกันเอาตัวเองเอาว่าจะไปไก่ไปไก่มาบ่อ่อนหาไผมันจ้างลำบากเมื่อลูนปุ่นปายตู้ลงลองสังเกตพอต้นตาลที่วัดที่ในโรงเรียนใกล้กับวัดตู้ลงนั้นมี2 ต้นเป็นตาลแม่ถึง2 ต้นเวลามันมีปีออกมาหน่วยออกมาโล่นมดว่าได้ไว้เชื้อไว้จัดสักหน่วยเพราะมันเป็นตาลแม่ถึง2ถ้ามีตาลปูอย่าที่มันเป็นดอกออกมายาวๆนั้นเหี่ยสักต้นหนึ่งหน่วยตาลนั้นก็จะติดเพราะมีเกสรตัวปูมีก้าตัวแม่มันบ่ติดหน่วยก็หล่นหมดอุปมาฉันใดคนเฮาอยู่ร่วมกันก็จะต้องมีการติดต่อกันสัมพันธ์กันเปิ้นไปวัดไปวาก็ไปโดยเปิ้นไปปะไปพบกันในวัดในวาได้อู้ได้จากกันมีการมีงานก็จะได้ช่วยกันเหลือกันมีความสามัคคีสามัคคีพร้อมเพียงเอียงหน้ากันที่ใดคนเอาไหลหากันนี่ที่นั้นจะมีความสุขอย่างที่เปิ้นประกวดขบวนขวดตาลกับประกวดบอกไฟพระนอนเมื่อตะวาวันซืนนี้บ้านบางบ้านนี่มีสถานักเป็น100 200 400 500ประกวดมาได้รางวัลเพราะคนไปบ่หลายเพราะคนเอาอยู่บ่ไลตัวข้อหาเปิ้นเอาเป็นเรื่องของคนอื่นไปเหี่ยบ่พร้อมเพียงเอียงหน้ากันบ้านบางบ้านนี้ไม่ใช่นักแต่หนาเท่าใดแต่มีความสามัคคีพร้อมเพียงเอียงหน้ากันบ้านนั้นก็ได้รางวัลมีความคิดความหันอย่างเอามาช่วยกันต้องเอาตัวเอาเนี่ยเข้าไปใกล้กับเจ้าบ้านเจ้าจองกับวัดกับวาความเจริญในหูในตาความสามัคคีย่อมเกิดขึ้นเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นความสุขบานหวั่นใจก็เกิดขึ้นสมกับพุทธภาษิตได้เปิ้นว่าไว้ว่าสุขาสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพียงของหมู่ทำให้เกิดสุขในการภาษาหน้านี้ตุลงจึงไข้ขอเจิญชวนคนเฒ่าคนแก่เขาที่มีแข้งดีขาดีหูดีตาดีอยู่วัดเขาบ่ได้นอนกันมาเช่นหลาย10 ปีมาแล้วปีนี้ลงจวนกันเข้าวัดเข้าวาอาบน้ำฟังธรรมแล้วนอนวัดเที่ยคืนเอาศีล5ก็ได้ศีล8ก็ได้ไปนอนเพื่อฮื้อคัดเก่ากิเลสบางคนเพิ่นกดข้าวหมูจูง่ายวัดป่านอนก็ได้นอนกับบ้านเพราะก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาเอาตัวไปคุกคีกับวัดกับวาเนี่ยมันดีไม่ยิงนอนก็ได้ปอดใจนอนก็ได้ว่าสำคัญ
เพื่อให้ลูกให้หลานเขาได้ม่วนใจดีใจลองถามลูกถามหลานไปเถอะพออุ้ยไปนอนวัดนี่สู่ว่าจะได้โอ้ดีใจแม่อุ้ยไปนอนวัดก็ดีใจอยู่กับบ้านกับจองเนี่ยกุ้มกระจมกุ้มกระแซมกุ้มกระเดือดละอ่อนขอจังโดยที่สร้างบาปฮื้อละอ่อนเอาไปเก็บตัวอยู่ในวัดในลักษณ์ของความสงบนี้มีอยู่ว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีกายวิเวกเป็นเหตุให้เกิดจิตตวิเวกเมื่อจิตตวิเวกแล้วเป็นเหตุให้เกิดอุปธิวิเวกหมายความว่าเฮาไปอยู่กับวัดกับวาวันคำเฮาบ่ได้ยินอะไรหยังบ่ได้หันอะไรหยังกิเลสมันก็บ่เกิดขึ้นกิเลสมันเกิดขึ้นเพราะว่าตาไปหันสมมติว่าไก่มันซับกันดีดกันอย่างเงี้ยไล่จะได้ก็ดีดกันอยู่โซ่อย่างไรก็แห้วก็อดมาได้แล้วเกิดกิเลสขึ้นมาแล้วกำรุ่นหลัวพ้องค้อนพ้องกว้างไก่มันอดมาได้แล้วลูกเพราะว่าเฮาได้หันมันได้ยินมันมาใหญ่เต็กมาน้อยเง่งก็อดมาได้ละไล่จะได้ก็บ่ออกก็จำเป็นต้องบุกหมูออกข้อก็จำเป็นได้หาวิธีกับมันถ้าไปนอนวัดนอนบาอย่างกายวิเวกบ่ได้หันบ่ได้ยินมันทำเพื่อสงบสิ่งที่เราจะได้ก็คือความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบตรงนี้ใครมาแจ้งมาด่าเขาก็บ่ได้ยินเอาตัวไปสงบอยู่ที่วัดเมื่อกายวิเวกเป็นเหตุที่เกิดจิตตวิเวกคือสงบจิตสงบใจวันนั้นก็ได้บุญกันเต็มที่ถ้าใจสงบแล้วก็อุปธิวิเวกก็จะเกิดขึ้นคือความสงบจากกิเลสทั้งปวงแล้วใจเขาก็จะตั้งขึ้นมั่นขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะอ่านว่าพระพุทธเจ้าไปหันใส่คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นเรื่องที่เดือดร้อนทั้งนั้นเกิดออกมาก็ให้แล้วให้เนี่ยอย่างให้เพื่อจะต่อสู้โลกแถมไปหน้ามันจะเดือดร้อนจะวุ่นวายจะโซกว่าหากินจะศึกษาเล่าเรียนต้องให้ไว้ท่าก่อนพอมีภัยเกิดออกมาละให้หัวยิ้มแย้มแจ่มใสที่ได้ยินก็มีพระพุทธเจ้าตนเดียวเกิดมาย่ำแผ่นดินได้7 9เฮาจะได้ปราบจมปูตีบนี้เอาธรรมะไปประกาศคือใน7 แคว้น7 ตำบลด้วยกันใต้ประเทศอินเดียนี่มันกว้างเมืองไทยเฮานี่20 เมืองก็บ่เท่าอินเดียที่เดียวเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยปราบได้7 ตำบลถ้าจะว่าเชียงใหม่เฮานี่ก็ได้7 จังหวัดเหลือกว่านั้นแถม60 กว่าจังหวัดเหลือกว่านั้นยังบ่ได้ไปเหยียบไปย่ำบ่ได้เผยแพร่ธรรมอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเกิดความเลื่อมใสในการบวชไปหันตุเจ้าบวชแล้วบ่ยุ่งกับอย่างสักอย่างบิณฑบาตมาเสวยแหมากินแหผ้านุ่งผ้าใบก็บ่สะสมไว้เกิดที่ใดเป็นของที่นั่นสะสมไว้เป็นของวัดของวาได้ตั้งนอกตั้งฝั่งมาพระสบงกาผ้าเป็นเครื่องกาเอาเปาะเอาหอมกันในวัดตนใดถ้าเดือดร้อนเรื่องจีวรนั้นเปิ้นก็มีตุเจ้าที่คอยดูแลรักษาส่วนรวมเรียกว่าจีวรเภสัชกะเป็นผู้แจกผ้าจีวรอาหารการกินอย่างเกิดขึ้นในถ้ำกลางปะเก็บปะเคลียไว้กินคนเดียวอันนี้เป็นลักษณะของนักบวชแต่เอามาสู่มาจูกันหมดแล้วก็แล้วไปถ้าบ่หมดก็เก็บไว้ต่อไปแถมอันนี้บางวัดเป็นจะอี้ตามวิถีพุทธเอาอย่างมาตาน
หลอดฟืนหลอดไฟเปิ้นเอามาตานไผ่ที่ไหนก็ตามเก็บไว้เป็นของกลางในศาสนาจะเป็นอย่างนี้ในพุทธศาสนาวัดที่แต่อันบางวัดเปิ้นบ่มีอย่างนี้ไผ่ได้มาก็เก็บไว้ของไผ่ของมันใครเอาฮื้อไผ่ก็ฮื้อบ่ใครฮื้อไผ่ก็เอาฝากเปิ้นขายก็มีอันนี้ยังบ่ถูกต้องเด้อใครทำไอ้อย่างก็ทำใครเนี่ยไอ้อย่างก็เนี่ยลุกอำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นก็ออกไม่ออกเขาจำเป็นได้พ่อได้กวยกันเนอนักบวชประเดี๋ยวนี่มันนักหลายจำพวกนุ่งผ้าขาวเตี่ยวขาวเสื้อขาวก็ขูดหัวก็มีเอาปากกำเขาใส่ลองสังเกตพอมันล่อหาเหยื่อเคยมีแม่ออกมาอู้หุตุลุงฟังไปปะใส่วัดหนึ่งแต่วัดก็ไปแจ้ยังก็ไปแจ้นุ่งจีวรปะใต้ปะเหนือคือมันนาบจีวรนุ่งไม่ออกก็เห็นดูหันผู้เจ้านุ่งจีวรนาบซื้อมาตานได้แถมบ้างไปหาแถมบ่มีจีวรที่ซื้อมาตานบ่นุ่งสักคำเก็บไว้เหี้ยแล้วเอาจีวรนาบมกนาบมานุ่งจนไม่ออกทนบ่ได้ว่าอันนี้มันชุดหากินฮือเพื่อนเลื่อมใสฮือเพื่อนศรัทธาพิจารณาเหี้ยก่อนไอ้ที่เคยว่าฮือตู้เจ้าอย่างนั้นอย่างนี้พิจารณาเหี้ยก่อนถ้ามันบดถูกอกบดถูกใจก็ไปแถมรายอื่นมันมีเปรอะสำหรับคนที่ผิดหวังมีสุภาษิตบอกว่าหนทางขึ้นดอยสุเทพปัจจัยมีหนทางเดียวจะขึ้นตังใดก็ได้ขึ้นตังห่างดงบ้านฟ้อนคนก็ได้ขึ้นตังเหนือตังเหนือตังเสมิงขึ้นไปขึ้นดอยสุเทพก็ได้ไปใจว่าหนทางตัดที่วัดโสดาที่เดียวถ้าเขาจะขึ้นหมายความว่าคนเฮาถ้าพลาดฟังผิดหวังกับพระสงฆ์พระเจ้าตนใดตนหนึ่งก็จะไปพลาดหวังผิดหวังนักต้องพยายามมีตู้เจ้าที่ดีก็มีถ้ามันบอกดีประตกประเสียงป่านนี้พระพุทธศาสนาก็ได้เจริญรุ่งเรืองมาตลอดถึง 2,549 ปีที่เจริญรุ่งเรืองมาก็เพราะยังมีตู้เจ้าอยู่มีวัดอยู่มีพระพุทธรูปมีวิหารมีกุฏิอยู่อาจจะไปฟังใจหายใจขาดคือพยายามเอาตัวของเขาเนี่ยเข้าไปกับคนอื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นเมื่อมันเข้ากันมาได้มันก็ไปทำอย่างส่วนมากมันจะเป็นไปบ่ได้ที่เข้ากันมาได้ก็เพราะตัวเอานั้นบ่ได้เอาตัวเอาไปพัวพันกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมหรือบางทีเอาโอ้โหเข้าใจบ่ทันคิดว่าเป็นเชื้ออันก็เลยเข้าใจผิดไปแห่ก็มีอย่างมีบางคนได้โทรศัพท์ไปหาทูลุงว่าหันทูเจ้ากับแม่ชีปฏิบัติปัดโปกันคือเขาคืดใจว่าเปิ้นแยะอย่างบดีบดักกับกันเขาไปคืดใจคนเดียวความจริงคนที่ไปขาลึ่งตึ้งตั้งอย่างกับกันก็มีเปิดเลิกเปิดเตอไปฟังเข้าใจผิดเตื้อเปิ้นมีเจตนาดีต่อวัดต่อว่าเอาไปเข้าใจผิดคนเดียวเขาก็มีหมู่นี้เป็นต้นธรรมะข้อนี้ยังบัดจบเตื้อเนอะจะนำมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังต่อไปแถมคือตัวเฮาเนี่ยต้องเอาตัวไปคุกคีกับเจ้าบ้านกับจองอย่าไปว่าบ่อ้อนหาไผบ่ง้อหาไผ
ขอเมตตากับพ่อออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลายเตอะจะไปว่าอย่างอันขี้เมี่ยงมันเกิดกับเล็กบ่งอนบ่งอถึงบ่ได้บางอย่างเขาทำคนเดียวเขาได้เขาก็ทำบางอย่างนี่จำเป็นจะต้องอาศัยติบสาวเจ้าบ้านมีหลายละผัวตายก็ดีเมียตายก็ดีลูกตายก็ดีมาให้สอดตุลุงว่าบ่มีไผมาช่วยก็เพราะไผมันถึงทุกอกทุกใจเมื่อรุนล่าบล่าถ้อยก็ได้ไปจ้างเปิ้นมาล้างอาหารการกินบ่มีไผมาช่วยเนี่ยช่วยทำต้องไปซื้อของเปิ้นผู้คาบจ่ายแพงกว่าทำไมเมื่อเฮาเป็นคนเฮากายเปิ้นไปกายเปิ้นมาบัดตักบัดตอไผทำใจให้เป็นสิริมงคลกับตัวอย่างพ้องอยู่บ้านใดให้เอาไฟบ้านนั้นเข้าเมืองตาลิ้วลิ้วตาโดยถ้าบ่มีไผหันเขาก็มือเนี่ยถ้าเข้ามางั้นมันลิ้วเขาก็ลิ้วด้วยเขามันม่วนมันอยู่กับกันกินกับกันม่วนที่เมี่ยงกับเล็กมันเกิดกับกันหน้าหอกไปหอกมาแจ้งไปแจ้งก็เอารถออกปิดประตูพอเฝ้ามีไผเฝ้าบ้านเฝ้าจองเกิดมีขโมยโจรโจรขึ้นก็จะน่าโทษว่าแต่เมาะความจริงคนมาลักมันบ่เกิน5 คนไว้หน้าโทษว่าบ้านนี้ที่ขโมยขี้ลักแล้วก็เกิดเป็นคลิปเป็นภัยกับตัวอยู่กับกันก็เนื้อฮักกันแปลงกันจะไปจังกันในที่สุดมาคนเฮาอยู่ที่มีความเสมอกันคือเรียกว่าไตรลักษณ์คือลักษณะที่เหมือนกันคนทุกข์มีโอกาสป่วยคนรวยก็มีโอกาสป่วยคนทุกข์คนจนเป็นไส้ติ่งคนรวยก็มีโอกาสเป็นไส้ติ่งอย่างเดียวกันเมื่อเอาหูธรรมะอย่างนี้แล้วเอาจะอยู่กันมีความสุขบานหวานใจสบายอกสบายใจจะไปจังคนนั้นจะไปจังคนนี้หันหน้าให้อย่าประทุกตาเงาหมอนี่คือทำใจเปิ้นก็บ่ทุกตาอย่างเฮานะไม่ใช่ว่าเฮาคนเดียวบ่ทุกตาเปิ้นก็บ่ทุกตาเฮาก็อย่างเดียวกันนะถ้าเฮาบ่ทุกใจเปิ้นก็บ่ทุกใจเฮาอย่างเดียวกันท่านสาธุชนทั้งหลายปาฐกถาต่อไปนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจเรื่องศาสนาหรือธรรมะกับสังคมซึ่งเฮามักจะถูกคนที่บ่เข้าใจเรื่องศาสนาโจมตีกันบ่อยๆว่าศาสนานั้นมาช่วยสังคมศาสนามอมเมาประชาชนหรือศาสนาทำลายเศรษฐกิจหมู่นี้เป็นต้นเนี่ยคือสังคมไทยเฮาที่นับถือพุทธศาสนามาเป็นเวลาเมื่อนานแล้วมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้เพราะนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นผู้เผยแพร่สัจธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรู้ตามอัตภาพตามความรู้น้อยๆของตนอยากจะให้บรรยายท่านทั้งหลายได้ฟังคำว่าสังคมหมายถึงการรวมตัวการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะหลายๆบ้านมารวมกันเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดอันนี้ของหลักสังคมภายในหมู่บ้านศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งคือศีลคำสอนคือธรรมรวมตั้ง
สองอย่างนี้ของว่าศาสนาแปลว่าศีลธรรมนี่ท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าศีลธรรมมันช่วยสังคมได้จะได้มีบทบาทต่อสังคมอย่างไรเนี่ยจึงอยากให้ท่านทั้งหลายได้ทราบคนเราส่วนมากนั้นมีความเข้าใจเรื่องนี้จึงคิดไปว่าศาสนาก็คือวัดศาสนาก็คือพระสงฆ์ของพระเจ้าศาสนาคือกุฏิวิหารของนี้เป็นต้นจึงค่อยเคียกันไปจึงเป็นเหตุให้คนมองในศาสนาในแง่ร้ายเกินไปทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเขาก็ได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ชัดแจ้งมีความเข้าใจน้อยเกินไปมันเป็นความผิดพลาดของสังคมเราเวลาฟังพระเทศนี่ชอบเงารับกันการเทศเข้าได้เข้าเงารับกันถ้าฟังอย่างอื่นนี่ก็ตาเป่งตาแจ้งขึ้นไปเนี่ยทุกคนเขาค่อยเขียนในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติของอาตมาวันนี้อาจจะมีกรรมบางกรรมที่เป็นกรรมตลกไปบ้างขอเมื่อท่านสาธุชนผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อุ้ยไม่อุ้ยเข้าใจว่าอาตมานั้นจะนำมาเล่ามาเทศมาว่าให้คนหนุ่มคนเก่าได้ฟังโดยพ้องเหมือนมือกับคนแก่ธรรมะคนเฒ่าคนแก่ฟังอย่างเดียวคนที่ไม่เคยฟังธรรมก็จะได้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้คนหนุ่มคนเก่านี่ชอบม่วนไปนัดเพราะว่าวัยของเพื่อนอยู่ในวัยคึกขนองวัยม่วนถ้าเอาไปเทศแบบสั่งแบบสอนอย่างมดคนเฒ่าคนแก่นี่ชอบนี่เป็นคำสั่งคำสอนเตือนสติเตือนใจแต่คนหนุ่มคนเก่านี่บ่ได้ชอบกันลองสังเกตไปหลายที่แล้วสังเกตเข้าได้เข้านีกับมุ่นถ้าไปเทศแบบตลกคบขันเนี่ยพระพุทธเจ้าเราจะเสียธรรมะคนเฒ่าคนแก่เลยว่ามีคำแก้มีคำเล่นลงกันไปคนเลือกคนสองคนเดี๋ยวนะคนหนุ่มคนเก่าเวลานี้บักไข่ไผ่ลงกันไปที่ไหนเขาอยู่ฟังพร้อมกันถึงคนหนุ่มคนเก่าถึงคนเฒ่าคนแก่พร้อมหน้ากันเพราะฉะนั้นอยู่เถิดศรัทธาอาตมาจะคุ้มภัยเมื่อปากันฟังไปเรื่อยๆต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายจะไม่รู้เลยนะว่าคนหนุ่มคนเก่านี่ชอบม่วนอาตมาเรามาสังเกตหลายเตื้อไปพอคนหนุ่มเปิดวิทยุพอเปิดป๊อปไปปาใส่รายการธรรมะอาตมาจะได้บรรยายธรรมะให้ท่านสาธุชนทั้งหลายฟังย่างเลยเขาฟังก็ดึงฟังเรื่องปัญหาเพลงมุ่นนี่อะไรฮิตอะไรดังๆอย่างสมัยนี้โอ้เปิดกับสนั่นปั่นขึ้นเรื่องนี้มาแจ้งกันนะมืดสมุนเปิดดังไปดังหน้าหน้าอย่างไรสวยละฟันของผีดำนะบ้านมันเนี่ยนะมันก็เปิดฟังเดี๋ยวไปแจ้งคำสั่งคำสอนเนี่ยเพื่อนก็ฟังกันอยู่เพราะมันม่วนเลือกกินข้าวยังไม่ได้กินน้ำละเอาให้เต้นดอกเต้นแยกนั่นเองเต้นดอกเต้นแยกจะไหนหน้ายังไม่ได้สวยเลือกกินข้าวยังไม่ได้กินน้ำเอาให้ละเจ้าจมไม่ค่อยได้เศร้ามันจะหาแม่งคำสั่งคำสอนพวกเราฟังอันนี้ท่านทั้งหลายเป็นกรรมที่คนหนุ่มคนเก่าชอบม่วนเขาก็เอานำมาเพื่อการฟังดึงคำตลกพ้องดึงคำสอนคำสั่งพ้องจะไปคิดว่าทุกเจ้ามาสอนถ้าคิดทุกเจ้ามาสอนก็โคละได้คิดว่าทุกเจ้าเป็นโรคเส้นประสาทได้ก้าเต็มบ้าเต็มแผลก็บดีความจริงก็เป็นอย่างตัวอย่างถึงตั้งใจแท้ๆมันม่วนมันสบายใจคนเฮามันจะประมาทละสาอย่างนี้ไปถามคนเฒ่าคนแก่แต่มันออกมานานเราฟังทำอย่างที่เขาเทศกันในธรรมะในจองทำอะไรผลหายบาปมรณะนิพพานฟังอะไรนั่นแหละแต่บุเรื่องว่าคุณสอนนี่อย่างของก็เพราะว่าเขาบุมีความตั้งใจฟังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคนเข้าใจเรื่องศาสนาจึงน้อยไปสังคมเขาจะอยู่ได้ก็เพราะว่ามีธรรมะธรรมูนั่นเองถ้าขาดจากธรรมะแล้วที่เขาเดือดร้อนเป็นวันก็เพราะคนเขาบัดอยู่ในสิ่งในธรรมฆ่ากันปล้นจี้กันจี้เอาลูกเครื่องลูกข่าวไปสะพะสะพื้นเดือดร้อนเพราะคนมีสิ่งมีธรรมอันนี้แหละเขาใจว่าศาสนาไปช่วยสังคมช่วยได้แต่คนเขาไปยอมรับเอาศาสนาไว้จะอันคือมีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี้เป็นต้นจึงแค่ขอฝากธรรมะกับสังคมไทยเขาในแง่ทางพุทธศาสนาที่ท่านทั้งหลายฟังรับเป็นคติเตือนอกเตือนใจด้วยศาสนาและสังคมจะอยู่ได้เพื่อว่าทาน
คือการเสียสละ2 ปิญญวาจาคือเป็นคนอู้ห่วนจาวัน3อัตถจริยาคือทำตนให้เป็นประโยชน์4สัมมานัตตาประพฤติตัวให้สม่ำเสมอหลัก4 ข้อนี้ละจะได้อธิบายให้ท่านหลายฟังเพื่อเป็นคติเตือนอกเตือนใจข้อแรกนั้นการตานี่เขาจะจำแนกไว้อยู่3 อย่าง1อามิสทาน2ธรรมทาน3อภัยทานอามิสทานนี่คือการคือสิ่งของช่วยเหลือคนทุกคนเนี่ยทรัพย์สมบัติช่วยเหลือก่อการสร้างสาธารณประโยชน์สะพานหมีเขาร่วมเงินกันเอามาสร้างสะพานการไปกันมากก็สะดวกสบายมีสินค้าสินขายก็เข้าง่ายออกง่ายถนนหนทางหมีเขาก็ขอที่บ้านที่จองกันทำบ้านนอกนาขยายกันที่เหียเนี่ยนี่กันเนี่ยคนสอบคนวาก็ฮือกันไปไปกันมาก็สะดวกสบายเจ็บเป็นเล่นอุ่นก็เข้าง่ายออกง่ายเกิดไฟไหม้ใต้ลามรถดับเพลิงก็เข้าง่ายออกง่ายอันนี้คือการเสียสละทั้งนั้นเขาจะหันว่าของดีๆทั้งนั้นที่เขาช่วยกันให้คือการเสียสละด้วยสิ่งของคนทุกคนยากลำบากลำบนผมมีข้าวกินผมมียุกผมมียาเขาช่วยสละเลือดสังคมไทยเราอยู่รอดจากพวกการเสียสละองค์สมเด็จพระบรมพระเจ้าพระพุทธเจ้ารุ่นสรรเสริญมากยกย่องว่าการเสียสละนั้นมีประโยชน์มากเพราะนั้นเราควรจะช่วยกันด้านอมิตรของนี่ถ้าสังคมมาเสียสละช่วยกันฉันก็หมดเรื่องละมีอย่างนั้นที่งัดข้อกันมุ่งวายอย่างที่เขาว่ากันเลยก็เพราะเขาแบบเสียสละกันเองเสียภาษีแก่รัฐบาลมาช่วยเหลือบ้านมาช่วยเหลือเมืองอันใดที่เป็นสมบัติของตนนี่เอาอันใดที่คนอื่นนี่มาช่วยเหลือไฟไหม้ใต้ลามกาสงเคราะห์ช่วยกันอันนี้คือสิ่งของนั้นในอย่างที่2ธรรมทานคือช่วยแนะนำตักเตือนสั่งสอนคนที่เนี่ยบดีบดักกับบ้านกับเมืองกาของเถื่อนกาอาวุธเถื่อนกาเป็นภัยไล่เอามาฆ่าเอามอมเมากันเอามาประหารหมู่เดียวกันคนหมู่เดียวกันตายวุ่นวายก็เหตุจากทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเขาไปช่วยกันเสียสละในด้านส่วนนี้คือเขาบ่มีธรรมทานนั่นเองมาแนะนำมาตักเตือนมาสั่งสอนกันนอกไปจากนั้นมีแต่จะสร้างความเดือดร้อนกันตลอดเวลาด้วยอาศัยเหตุผลดังกล่าวนี้ศาสนาช่วยสังคมมาได้เพราะว่าสังคมมาเสียสละเรียกว่าธรรมทานและแถมข้อหนึ่งเรียกว่าอภัยทานคำว่าอภัยนี่หมายถึงว่าการยกโทษด้วยกันผิดน้อยถูกน้อยพอให้พอดีเขาก็อภัยกันได้ช่วยเหลือบ้านช่วยเหลือเมืองสั่งสงเคราะห์ซึ่งกันได้กันอันนี้ก็เป็นอภัยทานอาตมาไปพูดกับบ้านนอกบ้านนายกตัวอย่างให้เพื่อนหันอันนี้ส่งจากการว่าคนเราอยู่ด้วยกันคนจะหันใจกันเพราะสังคมมนุษย์เท่ากันมีการช่วยเหลือกันนักปราชญ์จึงบอกว่าคนเราอยู่ด้วยกันถึงวันนี้อย่างกับจี้กุ้งในห้อยจี้กุ้งนี้ภาคกลางว่าจิ้งหรีดภาษาอีสานเอิ้นว่าจี้กุ้งเอิ้นบ่เหมือนกันบ่คือกันจิ้งหรีดหรือจี้กุ้งโกงนี่ที่เขาคุดได้เอาห้อยคอร้อยคอเป็นพวงมันนอกกันนาไปสังเกตพอเดือดละอ่อนกันชอบคุดที่กุ้งพอได้เต็มห้อยแล้วไปที่ไหนที่กุ้งนั้น เขาจะเอาไปประกอบเป็นอาหารหมดเข้าต่อไฟมดอู้กันง่ายๆเป็นน้ำพริกที่กุ้งหมดคนเขาก็อย่างเดียวกันพอมดลมหายใจมด ก็ไปหาต่อไฟอย่างเดียวที่กุ้งเมื่อสักคนเขาต้องเผาหมดแต่ว่าที่กุ้งบางตัวอยู่ในห้อยเดียวกันตำใส่กันมาได้เนี่ยรีดกันเพื่อนห้อยคอต้องย่องรีดกันมันขำลองไปสังเกตพอเลยเรือคาเดียวก็รีดอยู่มันมีสาขาแล้วเพื่อนรีดตัวได้รีดปั๊มขนาดอยู่ในห้อยยังบั้มกันไปบั้มกันมาถ้านึกถึงมนุษยธรรมแล้วมันจะบั้มกันนี่อย่างปวดแข้งปวดขาหาความสุขได้สักหน่อยดีกันไปดีกันมานี่สังคมมันมีการอภัยกันและไปยกโทษกันเขาควรจะมีความสามัคคีปรองดองเป็นน้ำหนึ่งเป็นใจเดียวกันมีการเสียสละช่วยกันสังคมเขาจะให้มันมีเหมือนกันหมดผู้คนก็เป็นไปหมดได้
แต่เงื่อจนเหมือนกันมดกูคนก็เป็นไปมาได้หรือล็อกมันกูคนก็ล็อกไปได้ยิ่งเอาเงาเหมือนคนอื่นเขาก็เงาไม่ได้เมื่อคนอื่นเงาอย่างเขาผมได้ มันล็อกไปคนอย่างเงาคนอย่างแต่อยู่ด้วยกันได้เพราะว่าต่างคนต่างล็อกพ้องเงาพ้องรวยพ้องโจรพ้องอยู่กันได้แต่ที่มันเสมอกันเป็นไปไม่ได้นักปราชญ์เป็นเปรียบว่าคนเขาเกิดมาถึงวันนี่อย่างกับมือ5 นิ้วสูงพ้องต่ำพ้องสั้นพ้องยาวพ้องน้อยพ้องใหญ่พ้องอย่างมือ5 นิ้วมันไม่มาเท่ากันลองมือคน5 นิ้วเท่ากันหมดยุ่งหมดอะไรเป็นนิ้วจี้นิ้วโค้งมันจะแย่มันจะสั้นๆยาวๆแต่ละนิ้วนี่นะมันเนี่ยการเหมือนกันเนาะลองสังเกตพอเถอะเนี่ยการเหมือนกันคนเฮาก็หัวหน้าคนก็ไปทำอย่างเนี่ยการทำอย่างลูกน้องก็ไปอย่างครูก็เนี่ยการทำอย่างนักเรียนก็เนี่ยการทำอย่างครูเจ้าก็ทำงานไปอย่างสถาก็ทำงานไปอย่างกับมือ5 นิ้วมันทำงานเหมือนกันคนละอย่างลองสังเกตพอนี่ชี้เอาไว้นี่อย่างตามปกตินี่เขาก็อย่าไว้ชี้แล้วนะลองเอานิ้วก้อยไปจี้ไปโคตรเต็มบ้านเต็มแทบไปชั้นฟ้าไปทางไหนไปทางนี้อันนี้ก้อยจี้ใครว่าเขาเต็มบ้านนิ้วจี้มีไปใช้นิ้วก้อยตกลงอ่ะนิ้วจี้ต้องใช้นิ้วจี้การของมันมีนิ้วกลางยาวหรือเปล่ามันมีที่ใจเอาไว้ล้างแก้วโกนแก้วมันเลิกนิ้วกลางถึงก่อนเพื่อนสะอาดหมดจดผ่องใสซูเปอร์นิ้วกลางเอาไว้หัวนิ้วกลางไว้ล้างแก้วสะอาดดีมันยาวเลยเพื่อนนิ้วนางเอาไว้ใส่แหวนปกติโดยทั่วไปแล้ว99%คนจะเอาแหวนใส่นิ้วนางเพราะว่ามันไม่ใหญ่มันน้อยเหมาะพอดีเอาไว้ใส่นิ้วนางถ้าไว้ใส่นิ้วอื่นมันพองามแต่ใส่นิ้วนางมันงามแล้วก็เก็บไว้เหมาะเจาะดีนี่แล้วนิ้วก้อยคือลูกนิ้วก้อยนี่เขาพอว่ามันมีที่ใจลองสังเกตพอที่ใจมันมีแล้วก็เหมาะสมด้วยเอาไว้ขอขี้มูกมันออกมาแต่เล่นไม่ยากเราหานิ้วคู่ไปควักมันมาได้อย่างออกมาเลยมันใหญ่กว่าหูดังนี่เรื่องมากไปได้เอาไว้ทำอะไรนิ้วโคเอาไว้นี่อย่างทางเมืองเหนือเขานี่ก็ไว้หักหน้าวอกเอานึ่งนี่ถ้าโคตรออกมาเปิดกรรมเราเอานี่เน่นนี่ก็รอมันยังหน้าวอกนะคุณสมบัติมีอยู่2 อย่างปริมาณมันเพิ่มขึ้นถ้าเอานิ้วโค้งหางหน้าวอกถ้าคุณภาพคงเดิมคุณสมบัติของนิ้วโค้งตกลงว่าคนเอาไปเนี่ยใหญ่น้อยบัดเท่ากันหน้าที่อย่างไรของมันนี่ถ้ามันเหมือนกันมดอย่างนิ้วโค้งอย่างมดถึงเส้นถึง5 นิ้วมันก็วุ่นวายอันอย่างใจอย่างไรแล้วนิ้วไหนแห้งล่ะเพื่อนถึงวันนี้ถ้าจะสังเกตง่ายๆกับนิ้วโค้งแห้งกามมีดฟันไม้นี่นะถ้านิ้วโค้งไปช่วยผมพูดเรื่องผมมีหมามีแห้งเลยมีแห้งเลยเอาใจนิ้วโค้งช่วยกามปากกาเขียนหนังสือกับนิ้วโค้งกำกันแจไข่น็อตกับนิ้วโค้งทั้งนั้นนิ้วโค้งนี่ใจเลยนะแห้งเหลือเปิ้นใจนักเหลือเปิ้นเขาจึงเอามาเปรียบเหมือนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อยู่ที่นิ้วโค้งหมดนโยบายใดหรือผู้ใดคิดจะล้มล้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นโยบายนั้นกำลังจะสอนให้เขาตัดนิ้วโค้งออกมาถ้านิ้วโค้งบ่มีแล้วเขาไปเปิ้งใครลองกำจ้อนตาแกงก่อนปิ้นไปปิ้นมากำตะเกียบก็ไม่ได้กำจ้อนก็ไม่ได้เขานึ่งมานี่ลองกำจี้แกงเลยก็ยังได้กินดีนี่4 นิ้วนี่ดีพอดีเข้าในเต็มถ้วยกินก็กินทุกกินนะมันเหมือนนีบกันมันเหมือนมีนิ้วโค้งมันง่ายหรอกมันไม่ใช่ลงไม่ได้หรอกมันยังเอาอยู่วักมาใส่คำเข้านี่นิ้วโค้งนี่ใจสารพัดอย่างของดีๆทั้งนั้น
นิวโคเขาให้ ต้องรักษาไว้รักษาชาติคือเคารพกฎหมายอย่าได้ฝ่าฝืนกฎหมายจะไปเอาใจตัวเองว่าคนเราอยู่กับหมู่กับคณะก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองจะต้องมีวินัยต้องมีระเบียบไปฝ่าฝืนไปแตกแยกกันอันนี้แหละกำลังสร้างความเดือดร้อนเสียงบประมาณกับพวกคนเฮานี่ไปฝ่าฝืนกฎหมายนั่นไปเข้าในหัวในเวียงใช้ถนนต่างจะไปเอาใจตัวว่าไอ้กลางถนนพุ่นอันใดเป็นอันใดบุกถนนเพื่อขี่ไป4 เลนกา2 เลนกาก็คือเป็น4 เลน2 เลนมันคือจ้างใจอันนี้แบบจ้างใจเอาใจดูว่าเราก็เกิดยุ่งยากรถกันคิดกันเดียวเวลานี้คนเรายังแบบจ้างใจคนไหนเดือดจึงถูกคนใส่ร้ายคนต่างประเทศเตื้อหนึ่งคนไทยวันนี้ไปพบกับฝรั่งนั้นมาเมืองไทยมันวุ่นวายหมดทั้งว่าขี่รถขี่ลาก็จำเป็นระวังมันมาบอกมู่คนไทยว่าเมืองไทยเล็กแค่นั้นแต่กฎจราจรแค่นั้นก็จัดการไม่ได้ถ้าฉันอยู่ในเมืองไทย2 ปีเท่านั้นจราจรในประเทศไทยจะเรียบร้อยหมดถ้าคนไทยเอาไว้ได้ถ้าว่า2 ปีขออยู่20 ปีเราเรียบร้อยไม่ได้เพราะว่าประชาชนเราหันแก่ตัวว่าเขาลบกฎหมายว่าเขาลบกฎจราจรเข้าใจตัวเองว่าเป็นยกตัวอย่างมีคนเฒ่าคนหนึ่งเข้ามาในเวียงหนทางม้าลายเพิ่นมีมันมาข้ามไปข้ามหนทางม้าลายวันนี้ตำรวจรักษาความสงบจราจรรักษาความก็ไล่จะเปียกแขนนะป้าหนทางเส้นนี้ทางม้าลายป้ายังมาข้ามไปข้ามนี่แล้วยังไงอ่ะป้าก็พิษกะต้องปรับป้าเนี่ยก่อนเพิ่นปรับ10 บาทมันยอมมือตำรวจปรับมันยกเอาใบซาวมือตำรวจตำรวจจะทอนเงิน10 บาทเพราะว่าถ้าทอนนะก็เดี๋ยวป้าจะเตียวมานี่หรอกมันยอมมือปรับแผ่น20 บาทแผ่น10 บาทนี่มันคนมันหันแก่ตัวมันมือความห่วงมือไม่ต้องความห่วงมือเพื่อนมือตัดไม้เขาตัดละเบื่อปูเบื่อปลาเขาก็เบื่อหันอกหันใจแก่สังคมแก่มนุษย์แก่อย่างสภาพสกุลนี้อันนี้เขาจะอยู่กันได้อันนี้ธรรมะและสังคมแท้ๆไม่ใส่ร้ายภาษีว่าธรรมะไปช่วยสังคมศาสนาไปช่วยคนเป็นไปไม่ได้ก็ห้องเข้าใจให้ต้องช่วยกันอันนี้เคารพกฎหมายนี่แล้วกับพี่น้องบนดอยซ้อนรถเครื่องขี่ซื้อรถใหม่ซ้อน3 คนหมดจะมาอันตรายตำรวจยับน้องกับบุรุษยับทางไปก็ขี่เพราะว่าต้นมันยังเขาอย่างมาหันกับเรื่องหาทำไปก็ขี่มาหันต้นเกิดว่าซ้อน3นี่ซ้อนมาได้ในเขตเทศบาลมันผิดมันผิดไม่ยังก็เพื่อนมือซ้อนนั่นอย่างก็มันก็รถมาดึงแห้งอย่างเงี้ยยังมาอ้วกกับรถมันแห้งมันไม่ได้คิดนะถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บถ้าซ้อน2 คนนี่ตาย2 คนนั่นแหละอันนี้ซ้อน3ไม่ตายถึง3 คนเสียทรัพยากรธรรมชาติไปทั้งหมดเลยคือเนี่ยคือเขาไม่ได้เคารพกฎหมายต้องรักษากฎหมายไว้อันนี้รักชาติ2 วิธีรักศาสนานี่ก็ไม่ใช่ว่ามีกินมีทานอย่างเดียวมีการมีงานอย่างเมื่อใดก็เข้าไปหาผู้เจ้าทนายเมื่ออันเมื่อมีปัจจัยใส่ใจเสื่อมคือปฏิบัติอยู่ในธรรมโดยมีความสื่อสัตย์สุจริตเป็นผัวดีเป็นเมียดีพ่อดีแม่ดีคือเข่งต่อศาสนาวันศีลวันธรรมมาอย่างเป็นอย่างเขาก็เข้าไปตลอดเวลาอันนี้คือศาสนาพระมหากษัตริย์องค์บุตรชาติเพราะนั้นเราจะต้องรักษานิ้วโค้ไว้คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นิ้วชี้คือแก่บ้านทุกหลวงอาจารย์ผู้อำนวยการครูใหญ่หัวหน้าคนก้นตั้งมือตึงหมดตึง5 นิ้วเนี่ยไว้ชี้นิ้วเดียวเด็กคนชี้ถ้าไปลูกชี้กันหมดยุ่งหนักคนครับทางใดเป็นไหนไปทางเหนือไปทางไหนไปทางนี้ทางใดไปทางเหนือหมูถึง5 นิ้วกันช่วยกันชี้วัดใดถ้ามีตู้หลวงหลายตนบ้านใดถ้ามีแก่บ้านหลายคนมีแคว้นหลายคนยุ่งหมดคนใดก็เป็นคนจี้พระเจ้าเสียงเอื้อพ่อหลวงยังได้ไม่หลวงสดไปละอันนี้ต้องการนะครับพ่อหลวงที่ต่อไม่หลวงนี่ก็ได้เห็นเลยมีอ่ะเพื่อเหมือนตั้งตัวเขาเป็นไม่หลวงซะหน่อยนี่อันนี้คือเป็นลูกของจีนเจ้าบ้านจังไม่หลวงเพราะไปเป็นปากเป็นเสียงแกนปากตันแกนแก่แกนแคว้นเฮาบ่มีหน้าที่จีผมหน้าที่เพราะว่าเฮาเป็นผู้รักของเขาเด้อแล้วก็ชาวบ้านเลยจอมจิมเพิ่นตั้งเพื่อเพิ่นเป็นแก่กับพวกเพิ่นแก่ไปเขาบอกถ้าชี้ด้วยเขาถ้าชี้ด้วยเขาไปจังหัวการเขามีปลักประเตยเนี่ยรู้ตั้งมีที่ในการตื้นขึ้นมากับมีการเขามีสวนไปเงี้ยสวนเนี่ยเขามีนาเงี้ยนาเนี่ยเขามีเมีย
เลี้ยงเมียเหรอเอามีลูกก็เลี้ยงลูกเหรอมีไก่ก็เลี้ยงไก่เหรอมันสบายมีไก่อะไปลูกจี้โดยเขายังถ้าลูกจี้โดยเขาอะเพราะเขาไม่ใช่หน้าตำแหน่งหน้าที่ของเขาจี้ก็ดื่มได้ประโยชน์นะก็มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังหลวงพ่อพระครูโสพลมุญญาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดโสพนารามอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ได้แสดงปาฐกถาธรรมเรื่องศาสนากับสังคมผ่านไปก็เป็นแผ่นซีดีถ้าใครสนใจก็ที่วัดโสพนารามเนอะมีทุกรุ่นทุกรายการเลยก็มาฟังสาระสัปปะร้อยอันปันเรื่องจากกระผมพระหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ต่อก็ขอขอบคุณพี่น้องท่านผู้ฟังหลายนี่หมายถึงว่าส่งไลน์มาหาพ่องก็ถามว่าไปตังใดพ่องอย่างนั้นอย่างนี้ มันบอกมาทุกพี่น้องท่านผู้ฟังที่ถามมาว่ามันพูกไปไหนพ่องนี่ประมาณ6 ลายก็ตอบว่าไปไหนไม่ได้เตื้อช่วงนี้ก็ไปละปูนลำปางแป่น่านพะเยาลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนปีกมานี่ความดันขึ้นไปไหนไม่ได้วันนี้ก็160อยู่ไม่ยอมลงก็เลยไปไหนสักตีการดำเนินชีวิตประจำวันที่ดีคือการพ่อโลกอย่างสดใสหรือความฮักและความหันอกหันใจซึ่งกันและกันมีความปรารถนาดีต่อคนรอบข้างฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลหลวงครับผมโอ้บรับตาตาบรับของหลวงถ้าเป็นความดันจำโยมใช้น้ำตาลนั่นค่ะอ๋อตำมะโยมใส่น้ำตาลแล้วตำขำป้อมด้วยอ๋อบะขามป้อมบะโยมเนาะแล้วขำป้อมก็บะโยมไหมตำใส่น้ำตาลใส่ชมนั่นนะใส่พริกตัวป่ะแม่ใส่กับน้ำตาลใช้แดงอ่อนนะอ๋อน้ำตาลใส่แดงเนาะไม่ใส่น้ำตาลใช้ขาวมันได้นะอ๋อมันได้ยังนี่คุณแม่ปุ้นเจียงไฮ้ตำบะโยมหรือว่าบะขามป้อมใส่น้ำตาลแดงเนาะน้ำตาลทรายแดงเดี๋ยวพวกเจอเขาไปซ่อหาก็ขอบพระคุณคุณแม่ปุ้นเวียงกาหลงนี่เลยแม่ขจานไปเนาะพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นเขตอำเภอเวียงปะเป้าก็ติดตามรับฟังรายการนี้เป็นประจำมาเป็นเวลาหลายปีละก็จากการไปมาหลายที่ไปเมืองสามฮัลโหลครับฮัลโหลปุบังมันตัดไปเนาะแม่เนาะตันเซฟมากดตีดิกว่ะหลวงอันใช้น้ำตาลใช้แดงนะครับน้ำตาลขาวนะเขาฟอกเขามันต้องกินนะน้ำตาลใช้แดงจำไว้ผมพูดเขาซ้อนให้น้องแม่เนาะเจ้ากับขามป้อมเลยนะตามพร้อมกันเลยกะเอาตำคนตีอ่ะอ๋อเจ้าเอาหมยมชมนะมะยมส้มๆเนาะเจ้าน้ำตาลทรายแดงเนาะเอาปลงหายเร็วๆเด้อครับผมเจ้าแต่อีกคนเนาะครับผม
ก็จากการไปเมืองฝางแล้วก็มาชัยปราการแล้วก็จากชัยปราการก็เข้าเมืองปายไปถึงเมืองปายนี่ประมาณ20:30น.โอ้เมืองปายนั้นมีคนนักขนาดเลยพี่น้องท่านฟังในตัวอำเภอนี่คนเตียวกันพลุกพล่านนักก็เลยว่ามันนอนที่เมืองปายละ อาจจะไปนอนที่ม่องสอนดีกว่าเนาะก็จากเมืองปายไปเกือบจะ3 ทุ่มมาจากเมืองปายก็เดินทางต่อไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ไปถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ5 ทุ่มปลายจะเที่ยงคืนละเอาซ้ำบัลลัมได้ไปหลาย10 ปีแล้วก็ไปซ้อหาที่พักก็เข้าไปเรื่อยๆไปพอไปถึงทางแยกก็พอป้ายก็มีป้าย ก็ไปเรื่อยๆจนไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งก็ไปพักก็ว่าลูกเจ้ามาจะไปไหว้พระธาตุวัดจองคำเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปวัดพระธาตุกองหมูแล้วก็จะได้พบปะพี่น้องเครือข่ายสายธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตื่นมาก็ปะวัดพระธาตุกองหมูพอดีโดยบุญพี่น้องท่านผู้ฟังพักอยู่หน้าวัด เมื่อคืนเอาพ่อบหันพ่อบอกว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเนาะอากาศที่แม่ฮ่องสอนนี่บ่พอหนาวบันหนาวเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเหมือนกับบ้านเฮาเนี่ยเหมือนอย่างถึงวันเนี่ยจากพระธาตุกองหมูจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เดินทางมาที่บ้านปักกุ้ยแม่เสลียงที่วัดพระธาตุดอยผากึ่งจากแม่เสลียงเวลาประมาณสักบ่าย3 โมงก็มีความจำเป็นต้องเดินทางต่อ เพื่อจะไปยังเมืองแป้พอมาถึงระหว่างทางพอเวลามันก็4 โมงป่ายแล้วไปแป้ประตันแน่มันจะไปข้ามหนทางเฮาบอกเคยกับหนทางสายนั้นก็เลยเปลี่ยนรายการไปเชียงไฮ้ ก็ไปเชียงไฮ้เพราะเชียงไฮ้ระยะทางมัน90 กว่ากิโลไปถึงตัวเมืองเชียงรายก็100 กิโลแล้วหนทางมันดีน้อยเฮาฮู้จากเส้นทางคนขับก็ชำนาญทางสายนั้นดีก็ไปถึงเชียงไฮ้ประมาณ20:30 น.ไปบ้านประดูไปพักที่ประดูแจ้งมาก็ไปที่เชียงของต่อแล้วก็มาแปะนั่นลำปางลำพูนตามดับความดันขึ้น มันให้ไปได้ตามข้างถนนข้างทางเนาะความดันขึ้นวันเสาร์เป็นนกฝั่งปิ๊กมาก็จำเป็นต้องอายัดตัวเก่าแล้วมือไปไหน ไปไหนไม่ได้น่ะเป็นน้องท่านผู้ฟังกลัวไปก้นความดันมันขึ้นวันเสาร์อีแม่เพิ่นบอกให้ต่ำมาโยมพวกนี้ซ้อมาต่ำละ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่เป็นห่วงแล้วก็หลายสายที่โทรหาก่อนที่จะนำสาระสปะมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องท่านผู้ฟังขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะโดยก้าวกับผมประหลวงสว่างธาตุอินจันทร์จากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินตั้งอยู่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ง่ายหาง่าย
ถ้าท่านไปทางถนนสายคันคลองเนี่ยชนประทานเนี่ยหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าไปทางถนนสายดอยสุเทพถ้าไปผ่านทางหน้ามอท่านก็เข้าประตูหน้ามอไปทะลุทางหลังเพราะวัดฝ่ายหินนี่จะอยู่หลังมอชอหรือว่าถ้าท่านไปตามคันชนประทานก็จะไปปะสี่แยกตัดต้นขยอมก็เลี้ยวขวาขึ้นไปหรือว่าถามจราจรถ้าเราถามคนชาวบ้านเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟัง บาไข่แนะนำพ่อเต้าตีปหลวงไปมาหลายจังหวัดถามชาวบ้านบอกเรื่องสักตีพ่อไปจอดถามบอกว่าจะเป็นล้านก้าบอกว่าเป็นคนเที่ยวถนนเขาจะตอบว่าเฮาหมูเจ้าคนบ้านนี่วะจับใจบางรายนี่บ่ฮู้ภาษาเฮาเพราะว่าบ้านเฮาปัจจุบันเนี่ยบอกว่าจังหวัดไหนมีคนมาอยู่ผสมผสานเป็นคนหลายพื้นที่เข้ามาอยู่ในบ้านในเมืองเฮาเพราะนั้นถ้าเราถามเขาก็เป็นคนอย่างเฮาเนี่ยขนาดในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเฮาถามว่าวัดจองคำนั้นมันจะอยู่ติดกับสระมันมีตัดใดหันหายตัดใดก็มีสองหน้าวะน่ะโอ้ผมเจอคนที่นี่ว่ะไปถามคนนั้นคนนี้จี้เขาเปล่าไปถามคนไป4-5 คนสักคน ขนาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาไปถามหลายคนเป็น5-6 คนมาสักคนเขาเจอคนบ้านนี่ก็แสดงว่าเป็นสังคมผสมเหมือนกับเชียงใหม่เนี่ยเหมือนกับทำหลายบ้านบอกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือจังหวัดอื่นๆเชียงไฮ้เหมือนกันเขาไปถาม เอาว่าวัดพระห้วยขาวนะมันอยู่ที่ไหนหั่นนี่เนาะบอกว่าจักสักคนนะพี่น้องท่านผู้ฟังในที่สุดถูกได้มาใจอันอย่างก็ที่นำตังเป็นห้องว่านอย่างกดพอ มันตีบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปอีก300 เมตรเหี้ย แล้วฟังมันแต่ก็ไม่ได้แต่มันจู้เขาหลงก็มีนะป่อกำนันคำดีบุญฉละต้องขออนุญาตชื่อเปิ้นเล่าให้ฟังก็ไปดีไข้หัวผมลองกว่าละ GPS นี่นะป้าหลวงวางเนาะผมอยู่อำเภอเนี่ยผมกดว่าจะไปบ้านผมลองอ้อเห็นเนาะมันบอกคือผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปที่ไหนที่บ่อมั่วขนาดผมถึงบ้านผมแล้วมันยังบอกคือตรงไปหน้าเลี้ยวขวาว่ะ ยังบอกเขาเลยบ้านเขาไปอยู่ สมานมันก็ตรงดีสมานมันก็ไม่ตรงพี่น้องตอนฟังต้องฟังแล้วกึดไปหลวงเดินทางก็ตั้ง GPS ตัวเขาไปเร็วเข้าไปได้ไปแจ้ของใกล้ๆเป็น400-500 เมตรมันต้องบอกแล้วซ้ายเนาะ เขาต้องคิดตัวมันน่าจะมีหลายเครือข่ายบางเครือข่ายกันนั่นมากลับไปนครราชสีมาเนี่ยตั้งไปมันก็บอกให้ไปตั้งรัดไปให้ไปนี่เขาไฟตามมันปรากฏว่าถึงโวยดีไปตั้งรัด การพ่อโลกยังสดใสคือมีความฮักความหันอกหันใจซึ่งกันและกันมีความปรารถนาดีต่อผู้คนรอบข้างบ่คิดให้บ่อาฆาตบ่พยาบาทบ่โลภบ่โกรธบ่อิจฉาบ่เกลียดจังเป็นคนอื่นบ่กลัวในสิ่งที่ยังมาบ่ถึงมนุษย์คนเฮามีเวลาน้อยพี่น้องท่านผู้ฟังเสี่ยงไปถึงวันอายุของคนเฮานี่เสี่ยงไปถึงวันเฮามีเวลาเพียง24 ชั่วโมงนั้นอายุเฮาหมดไปถึงวันแสวงหาความสุขมือกับตนเองลดละเลิกความคิดที่มันจะทำให้เฮาเป็นทุกข์โลกมนุษย์เฮาปัจจุบันยุคนี้เป็นหน้าดีกว่าลางพ่องเต่าล้มตายหมูตัวพ่องก็ตามัวเจ็บเป็นป่วยไข้มนุษย์สาโลกาลุ่มใต้
มันเป็นสันใดจาเดี๋ยวนี้พ้องก็พิษเถียงกันแข่งขันก้าวจี้พิษเถียงดังอี้เนอไหนจับสันตินั้นฮ้อนให้วุ่นวายสถานอยู่บ่สุขสำราญเหมือนเดิมก่อนกี้ ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาพี่น้องท่านผู้ฟังในยุคสมัยปัจจุบันกับแต่ก่อนเนี่ยมันต่างกันนักคืออันอย่างต่างๆเนี่ยอยู่ในฝ่ามือเขานี่มดเขาใครโง่ใครหันอันอย่างที่ไหนอยู่ในฝ่ามือเขาเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยเป็นยุคไฮเทคยุคที่มีเทคโนโลยีก้าวไกลสังเกตดูข่าวอย่างต่างๆเนี่ยนักที่สุดมีตึงดีตึงบดีที่จริงต้นมีให้คนเฮานี่เอาไว้ศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเก่าอันจิตคนมนุษย์ยากสุดอย่างถึงพ่อนอกซึ่งตึงในดีถี่ถ้อยถ้าคนใดพ่อตั้งนอกสดใสในใจจื่นจ้อยต้องมันแยงกอยพ่อปิดลางทีหน้าตาสดใสอู้ม่วนเตะจริงปากหวานก้นส้มหากใส่ตั้งนอกสดตั้งในหากคบได้เป็นมิตรชีวิตก็จักได้กำไรจับใส่ล้างพ่องนั่นเฮ้ยตั้งนอกสดใสตั้งในมืดมิดถ้ามันได้ใกล้ชิดกับไผ่จักปาฮือเป็นไผ่ต้าวงายล้มคว่ำต้าวงายล้มคว่ำ อันนี้เป็นกรรมคนเปิ้นแต่งไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจถ้าเราฟังไปแล้วคิดไปตุยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเนื่องจากว่าวันที่4 มีนาคม 2561ที่วัดหนองอ้อตำบลสันติเสื่อมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีการทอดพระป่าสามัคคีเพื่อนำปัจจัยและได้สมทบทุนในการสร้างกุฏิสงฆ์ซึ่งยัง20%นั้นค่าเงินประมาณ1.2 ล้านก็แล้วล่ะถ้าแล้วก็จะมีการทำบุญเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะได้มนต์พระสงฆ์องค์เน้นขึ้นไปอยู่ละก่อนเดือนเมษาเนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยเพราะว่ากุฏิหลังเก่ามันเก่าแก่นักแก่เวลาลมมามันก็ไหวฝนตกมันก็หัวก็อินดูพันไหวขยมก็มาอนุโมทนาบุญร่วมกันและพ่อหลวงก็เป็นเจ้าภาพในการจัดหาลูกนิมิตมาถวายเอาเคยได้ร่วมกันถวายลูกนิมิตถึงลูกเอกลูกโทพร้อมกับลูกบริวารตามกำลังศรัทธาซึ่งพระอาจารย์ชัยกันตาวิโลจะได้ประสานทางญาติโยมเพื่อร่วมในการอนุโมทนาบุญจัดหาลูกนิมิตมาไว้ประจำที่วัดหนองอ้อซึ่งในวันที่4 มีนาคมนั้นตั้งแต่เวลา9 โมงเกิงเป็นต้นไปถึงเที่ยงก็จะมีการตั้งขบวนพระป่าตั้งขบวนแห่ของลูกนิมิตที่หน้าวัดเข้าสู่พระวิหารเสร็จแล้วก็จะมีการสืบชะตาหลวงการทอดพระป่าจะมีอยู่2 ครั้งด้วยกันมีวันที่18 มีนาคม 2561ทำครั้งหนึ่งในเดือนมีนามีการทอดพระป่า2 เตือก ครั้งแรกก็โดยการนำของพระหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายของทูลแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และก็8 จังหวัดภาคเหนืออาจารย์ทวัฒน์ลานามวงศ์
ที่ปรึกษาภาคประชาสัมพันธ์ภาคเลขานุการภาคของทุนแม่ของแผ่นดินภาคเหนือตอนบนก็ได้มีพี่น้องเครือข่ายสายธรรมทำร้ายท่านเป็นต้นว่าคุณป่อสะอาดคุณแม่รัตนาอินทจักรบ้านสันทรายน้อยท่านผอ.สุเทพประพันธ์ศรีและครอบครัวคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัธวิทย์คุณบาทินดำรงเลาหพันธ์คุณชัดชัยสิงโตคุณสุกัญญาใหญ่วงศ์คุณพรพัฒน์สุวรรณภูมิคุณเตชะธนพันธ์คุณณภัทรสุดจุฬาธารลักษณ์คุณกนกพรคุณปานทิพย์คุณสวัสดิ์แม่นไวแล้วก็ป้อกำนันหลายพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือพี่น้องท่านฟังที่เป็นคณะกรรมการภาคแล้วก็สายที่1โดยการนำของคุณพัฒนันแสงปันหรือคุณพี่เพนบ้านหมู่ที่8ตำบลท่าวังตานอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่โดยกันนำของพี่น้องศรัทธาเครือข่ายสายญาติธรรมมีคุณสิริสุภาวรรณสูเลอร์คุณกิ่งแก้วหอมสมคุณสมศรีแสนกลางเมืองคุณปิยาพรแสงปันคุณแสงทองบุญปั่นคุณกมลพรบุญปั่นคุณดวงตาวุฒิศิลป์คุณพันธการวุฒิศิลป์อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพพระป่าสายที่ตำบลท่าบางตาดอำเภอสารปีมีหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็รวมโชครวมโชคดอกไม้จำหน่ายดอกไม้สดในตลาดรวมโชคก็ร่วมเป็นเจ้าภาพต้นหนึ่งแล้วก็ชมรมกลุ่มผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์โทรทัศน์โดยการนำของคุณนิวัฒน์ธาตุอินจันทร์วันนี้ได้ฝากซองไป3 มัด มัดหนึ่งคือคุณนิวัฒน์ธาตุอินจันทร์ซึ่งเป็นผู้แทนผู้สื่อข่าวของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มัดหนึ่งนี่ฝากคืออำนวยธาตุอินจันทร์มัดหนึ่งฝากคือไอ้สวัสดิ์เปี่ยมไพปัญญาวุฒิพี่น้องที่อยู่ตำใกล้ตำบลแม่โป่งหรือว่าตำบลปะป้องหรือว่าอยู่ที่กาดดอยสะเก็ดก็ไปถามที่เปี่ยมไพถามหาซองผีกัว อันนี้คือวันที่4 มีนาคมนอกจากมีการทอดพระป่าก็ถวายลูกนิมิตตัวแล้วก็ในวันที่18 มีนาคม 2560ก็เป็นพระป่าสามัคคีของคุณอ้อโดยคณะญาติพี่น้องของคุณโจเซฟอุดมผลคุณอ้อหรือคุณศิริลักษณ์ซ้ำชองผู้จัดการหมู่บ้านเดอะโฟกและผู้จัดการทำร้ายบริษัทที่พระหลวงจำมาได้พร้อมกับคณะญาติก็จะนำพระป่ามาทอดในวันที่18ทำกันในวันที่18นั้นดูว่าจะเป็นงานประเพณีธาตุประจำปีตัวเองก็ขอแจ้งบอกบุญพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายถึง2 งานบอกว่าจะเป็นวันที่4 มีนาคมวันที่18 มีนาคมก็มีพิธีสืบชะตาหลวงถึง2แล้วก็จะได้ถ่ายทอดเสียงทั้ง2 งาน2 กิจกรรมเพื่อจะบันทึกและก็เผยแพร่ภาพนี้ไปสู่พี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศเพื่อนก็จะคอยพอว่าเราทำมันอย่างพ่องอันจิตคนมนุษย์ยากสุดอย่างถึงพอนอกซึ่งตึงตั้งในดีถี่ถ้อย
คนเฮาในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันพอกันเนี่ยยิ่งถ้าเฮาพอกันแบบผิวเผินหลายๆคนพอคนแต่เปลือกนอกบ่พอถึงในใจบ่พอถึงจิตใจเปิ้นบ่พอถึงความประพฤติมันกับกรรมที่วาดเนี่ยดีสุดแรงไผ่บ่ฮู้จ่าเนี่ยบ่ดีเทื่อเดียวหนาคนเอาไปเล่าไปลือทั่วบ้าน คนเฮามันย่อมมีความผิดพลาดเฮาก็ต้องดูเหตุดูผลดูความจำเป็นพี่น้องท่านผู้ฟังบ่ใช่ว่าไปเหมาหมดยามเดือดร้อนวุ่นวายในใจแต่งมาจากปากต้านยามจะเปิ่งปิงแต่งมาโอ้ดีเสียงท่านฟังดูม่วนงันยิ่งนักยามหมดเวียกการต่ำกันยังบัดตักพอยังต้องแห้งเน็บขาทำหมูจัดแต่งมาลบหน้าลบตาบ่เหมือนก่อนมาอู้จะขอช่วยตัวหมูแต่งมาอวดโตนว่าลวกเหลือไผกูคนไผก็มาเต้าฆ่าอันนี้ก็เป็นกรรมที่เปิ้นแต่งก้อนนำมาเล่าโอ้สู่กันฟังนะเพื่อเป็นข้อคิดเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ได้ความรู้คือเปิ่งครูบาอาจารย์กันไข่ไปกินไข่ไปตานคือเปิ่งตุเจ้าไข่หู้เรื่องเก่าเรื่องหลังต้องถามคนเฒ่าเปิ้นเกิดก่อนเฮาย่อมหูกันไว้ใจเมียมักจะเสียจึงจู้ปล่อยไปอู้เลิงปล่อยใบบัวห่อจ้างตั้งนาซ่อนหอยเส้นผมบังดอยที่ไหนจักกุ้มควันไฟนั้นหนาจักหาหยังมาหุ้มบ่ฮื้อมันลอยขึ้นฟ้าที่เพิ่นบอกควันไฟไผห่อถึงบ่กุ้มอดส้มกินหวานอดสารได้ซะอดปลูกกล้าได้เงินไม่ไผ่ตานักจ้องใจเอาแปลงเกินแต่เราเฮาถ้าป้องมันห่างนี่เอามาแปลงเกินแล้วมันอ่อน ขึ้นไปก็เดี๋ยวมันหักคนบ่มีเงินจ้องใจรับจ้างพญาบ่มีบดีอวดอ้างบ่มีไผจวนเนี่ยหยังฮื้อใจย่างคิดเตือนนายหนู นี่ก็เป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนใจคือคนเฮาเกิดมาย่อมลาภาคปัดย่อมตายทั้งอี้กู้คนเกิดเป็นมนุษย์ไผบ่ได้ล่องหนเกิดมาเป็นคนบ่ลอกคาบได้จากำสุดสัตว์ตัวลุ่มใต้จ้างม้างัวควายก่อนแล้วเป็ดไก่หมูหมาจีวาบะแก้วก็อยู่บ่ได้สักอันเมื่อเกิดมาแล้วก็ตายเหมือนกันอายุไผมันสังขารบินบ้างข้าทาสบ่าวไผ่นายห้างก็มอละนางโมยมิด คนเฮามาตายไปแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อตายไปแล้วคนเฮาโมดไม้เป็นผีมอดไม้มอดโม้ยเป็นผีคนงามความดีจักอยู่สืบสร้างโลกลานตั้งหลายจักได้กล่าวอ้างบ่มีเลือนลางเงียบมิดโอ้จ่าปากตักฮือ
หู้ใจเขาบ่ใจมัวเมาหลงกำฝูพ่องจาวานแต่ในใจสวกสู้แต่งเป็นมูตูชอบมักล้างพ่องใจดีว่าจีตอกชัดเป็นกำซื่อด้วยใจในภัยสู้คบเป็นมิตรเตรียมใจปากจากำใดจุ่งคึดที่แจ้งงามมีศักดิ์ศรีมีอำนาจวาสนาบ่ว่าจะอู้จาสิ่งใดก็ได้ผลยามอำนาจลดหมดศักดิ์ศรีหนีจากตนมาหรือคนก็ยังเมิน ถามแถมด่าทอคำโบราณกล่าวไว้ว่าผลประโยชน์จะสอนให้คนเฮารู้จักท่าแท้ของคนเงินเก่าถึงจะมีอยู่นักก็หมดได้ถ้าใจอย่างเดียวมาหามาเติมบุญวาสนาเก่ามีมัวแต่กินไปอยู่ป้นไปเป็นวันบุญเก่านั้นก็หมดได้ถ้าประทำบุญใหม่เพิ่มยามเมื่อมีสตางค์น้อยต่ำก้อยอับจนมีแต่คนหล่นหนีบ่สู้บ่มีไผจาซบตานั่งอู้ไผบ่เอ็นดูสักน้อยยามมั่งมีดูดีจื่นจ้อยลู่มาจ่าถ้อยฟังกำแมงบ่งสอนไว้จงได้ชื่อจำเป็นคติธรรมบอกย้ำใจเจ้ายามจะตาโจรมองมนเศร้าก้อยอดสาเอาข่มไว้สู้ไปเตื้อเฮายามอยากไล่ขอจงอย่าได้จำนนวันของเขานั้นจงมีสังหนก็ลั่งได้กลางปีกบินวนต้องฟ้าใหญ่กว้างต้องฟ้าใหญ่กว้าง เฮาตุกยากไล่อย่าได้หวังสูงเปิ้นเป็นนกยุงเฮาเป็นไก่น้อยเฮามันตุกโจรเป็นคนต่ำต้อยเปิ้นบินสูงลอยเต้าฟ้าอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจก็มีคนเขียนสุภาษิตคติเตือนใจส่งมานักพี่น้องท่านผู้ฟังบางฉบับก็บอกว่าอ่านหลายๆเตื้อเหมือนเขาเขียนอันอย่างไปก็ต้องการให้เพิ่นอ่านหลายๆเตื้อถ้าอ่านเตื้อเดียวฟังเตื้อเดียวมีละ แต่ว่าเรื่องกับความฮักอันอย่างเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันก็มีเขียนมาหลายฉบับเดี๋ยวก็จะทยอยอ่านหรือฟังเรื่อยๆเนาะแล้วก็เพลงนี่บัดถ้าขอละเพราะว่าปหลวงที่ข้านคน อยู่คนเดียวคนหามันยากแล้วเราบ่เคยฟังเพลงปกติก็ไม่เคยฟังเพลงซักเตื้อพี่น้องท่านฟังหันนี่นะเขาหมูว่าเพลงอย่างเป็นเพลงอย่างไผ่ห้องไผ่หมอห้องหมูจักสักคนอะ โดยปกติแล้วก็ตุ้มล่ำฟังเพลงไปงานไหนก็จ้างแล้วถ้าปนนี้ดนตรีปะลึงตึ้งตั้งลึงตั้งลุกหนีเลยอะ บ่อยู่ละปิกชอบงานที่เงียบถ้าเป็นตั้งศีลตั้งธรรมไปวัดไปวานี่สอบถ้าไปงานเรื่องงานต่างสรรค์นี่บายกันเถอะเพราะวัยเขามันบ่ถึงละมันบ่สู้บางทีไปร่วมงานไปเป็นเกียรติเพิ่นเชิญไปเป็นแขกขอเชิญไปห้องเพลงว่ะ อนุโมทนาสาธุขอเจริญพรห้องเพลงนี่ตั้งแต่เกิดมาถึงวันนี้ห้องเพลงไม่ได้บัดจ้าง หน้าบุญได้เป็นประธานเพิ่น
ก็เลยเอาคนนั้นแตนคนนี้แตนได้ ก็มานี่แย่ก็มีพี่น้องท่านผู้ฟังท่านหนึ่งขออ่านกรรมวันอย่างก็ตัดข้ออีกอะฟังแต่ว่าเป็นทำนองนี่บ่ได้พี่น้องท่านฟังพ่ออย่างเพราะว่าเสียงบ่ดีเสียงตึ้งดีเอาไปหายเนี่ยโมนาเสียงมันนะเสียงไปหายในหมูเลยเสียงบ่ดีแต่จะอ่านให้ฟังเนาะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเดี๋ยวก่อนซ่อหาก่อน ใครฟังซ่อหาก่อนกรรมส่งเคราะห์กรรมส่งเคราะห์มันมีในหนังสือเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังไม่อยู่หนังสือรุ่นในหมูอันนี้ก็เป็นตำหาของอีป้อคนหนึ่งปหลวงก็พยายามไปซ้อหาเปิ้นเป็นว่าประเด็นนี้เปิ้นตายไปละ เปิ้นเอามาตัดเอาอย่างตั้งหลายมารวมกันหมดมีตึงกรรมห้องขวัญและมีกรรมหนึ่งส่งเคราะห์ตึงพระสงฆ์องค์เจ้าส่งองค์เนนปนน้อยปนนานคนดิบบลังตันก็ได้เนาะเปิ้นเอามาตัดมาแต่งใหม่เขาก็ถามว่ามันดีไว้ต่อมาตัดเปิ้นบอกว่าอันใดที่มันจำเป็นก็ตัดไปเหียโลกมันจำเป็นไอ้เอาห้ามก็ห้ามบ่ได้สมัยปัจจุบันเวลามันจำกัดโลกเอามาลองใจพอก็ดูเข้าท่าแต่ใจเวลาอันย่ออันแคบเนาะที่จริงความหมายมันเหมือนกันนั่นแหละเอามาห้ามให้ร้อนเดียวมันก็ฟังแบบเรื่องตัวมันก็เอาไปต่างประเทศลองไปท่องคาถาผีฝรั่งมันจะกลัวเทคก็ได้พัวอีกก็ได้ผีฝรั่งเตวก็หายำๆมันฟังแบบเรื่องกำไว้ง่ายๆพี่น้องท่านผู้ฟังอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยว่าจนจบ3 รอบสวากาโตสุปฏิปันโนแล้วก็ว่านะโม3 จบอันนี้กำไว้เสร็จแล้วก็พุทธังชีวิตังยาวานิปานังสานังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวานิปานังสานังคัจฉามิสืบชะตาดูเก่าเนาะสังฆังชีวิตังยาวานิปานังสานังคัจฉามิทุติยัมปิตัติยัมปิมันครับว่าทั่วไปเนี่ยกราบลงเพราะว่ามาถึงตรงนี้ตะกี้นี่แม่เปิ้นโทรมาถามอิติปิโสสต้อนเป็นว่าอย่างใดปหลวงเนาะหนังสือปหลวงเจ้า2-3 เล่มเขามาขอไปหมดว่ะเจ้าเล่มหมีอีแม่เล่มหมีก็ได้ว่าให้ฟังเนาะว่านะโม3 จบนั่นแหละกราบลงแล้วก็มาตั้งอิติปิโสอิติปิโสภควาสัมมาที่ใดสัมไปที่นั่นนะโมมหันอย่าได้มากระทำเกณฑ์ต่อข้าพเจ้าสัพพะสัตตลูวินาศสันตุว่า3 รอบกราบลงคนตะก่อนเปิ้นยังบอกไอ้แฮมผม3 กำไม่ลง ไผมันเนี่ยยังเฮาสะต้อนเข้าหาเขาหมดมันด่ามันแจ้งสะต้อนเข้าหามันหมด มาว่าถึงกรรมส่งเคราะห์สาธุข้าแด่พระรัตนตรัยพันแผ้วพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการอันนี้มันแปลมาจากตัวเมืองพี่น้องท่านฟังซึ่งเปิ้นตัดมาเรียบร้อยหมดกรรมที่ประจำเป็นเปิ้นจะเอามาว่าบ่แม่
มันเจ้ว่าฟังนั่งฟังก็จนเอวแข็งลับได้เป็น2 หยิบมันก็ยังบาจบเลยอะวันอินวันผมอยู่ห้าในหลงที่จำเป็นกับว่าเอาอย่างโง่มาว่าแม่ไปติ๊กเปิ้นไปปะเตื้อเดียวนำกำเปิ้นมาหาละ สาธุข้าได้พระรัตนตรัยผ่านแพ้วพระเกี้ยวเจ้าทาง3 ประการอาจจะในวันนี้ก็มาเป็นวันดีเป็นวันสลีใสบ่เศร้าเป็นวันอมฤตใจโจกหลั่งเข้ามาตามโบราณจารีตครูบาอาจารย์เจ้าตั้นได้กล่าวไว้ว่าเป็นวันใจญาลาภเป็นวันที่พระสรีสัพพัญญูปรับแพ้ยังฆ่าศึกสัตตลูฝูงหมู่พญามารตั้งหลายเป็นวันที่พระสัพพัญญูเสด็จขึ้นนั่งแต่นแก้วชนะแล้วยังหมู่หลีปนมารเป็นวันดียิ่งกว่าวันแหล่ยามตั้งหลายบัดนี้ผู้ฆ่าจักปัดเคาะอุบาทจันเสนียดจันไรตั้งข้อถอยจ้าข้อ13น้ำ15กะฮือหนีข้อบดีกะฮือค่ายออกจากตัวตนของไผก็ว่าไปตั้งข้อปลายนอกและข้อปลายในฮือตกไปในยามนี้ข้อก่อนกี้เป็นโตดข้อตัวโหดเป็นความตั้งข้อบดีบังงามจี้ใส่ข้อน้อยใหญ่กะฮือหนีหายค่ายออกจากกายญาแห่งตัวตนคนผู้นี้อีนอกข้อเมื่อคืนบ่หันข้อเมื่อวันบ่หูฮือสัปปะข้อตั้งหลายยกย้ายค่ายไปสู่เมืองผีสัปปะข้อบดีหม่นเมียงฮือตกไปเสี่ยงฮือสู่ตั้งหลายจงค่ายออกไปเสี่ยงณบัดนี้ข้อตั้งบนถอยจ้าข้อตั้งหน้าข้อตั้งหลังข้อตัวหาเหนือใต้ออกไข่กู้ที่สาข้อนาตัวก้าอย่าอ่อยหน้ามาโจรข้อวันติดข้อวันจันทร์ข้อวันอังคารข้อวันพุธข้อวันพัดข้อวันศุกร์ข้อวันเสาร์ข้อราหูเกตสัปปะข้อนาตั้งหลายตั้งมวลฮือตกยกอย่างง่ายค่ายออกไปในวันนี้ยามนี้นั่นจุ่งจังมีเตี่ยงแต่ดิหลีขอฮือไผก็ว่าไปจุ่งหายเสียจากอุปตวะกังบนอนตะลายตั้งหลายตั้งมวลสัปปะข้อสัปปะไผตั้งหลายจุ่งป้ากันหนีจากตัวตนคนผู้นี้อุปตวะกังวลอันมาบังเกิดแล้วจุ่งระงับกับหายไปอย่าได้มาบังเกิดด้วยเตจะอันตนตัวแห่งผู้ฆ่าได้มาส่งเคราะห์ในกาละบันนี้เด็ดเตอะแล้วขอให้เจ้าตั้งหลายจุ่งจักนำมายังลาภสการสัพพะวัตถุนาแก้วแหวนเงินคำจ้างมาฆ่าคนบริวารทาสีทาสาสทาตั้งหลายจุ่งเวียนกันมาอุปถักอุปถัมภ์แม่นว่าจักไปทิศไหนตั้งวันตกวันออกทิศเหนือทิศใต้4ทิศะ8ทิศะจุ่งฮือเป็นบรรตาละหะแก่ฝูงคนและเทวดาทั้งหลายนั่นจุ่งจักมีเตี่ยงแต่นิหลีอีเนาะว่าสามเณรพระน้อยขยมได้หมดชาวบ้านก็ได้หรอกเปิ้นว่าเจ้าของเปิ้นบอกว่าอย่างนั้นแล้วเปิ้นก็ตัดส่วนที่ประจำเป็นออกไปแล้วเปิ้นก็ทำน้ำมนต์ล่ะพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็พรมน้ำมนต์มัดมือตาน่ะ โอ้เนี่ยมันง่ายแต่เนาะโอ้ยป้อตึงง่ายเอี้ยดีรู้คนสมัยก่อนเปิ้นถือเปิ้นมีความเชื่อเป็นเส้นผมบางภูเขา
พี่น้องท่านผู้ฟังมีในหนังสือเล่มไหนรุ่นไหนก็จำไม่ได้ละฝากไปคนทุกข์ยากไร้อย่าได้หวังสูงเปิ้นเป็นนกยุงเฮาเป็นไก่น้อยเฮามันทุกข์จนเป็นคนต่ำต้อยเปิ้นบินเลิศลอยเต้าฟ้าอย่าได้คืดฝันให้มันอ่อนล้าข่มใจก้มหน้าเตียวดินลูกไก่ตัวน้อยต่ำต้อยด้วยศีลอย่าหวังจักบินไปกินดาวจ้า ไอ้คนยากไร้ไผ่บะแยแสขาดคนดูแลเป็นแค่เบาเท่ายังบักเกยมีไผ่ไหนเดินมาเกี่ยวก้อยได้กันนั่งมือลอยพ่อฟ้ามาง่อมหัวใจดวงไทยเหนื่อยล้านอนหนาวกอดผ้านอนไหนกำฮักไอ้นี้มันบ่มีความหมายปั่นให้ไผ่บดายสาวไหนบักไก่โอ้อันนี้เป็นของพี่น้อยจังหายจำได้ละเขียนมาหลายเตื้อแล้วก็บอกให้เราอ่านจั่วๆให้โลกนี่ถ้าเราอ่านสัก10ตัวถ้าจะมีละสมบัติสินทรัพย์นับแล้วบ่มีหน้าตาบดีสาวจีบักไก่ซ้ำยังมาปุ่มหลามหาที่งามบันไดจังมีภายในสนใจมาฮักเนี่ยพี่น้อยจังหายแต้ของแต้จวนพ่อหลวงไปกินข้าวบ้านสักวันนี่หรอถ้ามีโอกาสจะไปเนาะมันจ้างมามีเวลานักเวลาไปเนี่ยไปทีเดียวหลายจังหวัด ลวดอย่างวันนั้น ยังบอกครบได้พี่น้องท่านผู้ฟังต้องสุมาภัยจะได้ไปหลายที่ ยังไม่ได้ไปก็รอจังหวะเวลาก่อนตอนนี้ปล่อยให้ความดันมันขึ้นเลยก่อน บ่มีแฟนเต้กาไม่ควรตายังเป็นโสดอยู่กาหรือว่าอู้เล่นห้ามจุหือใจพี่น้อยตื่นเต้นจักเป็นกำเว้นเนิ่นน้องหาว่ามีเมียป้าน้อยจังไห้นะหาว่ามีเมียบอกคุณปู่หลวงว่าเมียผมบ่มีหรอกแกเขียนจดหมายมาขอจีบสาวที่ฟังรายการเนี่ยไม่ห้างไม่ไหม้เอาหมดไอ้โลเมียผมมีแล้วจวนผู้หลวงไปกินข้าวบ้านหาว่าแม่ละอ่อนเนี่ยกินล้ำว่ะมันแม่ละอ่อนไผ่กันแน่ นี่ส่งมาจากพี่น้องลำปางหนาลำปางหนาเป็นผู้นำผู้ทำใจนักยึดลักมั่นยุติธรรมกำกับนับเป็นหนึ่งหากใจอ่อนเอียงถลำตามแรงดึงเหมือนขี้ผึ้งถูกไฟบะเหมาะเลยยิ่งเป็นผู้นำได้พี่น้องต้องใบเอ็นไซยังขวาต้องมาเข้าข้างคนหนึ่งคนใด ต้องเป็นกลางแท้ๆถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดคือคนเฮาเนี่ยมันมีโอกาสที่ต้องพลาดเผลอไปพ้องก็ต้องมีการปรับปรุงตัวการให้อย่างที่ประเสริฐที่สุดพี่น้องท่านผู้ฟังคือการให้อภัยเพราะนั้นจะต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะการสงเคราะห์คือการเกื้อกูลญาติหรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านผู้ที่รู้จักหรือว่าแขกต่างบ้านต่างจองต่างบ้านต่างเมืองในทางธรรมเป็นจำแนกแบ่งออกเป็น2ประเภทคือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยอามิตรง่ายๆคือปัจจัย4ได้แก่เครื่องนุ่มห่มอาหารที่อยู่อาศัยยาแก้ไข้หรือว่ายารักษาโรคอันที่2คือการสงเคราะห์ด้วยธรรมด้วยความรู้ก็คือการแนะนำพร่ำสอนโดยเอาหลักธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝาก
มาอู้ให้เปิ่นฟังถ้าเปิ่นฮู้แล้วเปิ่นจะได้ฮู้เพิ่มถ้าเปิ่นบ่ฮู้เปิ่นก็ได้ฮู้อย่างนี้เป็นต้นการอยู่ร่วมกันในสังคมถ้าใครอยู่ม่วนกินล้ำนอนรับสบายเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายการอู้จาต้องไพเราะอ่อนหวานความประพฤติก็ต้องมีการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งที่กล่าวมานี้มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจซึ่งกันและกันให้ความเคารพต่อกันให้เกียรติซึ่งกันและกันประสานความสามัคคีช่วยเหลืออนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่อนุชนบัดจองกรรมจองเวรกับไผฮู้จักฮืออภัยต่อกันในโอกาสที่ผิดพลาดนะมันย่อมมีคำว่าผิดเนี่ยย่อมเกิดมีกับคนเฮาทุกคนมันมีภัยมันมีเวรยิ่งเฮาเป็นเจ้าพุทธนี่พี่น้องท่านผู้ฟังให้ยึดหลักศีลทานภาวนาเอาไว้กับตนย่อมจักเป็นประโยชน์ทางพรหมนี้แหละพรหมหน้าคิดดีก็จะได้ดีถ้าไปคิดบดีก็จะได้ความบดีบาปบุญคุณโทษมันนี่แต่มันจ้าผลมันจ้าน้อยบางคนมาจมไม่มีจะได้มาหันเป็นอย่างปอดบะเดียวมันจ้าน้อยพอไปเถอะสมัยก่อนพระหลวงก็เคยเถียงครูบาอาจารย์เนี่ยอันชีวิตคิดไว้ใจประทีป ดับแล้วรีบจุดได้ในภายหลังชีวิตเฮามีกล้าหน้าระวังเพราะอย่าหวังต่อได้เมื่อวายชนความประมาทอาจพาไปหาทุกข์โรคภัยคุกคามได้ง่ายทุกโหนอุบัติเหตุเพศภัยหลายตำบลเกิดเพราะคนมัวประมาทขาดระวังอันนี้ของไผ่มัวส่งมามันนักพี่น้องท่านผู้ฟังจำมาได้บางคนก็ว่าอ่านละลายเตื้อบางคนก็ว่าเอาใส่ในหนังสือเพื่อเอาเผยแพร่ให้คนอื่นก็น่าผู้จาน้ำใจจับใส่บางคนเขียนส่งมาสั่งหวนลิขสิทธิ์หลบเอาหู้ไผ่คนเฮานานาจิตตังพี่น้องท่านผู้ฟังสิ่งเดียวที่น่ากลัวก็คือความกลัวบัดน้อยยังไปกลัวหยังมาค่ำมาคืนเนี่ยเงียบจะตายไปเถอะมันมีหยังกลัวก็มันเป็นผีหนานกลัวผีว่ะผมว่ามันเป็นน้อยเพราะกลัวหยังตัวเป็นน้อยบวชเรียนมาแล้วกลัวก็มันเป็นผีหนานไอ้ทุกสิ่งเดียวที่น่ากลัวก็คือความกลัวครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเรามีความสับสนในชีวิตสิ่งที่พึงระวังนักระวังนักที่สุดก็คือความกลัวพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยยังทำยังก็กลัวบัดได้กลัวบัดดีกลัวนั่นกลัวนี่เฮาอย่าปล่อยให้ความกลัวเกิดขึ้นในใจจะเป็นทุกข์กังวลถ้ากลัวอย่างสักอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังมีหลายคนที่มาฟังในโลกนี่มันกลัวซะจังกลัวขี้เงี้ยเข้าตาเนาะจงระบายความอั้นตันใจให้คนที่ไว้วางใจที่สุดฟังจะไปไปเลยถ้าไปเลยเดี๋ยวขอไปเล่าวันนั้นมันก็มากูอย่างงี้เถอะกูก็ฟังไปจนนั่นแหละแล้วก็ไปต่อ เมื่อระบายความอั้นตันใจแล้วมันจะได้ช่วยให้ความรู้สึก
อึดอัดตันใจสบายขึ้นพี่น้องท่านฟังจงยอมรับความมาแน่นอนในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับความมาแน่นอนวันเนี้ยคือความจริงที่ผ่านมาเนี่ยวันพูกยังมาแน่ ต้องยอมรับความมาแน่นอนอย่าไปยึดติดกับสิ่งใดๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาความจริงที่มีอยู่ในตัวคนเราคือเมื่อได้รับการยอมรับหรือเมื่อได้รับการสรรเสริญสิ่งที่กล่าวมานี้เป็นพื้นฐานของความต้องการของคนเราพี่น้องท่านผู้ฟังคนเรานี่ชอบอย่างชอบเปิ้นมาอวด บางคนแบบจะหางามเปิ้นแต่งว่าวันนี้แต่งตัวงามพอนุ่งเสื้อกระเปิงหน้าตาก็อิ่มเอิบมันสอบยิ้มลองไปว่ามันงามหน้าบึ้งปิ๊กบึ้งเอาจังเหงาเลยนึกในใจมันสมัยที่อยู่กับคนหลายคนเป็นทำอาหารมาเฮ้อเขาต้องว่าล้ำพี่น้องท่านฟังล้ำบ่ล้ำก็ต้องว่าอร่อยขนาดเนี่ยแต่แท้ไปจานล้ำก็ลองว่าบ่ล้ำมันพูดมันเหมือนย่ามาเฮ้อละแต่ถ้าหากว่าได้รับจากการกระทำของตัวเองบ่ยอมให้ชีวิตเป็นสุขแต่ถ้าคำสรรเสริญเยินยอที่ได้มาด้วยการหวยหาคือใครได้ใครให้เป็นอวดหาโดยการเรียกร้องของตัวเก่าให้ผู้อื่นมาอวดถ้าเอาไม่ได้เนี่ยเกิดความทุกข์กับตัวเก่าเป็นความทุกข์ที่เกิดจากการแสวงหาห้องว่าบัจจัยตัวของตัวเก่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากจะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องท่านฟังก็มาฟังเรื่องศาสนากับสังคมจากหลวงพ่อต่อจากตะกี้เจิญครับนิ้วกลางสูงเลยเปิ้นนี่คนรอกคนฉลาดคนร่ำคนรวยก็คือนิ้วกลางเพื่อนกลางมดตัวประกามมันก็บอกมันเขาก็ต้องกำที่เพื่อนจะไม่หันแก่ตัวไปก็ได้ไปลวกเสร็จหัวคนเดียวผมว่าเสือเขาก็หู้คนอื่นลวกข้องเขาลวกข้องแฟนก็ดีข้องอันนี้จะลวกก็ตัวคนเดียวพวกมือเป็นลวกพอฟักแก้วติดโกนเพื่อนนะหน้าไปขี้แน่ตาตัวนะขี้แท้ๆมันงนยังต่อมอยู่เป็นฟักแก้วอิ่มเหงาอิ่มกับคนอย่างนี้เปลี่ยนกันรักเปลี่ยนกันดีพ้องอย่าไปสูงคนเดียวอย่าไปร้องคนเดียวหันอกหันใจบนพ้องแล้วนิ้วนางคือไม่ออกเอาไว้ใส่แหวนมันงามแหวนเพชรแหวนพลอยใส่นิ้วนางหมดอย่างของอูฟังอูบาใส่เขี้ยวคำแม่ใส่ฟันทองล่ะแม่อุ้ยโยมผู้หญิงใส่แหวนในเรื่องมันน่ะแหวนเพชรให้อวดด้วยกันเลยเอาเข้าไม่ออกอวดก่อนล่ะแต่ยกมือไหว้ตุลุงบิดแหวนไปตุลุงนะไหว้สาครูบาวันนี้วันอย่างเจ้าเอาแหวนนี่ครูบาพอครูบาก็อวดเกี่ยวคำมาเนาะมันชิดกันนี่เกี่ยวคำมูผมมันชิดกันเอาไว้ใส่แหวนนิ้วก้อยนี่คือลูกคือหลานมันน้อยอยู่เอาบัตร5 ไปจี้ตัวเขาด้วยหาประสบการณ์หาวิชาความรู้นั่นตัวจี้ตัวเพื่อนไปจี้ตัวเขานี่ประสบการณ์เขาหนีนักเอาเข้าก็เลยจนอกจนใจหาความสุขก็ได้อันนี้ตกลงว่าคนก็อย่างมือ5 นิ้วเมื่อถึงข้าวกรรมเขาก็กรรมด้วยกันมันมีอย่างนั้นลูกทุกเจ้าพระนายสถาตยกก็ออกครูบาอาจารย์บ้านหนึ่งเขาก็ห่วงไม้ห่วงมือกันเพราะเอากันเป็นใหญ่เป็นโตกรรมนี่กรรมเต็มกรรมเนี่ยนี่มีอย่างละแชมป์โลกมันแบบเสียแชมป์พ่อยอย่างเพราะมันกรรมมันคุยตลอดเวลานะกรรมฟันเย็บติดๆก็เลยก็นั่งแล้วตัวลงว่าคนเนี่ยเขาความห่วงมือกันมีความเป็นพี่เป็นน้องกันเรียกว่าไทยคือกัน
ผิดน้อยถูกน้อยอภัยกันเนี่ยสังคมมาอยู่ได้สบายถ้าอยู่ไปใส่ร้ายว่าศาสนาธรรมะไปช่วยสังคมนี่เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นข้อแรก3จะต้องมีปิยวาจาคืออู้ม่วนจาวานอู้กันลงทรงกันปอมีอะไรกับปรึกษาลูกคนอู้กันได้หรออู้กันได้แก้เหตุผ่อนทีหลังอู้กันได้ไม่เป็นไร จะไปใส่ร้ายภาษีกันตลอดเวลาได้ยินกะหูตายังมาหันเพื่อนยังมาหูมาหันอย่างเพื่อนว่าก็ว่าด้วยเพื่อนที่สุดความเสียหายมันตกอยู่เพื่อนแล้วกระวนกระวายถ้าตัวว่านี่มันม่วนถ้าตัวถูกว่านี่มันม่วนคนเราเป็นอย่างนี้สังคมมาดึงวันเนี่ยถ้าเขาแย้งเล่าควันกันเนี่ยแย้งบอกว่าอย่างนั้นกันเนี่ยหน้าที่ของไปของมันเนี่ยสังคมมันจะอยู่จัดม่วนประชาธิปไตยจะอยู่ได้ทุกวันนี่บ้านเมืองเขาบ่ได้เป็นประชาธิปไตยเพราะอันเนี้ยพอไปว่าคือกันใส่ร้ายกันอยากดังคาได้หน้าอวดลกอวดฉลาดไอ้อย่างสปาสเปิ้ลเปิ้ลมีความสามารถของเปิ้ลอย่างเนี้ยของเปิ้ลเขาไปว่าคือเปิ้ลนี่ยังเขามีความสามารถก็ต้องทำอย่างปอกาแม่กาปลูกหอมเตี้ยมจะหาจ้างปีนึงได้กำไรนักหรือคนปลูกกันก็เพราะความสามารถมันมีราคานั่นเองปอกาลำไยกำไรเป็นแสนขึ้นลำไยไปจะหาจ้างไปเสาะจ้างเพื่อนควายบ้านควายจองจ้างไปขึ้นลำไยเพราะความสามารถมันเหมือนกันเมื่อเป็นอย่างอี้แล้วสังคมเขาควรจะมาว่าอย่างคือกันตึงวันนี้มันเป็นอย่างอี้ตั้งบ้านนอกบ้านนาทำให้เหล่านาจาควันกันไอ้นั่นตัวอีนั่นเป็นอย่างนั้นมันจะเรื่องของเขาควรจะทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไว้ควรจะหันอกหันใจพ่องคนที่ถูกว่ามันเดือดร้อนคนอันนี้ว่ามันเปื้อนมันม่วนถ้าตัวถูกว่ามันม่วนแต่ก่อนมีคนเขายกไปอู้ฟังอย่างนั้นหมอนี่มันเป็นขึ้นอย่างกินของงายแล้วยูรีอย่าเบ้าขึ้นหล่องชอบเล่าขวัญเปิดประเด็นนี้เขาก็เล่ามันนะแล้วมันตายไปแล้วประเด็นนี้ มันชอบเล่าขวัญเปิดมันบ้าของมันเลยนะเขาก็เล่ามันนะมะแล้วมันตายไปแล้วยังแฟนไหนตู้เจ้ามันก็เล่าแกบ้านมันก็เล่าแฟนมันก็เล่าถ้าข้าเป็นแฟนข้าอย่างอันอย่างอีไอ้เนี่ยใครพระเจ้าเลือกมัน ว่าเป็นตุ๊เป็นตะเป็นอย่างใครเนี่ยอย่างดีด้วยมาได้มันเล่าเบิ่นมันจะเอาดีมันคนเดียวนะมันบ่ไผ่ดีเต่ามันความจริงมันก็จะหาดีเท่าไหร่เพิ่นจังมันค่อยบ้านคนเมือง ไปที่ไหนมันก็เล่าขวัญเพิ่นท่านพูดบอกมาได้เล่ามานึ่งก็เล่ามานึ่งให้มันแล้วใจมันเมื่อเข้าขอหันมันมาแล้วเขาจึงอู้สุนมันเหี้ยก็มาเขาก็หนีเหี้ยแถมเตื้อหนึ่งไปเสาะเล่าขวัญคนใส่บ้านข่อยบ้านจองไผ่ตึ้งมันเล่าเขาหนีหมดอิดแก่แรงไปนั่งพื้นม่วงนั่งไปแงนพอผมม่วงน้อยเป็นปุ๊บนะหน้าที่มันจะอวดเพื่อนนะมันจะไปเล่าขวัญผมม่วงมั้งผมม่วงตัวนี้เงาต้นเนี่ยนั่นน้อยสุดได้เงาถ้าเป็นห้าอย่างน้อยใหญ่ๆก็มองอันนี้เสียเวลานี่ต้นใหญ่ก็ได้แล้วก็น้อยที่บัดแต่งลายรอบัดเต้ารอเพื่อนต้นเต้าอย่างมันคนนี้หน่วยเพ่ก็รอมันเล่าก่อนม่วงนะมันจะเอาม่วงหน่วยเราบัดเต้าบัดแต่งลายนี่ขึ้นไปขึ้นแล้วนี่เล่าก่อนเพื่อนเล่าเข้าอ่อนไปสิยีบแล้วป่ะมันเย็นพื้นม่วงงมพ่องแงนพ่องตอนแงนี่ม่วงลนตกใส่หูดังมันโอ้โหเลือดกำเดาเนี่ยเลือดหูดังมันย้อยซกโซ่เนี่ยเป็นพวกอะม่วงลงโตลนตกใส่หูดังมันน่ะเจ็ดเลือดเสี่ยงเสื้อไปผืนพุ่นแดงคนเลือดไงเลือดมดแล้วกำม่วงมาปิ้นไปปิ้นมาม่วงหน่วยที่ลนใส่หูดังมันนะปุโรธรรมโมสังโฆถ้ามันหน่วยเท่ากับแต่งลายนี่งัวห้าแล้วนี่บุญได้บุญเงาหน่วยมันน้อยมาได้เลยตั้งวันนั้นนะเขามันต้องมาเล่าควันไปมันซ้ำอย่ามาชอบใบชอบเงาอันนี้คือว่ามีปิยวาจาและสังคมไม่ไปอยู่ม่วนจะได้มาว่าในกันอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็ตั้งใจทำความดีแต่จะทำอยู่แล้วไปว่าคือเพื่อนเนี่ยมันอวดล็อกมันอวดเงาเอาเข้าไผ่กับแค่นี้คืออย่างบ้านเมืองให้เจริญมาได้เพื่อนรูดหน้ารูดตาไปแล้วต่างบ้านต่างเมืองพวกมันร่ำมาลอยเขากำลังจะว่าคือกันอยู่พอย่างเตอะคือเอาธรรมะในใจกับสังคมไทยเขาจะม่วนภาพพจน์เขาจะดีแถมจัดหนักอันนี้เป็นธรรมะข้อที่สอง
จะต้องมีปิยวาจาคืออู้ม่วนจาวานอู้กันลงส่งกันปอมีอะไรกับปรึกษาหรือคนอู้กันได้หรอกอู้กันได้แก้เหตุก่อนผ่อนทีหลังอู้กันได้ไม่เป็นไร จะไปใส่ร้ายป้ายสีกันตลอดเวลาได้ยินกะหูตายังมาหันเพื่อยังมาหูมาหันอย่างเพื่อนว่าก็ว่าเด้อเพื่อนที่สุดความเสียหายมันตกอยู่เพื่อนแล้วก็วนกับว่าถ้าตัวว่านี่มันม่วนถ้าตัวถูกว่านี่มันม่วนคนเราเป็นอย่างนี้สังคมมาดึงวันเนี่ยถ้าเขาแย่งเล่าฟันกันเนี่ยแย่งบอกว่าอย่างนี้กันเนี่ยหน้าที่ของไปของมันเนี่ยสังคมมันจะอยู่จัดม่วนประชาธิปไตยอยู่ได้ทุกวันนี่บ้านเมืองเขาบ่ได้เป็นประชาธิปไตยเพราะอันเนี้ยพอไปว่าคือกันใส่ร้ายกันอยากดังถ้าได้หน้าอวดลบอวดฉลาดไอ้อย่างสปาสเพื่อนเพื่อนมีความสามารถของเพื่อนจะเนี่ยของเพื่อนเขาไปว่าคือเพื่อนนี่ยังเขามีความสามารถก็ต้องทำอย่างปอกาแม่กาปลูกหอมเทียมจะหาจ้างปีนึงได้กำไรนักหรือคนปลูกก่อนก็เพราะความสามารถมันมีราคานั่นเองปอกาลำไยกำไรเป็นแสนขึ้นลำไยไปจะหาจ้างไปเสาะจ้างเพื่อนควายบ้านควายจองจ้างไปขึ้นลำไยเพราะความสามารถมันเหมือนกันเมื่อเป็นอย่างอี้แล้วสังคมเขาควรจะบอกว่าเนี่ยคือกันตึงวันนี้มันเป็นอย่างอี้ตั้งบ้านนอกบ้านนาทำให้เล่าหน้าจาควันกันไอ้นั่นตัวอีนั่นเป็นอย่างนั้นมันจะเรื่องของเขาควรจะทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไว้ควรจะหันอกหันใจพ่องคนที่ถูกว่ามันเดือดร้อนคนอันนี้ว่าคือปวดมันม่วนถ้าตัวถูกว่ามันม่วนแต่ก่อนมีคนเขายกเขาอู้ฟังน่ะหมอนี่มันลืมเกิดอย่างกินข้องงายแล้วมูลีอย่าเบ้าขึ้นล่องชอบเล่าขวัญเปิดประเด็นนี้เขาก็เล่ามันนะแล้วมันตายไปละประเด็นนี้ มันชอบเล่าขวัญเปิดมันบ้าของมันเลยนะเขาก็เล่ามันนะมักแล้วมันตายไปละยังแฟนไหนตู้เจ้ามันก็เล่าแกบ้านมันก็เล่าแฟนมันก็เล่าถ้าข้าเป็นแขวนข้าอย่างอันอย่างอีไอ้เนี่ยใครจะเลือกมันว่าเป็นทุกเป็นตะเป็นอย่างไผ่เนี่ยอย่างดีขึ้นมาได้มันเล่าก่อนมันจะเอาดีมันคนเดียวนะมันบ่ไผ่ดีเต่ามันงานความจริงมันกับจะหาดีเท่าไหร่เพื่อนจังมันค่อยบ้านค่อยเมืองไปที่ไหนมันก็เล่าขวัญเพื่อนมันปื้บอกมาได้เล่ามานึ่งก็เล่ามานึ่งเพราะมันแล้วใจมันเมื่อเข้าขอหันมันมาแล้วเขาจึงอู้สุนมันเหี้ยก็มาขอกรณีเหี้ยแถมเตื้อหนึ่งไปเซาะเล่าขวัญคนสร้อยบ้านค่อยบ้านค่อยจองไผ่ตึ้งนึกมันเล่าเขาหนีหมดอิดแก่แรงไปนั่งปื้นม่วงนั่งไฟแงนพอผมม่วงน้อยเป็นปุ๊กนะหน้าที่มันจะอวดพ้นแน่มันจะไปเล่าขอนผมม่วงหรอผมม่วงต้นนี้เงาต้นเนี่ยละหน่อยสุดใจเงาถ้าเป็นหาอย่างน้อยใหญ่ๆก็มองนั่นแหละอันนี้เสียเวลานี่ต้นใหญ่แต่ได้แล้วก็หน่อยที่มาแต่งลายรอมาเต้ารอเพื่อนต้นเต้าอย่างมันคนยังหน่อยเพพอรอมันเล่าก่อนม่วงนะมันจะเอาม่วงหน่อยเท่ากับเต้ากับแต่งลายนี่ขึ้นไปขึ้นเขานี่เล่าขวัญเพื่อนเล่าเข้าอ่อนไปเสียยีบแล้วแบบมันเย็นพื้นม่วงงมพ่องแงนพ่องตอนแงนี่มะม่วงโลนตกใส่หูดังมันโอ้โหเลือดกำเดาเนี่ยเลือดหูดังมันย้อยซกโซ่เลิกเป็นพวกอะมะม่วงโลนตกใส่หูดังมันน่ะเจ็ดเลือดเสี่ยงเสื้อไปผืนบนแดงคนเลือดไงเลือดหมดแล้วกำมะม่วงมาปิ้นไปปิ้นมามะม่วงหน่อยที่โลนใส่หูดังมันนะปุโรธรรมโมสังโฆถ้ามันหน่อยเท่ากับแต่งลายนี่งัวห้าแล้วนี่บุญได้บุญเหงาหน่วยมันน้อยมาได้เลยตั้งวันนั้นนะเขามันเรื่องมาเล่าควันไปซ้ำอย่างว่าชอบไม่ชอบเหงาอันเนี้ยคือว่ามีปิยวาจาและสังคมไม่ไปอยู่ม่วนจะได้มาว่าให้กันอย่างนั้นอย่างนี้บางคนเลยตั้งใจทำความดีแต่จะทำอยู่แล้วไปว่าคือคนเนี้ยมันอวดล็อกมันอวดเหงาเอาเข้าไผ่กับแค่นี้คืออย่างบ้านเมืองไม่เจริญหมดเลยเพื่อนรูดหน้ารูดตาไปแล้วต่างบ้านต่างเมืองพวกมันร่ำมันรวยเขากำลังจะว่าให้กันอยู่ขอย่างเตอะคือเอาธรรมะในไปใจกับสังคมไทยเขาจะม่วนภาพพจน์เขาจะดีแถมจัดหนักอันนี้เป็นธรรมะข้อที่2Thank you.
เรียกว่าการพิยวาจาคือกู้ม่วนจาหวานกู้กันร่งส่งกันปอและแถมข้อหนึ่งอัตถจริยาคือบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์กับหมู่กับคณะกับสังคมอันใดที่มันเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นกี่จะไปเนี่ยตามบ้านตามจองบ้านนอกบ้านนาเขายังขาดคนที่ทำชาตินับยังใครขอรณรงค์คนหนุ่มคนเก่าเขาช่วยกันพ่อกันควายสมบัติของบ้านของเมืองของชาติป้ายเปิ้นติดประกาศว่าลูกจากนี้ไปหั่นแถมจะเป็นตะอันกิโลลูกจากหั่นไปหั่นแถมกำเดียวเหตุถึงตะอันกิโลป้ายกันเอาบ่หินเอาดินกีไปขว้างเปิ้นเอาปืนไปยิงตำป้ายเป็นหูโป่งหูพังก็พี่น้องทั้งหลายเราขึ้นพอเด้อสังคมมอถ้าอย่างอี้อย่างโม้ได้จะเป็นม่วนใดเฮาแปลงประตูบ้านไว้เปิ้นมายู่เฮายังบ่สบายใจสมบัติของชาติทั้งหมดเนี่ยเฮาควรจะถนอมกันใจเพื่อใจสูงอย่าไปแปลงใจต่ำอย่าไปทำลายทรัพย์สมบัติของชาติมีอันใดที่มันเปิ้งกันมันโยมันเย่ว่าเฮาควรจะช่วยกันปกกันแปลงบ้านเมืองของเฮาจะอยู่ม่วนกันจังนักคือถ้าเฮาช่วยกันทำตัวเป็นประโยชน์บะเกะกะละลานบ่าเนี่ยอย่างมือไผไฟฟ้าตามที่เพิ่นตามที่สาธารณประโยชน์หน้าที่จะควรจะนุถนอมไว้มันแตกมันหักกับฟ้ากันซื้อสตางค์เอามาติดมันสว่างสวัยไฟมาก็สะดวกง่ายฟ้ากันเอาโกงไปยิงเอาหินไปปอกมันแตกบุบเบื่อมันจะได้ประโยชน์อะไรยังใจต่ำอยู่อันนี้คือขาดธรรมะเท่านั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆจะไปเนี้ยจะไปสร้างจะไปทำรถยนต์ผลกายไปกายมาเหนือใต้เราเพิ่มจะได้กายบ้านตัวสักหน่อยกายถนนของรัฐบาลก็ไปคว้างรถยนต์อย่างนี้อันนี้คือเฮายังใจต่ำอยู่ของทุกคนวิวัฒนาทำจิตใจของตัวเองดีขึ้นทำตัวเป็นประโยชน์เรื่องอัตถจริยาและข้อสุดท้ายเรื่องสามานัตตาคือประพฤติตัวคือสม่ำเสมอกันอยู่บ้านใดเอาไฟบ้านนั่นเข้าเมืองตาเลียวมือเลียวตาโกยเปิ้นกินจะได้เฮาก็กินอย่างนั้นเปิ้นตามจะได้เฮาก็ทานอย่างนั้นเปิ้นม่วนจะได้เฮาก็ได้ม่วนอย่างนั้นเมื่อสังคมมันยอมรับเอาของหมู่นี้ไปใจแล้วเขาจะม่วนกันจากนั้นอันนี้แหละธรรมะช่วยกับสังคมศาสนาช่วยกับสังคมได้จัดดีถ้าเราเอาหมู่นี้เข้าไปประยุกต์ไปกันระยะนี้เพิ่นเก็บสตางค์กันเท่าใดกี่บาทก็ลดตลาดเอาฮื้อเพิ่นเนี่ยตามระยะหนทางที่เพิ่นเก็บกันไว้อันนี้ก็ห้องทำตัวก็เป็นประโยชน์สังคมมาถ่ายทอดด้วยกันช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาเสียภาษีการถยนต์ห้องได้เสียภาษีได้3 ปี 4 ปีวิ่งถนนของเพิ่นถ้าถนนพอดีเขาก็ด่าเพิ่นเขาก็เสียเพิ่นเนี่ยกี่บาทเขาก็เสียเพิ่นเนี่ยแล้วก็เขาก็ช่วยบ้านช่วยเมืองจะไปรีดถ้าเล่นกันสังคมมันอยู่ได้เพราะศาสนาเขารู้สนใจในเรื่องนี้ต่างๆเกิดแล้วเขาจะม่วนอกม่วนใจอันนี้ที่เขาถูกใส่ร้ายถูกประนามว่าศาสนากาว่าธรรมะกาไปช่วยหนังสังคมได้คนเขาเมากินเมาอยู่ลาว่ะประเทศชาติจะต้องพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจก่อนศีลธรรมเป็นเรื่องมาที่หลังอันนี้ก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่ถ้าคนเขาบอกฝากฝังศีลธรรมไว้ในเนื้อในตัวแล้วจะไปพัฒนาเศรษฐกิจป่านใดบ้านเมืองก็ไปเจริญง่ายๆเพราะคนเราบ่มีศีลบ่มีธรรมบ่มีศาสนายกตัวอย่างที่หนังสือพิมพ์ลงมันกับมันหลังขายดีเข้าเอาที่ทรายไปมุงขายเพื่อนแน่กุ้งไทยดีเข้าเอายากันบูไปใส่นักล้ำไปสร้างประเทศเพื่อนมาสร้างละข้างยังมาถึงเวลาที่จะตายขอตายกันเนี่ยสร้างออกนอกประเทศเพื่อนเอาเข้าเอาข้างหนุ่มไปขายเพื่อนคืนมาหมดไปไปซื้อใจประเทศเขาไทยเขาก็ร่มจมมีสินค้ามีวัสดุดิบก็ขายมาได้เพราะว่าคนเขาบอกมีศีลบ่มีธรรมนั่นเองบ่มีศาสนานั่นเองถ้ามีศาสนาช่วยกันไปช่วยกันมาสังคมเขาจะม่วนแห่งจัดนักอันนี้ในด้านทัศนะในสังคมของอยู่อย่างนี้และศาสนามอมเมาประชาชนอย่างที่เขาว่าถ้าคิดในแง่นี้แล้วก็หมายความว่ายังบ่เข้าใจเรื่องศาสนาไม่ได้มอมเมาประชาชนตื่นวันนี้ประชาชนเนี่ยมอมเมาศาสนาเพราะอย่างก็เพราะเห็นว่าไปใส่ร้ายศาสนาอ้างเอาเหรียญเอายันเอาน้ำมนต์อะไรอย่างเป็นเมื่อเป็นหมอเข้ามาเปาะในเรื่องศาสนาความจริงเรื่องของนั้นเป็นเกจิอาจารย์เขาได้แต่งได้แปลงกันขึ้นเพื่อจะให้คนนำจำพวกนิ่งที่ยังบักเคยกินเคยทานเคยได้ช่วยวัดช่วยว่าช่วยธนุบำรุงด้วยการปลุกเสกเหรียญปลุกเสกยันอะไรอย่างขึ้นมาเอามา
จำนายจ่ายแจกกันแต่ใช่เรื่องที่เขาจะมาโจมตีมาด่ากับมอมเมามันเป็นเรื่องที่เขาจะช่วยกันก่อสร้างในด้านวัสดุศาสนาทำลายเศรษฐกิจเนี่ยว่าเข้าไปตุเจ้าพระนายมาอยู่กับพระกวาเป็นคนขอทานชั้นกิติมศักดิ์ออโลใส่ร้ายจบขนาดนั้นความจริงตุเจ้านี่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีราคามากทีเดียวมาได้ทำลายเศรษฐกิจเนี่ยคือเศรษฐกิจดีเนี่ยเพื่อนจัดหนักลองมาบวชให้คนหนึ่งแล้วต้องตัดงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลไปเท่าใดลองคิดพอเถอะอาหารการกินนี่ตุเจ้าองค์บางองค์ก็ฉันมือเดียวบางองค์ก็ฉันสองมือคือกินข้าวคาบเดียวก็มีสองคาบก็มีถ้าเขาเฉลี่ยแล้วก็300,000 กว่าลูกในประเทศไทยนี่เขาจะได้เข้าไว้ในประเทศไทยเท่าใดลองคิดพอ300,000 คาบก่อนต่อวันหนึ่งแล้ว300,000 คาบนี่ล่ะมาฮักเป็นกระสอบเขาได้เข้าไว้ในประเทศไทยกี่กระสอบเราเข้ามาได้คิดแบบนั้นไอ้คิดแต่ว่าคือเป็นอย่างเดียวบางองค์ก่อสร้างห้างแปลงก็ต้องเสียงบประมาณของแผ่นดินสักบาทแปลงขึ้นองค์เฮียนเป็นหลังก็สร้างขึ้นเขื่อนเก็บน้ำก็สร้างขึ้นสะพานอย่างหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นก็แปลงขึ้นแล้วก็สถานีอนามัยพ่อหงงับองค์เฮียนโอ้ทำจัดหนักเนี่ยคือเงินของชาตินี่บ่ต้องไปรั่วไหลตุเจ้าพระนายบางตนมีบารมีแก่กล้าเพื่อมาช่วยก่อช่วยสร้างเพิ่นก็ได้มองในแง่นี้มองเอาว่าอยู่กินเสียทรัพยากรธรรมชาติแล้วคนอยู่บ่ได้กินบ่ได้ในโลกกระเทยเพิ่นยังบอกว่านี่เป็นต้นนี่ทักษะเข้าวัดจัดดี300,000 ลูกในประเทศไทยเราคิดบอกว่าอาหารมื้อหนึ่ง10 บาทหรอกแล้วก็ตุเจ้าองค์หนึ่งตัดเข้าไปในคาบหนึ่งเขาก็ไว้องค์หนึ่ง10 บาทละถ้า10 องค์เขาก็ได้เงินไว้100นะถ้า100 องค์เขาก็ได้เงินไว้1,000 องค์เขาก็ได้เงินไว้10,000เขาก็ได้แสนได้เงินไว้ล้าน300,000ในประเทศไทยวันหนึ่งเขาตัดรายจ่ายไปบ่ต้องไปเสียก็เข้ากันน้ำ3 ล้านบาทก่อนเราคิดพอดีๆนะเนี่ยคือเป็นคนทักษะเศรษฐกิจไปจัดดีวันหนึ่ง3 ล้านบาทแล้วเดือนหนึ่งเขาทักษะเงินไว้ในประเทศกี่ล้านบาทก็ไปเล่นหวยก็ไปเล่นม้าก็ไปดูหนังก็ไปดูดนตรีก็ไปอย่างสักอย่างเงินรั่วไหลโดยไม่ใช่เหตุนี่เขาจะรักษาเงินไว้ในชาติจะดีเอาไปมองดูเจ้าในแง่อย่างอันไม่ได้ประโยชน์อย่างสักอย่างได้ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยคือดูเจ้าดีทำชาติหนักเนี่ยคือคนตำรวจทหารผมต้องไปเดือดร้อนนะดูเจ้าไปกินเมาไปตีหัวกันจะต้องไปยับดูเจ้าใส่ฟอกมันต้องไม่มีอ่ะนี่เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวก็ชุดเทวดาน่ะได้2,500 กว่าปีมาแล้วคนจะยกย่องคนจะเทิดทูนดูเจ้าน่ะถ้าเรามาเป็นเจ้าบ้านนี่จะยกย่องดูเจ้าขนาดนะครับนี่มีผ้า3 ผืนมีจีวรผ้านุ่งเนี่ยท่านแล้วมันต้องเป็นได้เป็นหมดเป็นสักอย่างเข้าไหนก็เข้าได้นิมนต์ไปที่ไหนก็ชุดเก่านั่นแล้วก็มามันเลือดร้อนอย่างเขาอาจจะห้องว่าชุดสากลเข้าได้กุฏิกุฏังเครื่องแต่งตัวของดูเจ้าสบายเล่นไม่ยากทรงผมก็ทรงเก่านั่นแล้วเดือนหนึ่งก็โกนกว้างไงเดือนหนึ่งไปมีดโกนนั้น2 บาท3 บาทโกนได้ไป10 โกนบุญรักษาเศรษฐกิจประชาชนได้จัดดีไม่ต้องไปเสียกับน้ำมันตาผมไม่ต้องไปเสียกับตัดผมทรงลานดินทรงเก่านั่นแล้วสารพัดอย่างนี่เนี่ยคือเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะฉะนั้นศาสนาก็เช่นเดียวกันรักษาเศรษฐกิจไว้คือคนเฮาก็ได้ลงในอบายยมุขต่างๆเป็นการเล่นกันหัวกันอย่างกันชกชิงวิ่งราวกันสารพัดอย่างที่ตัดไปหมดถ้าประเทศของเฮาช่วยกันอย่างนี้เศรษฐกิจจะดีทั้งชาตินักบอกไปวุ่นวายกับเหล่านั้นไปใส่ร้ายป้ายสีทุเจ้านักเกินไปแถมอย่างหนึ่งเวลานี้ทุเจ้าทั่วประเทศไทยสนองความต้องการของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลมาได้มองหันเลยขึ้นไปขึ้นมาทุเจ้ากับปิดทองหลังพระเหมือนกันซึ่งปีหนึ่งรัฐบาลต้องเสียงบประมาณก้าเหล่านี้ตลอดทุเจ้าต้องเสียสนองความต้องการของรัฐบาลคืออย่าง
นั่นก็คือการคุมกำเนิดเราคิดพอหรอก300,000 องค์ในประเทศไทยเนี่ยคุมกำเนิดไว้จัดดีถ้ามันมองง่ายอย่างเงี้ยเศรษฐกิจนะเอาเศรษฐกิจเข้าหากันนี่ถ้าปล่อย300,000 ออกนี่ไปกับพลเมืองมันจะเพิ่มขึ้นปีในประเทศไทยเนี่ยถึงวันนี่ก็มีปัญหาเรื่องการอยู่การกินลูกมากยากจนอยู่แล้วตัวเจ้าก็ทำชาติดีมือแก่บ้านแก่เมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเข้าใจเหล่านี้เป็นจริงๆเป็นความเข้าใจที่ไขว้เขวว่าที่ถูกต้องคนใดเข้าใจในที่อยู่ควรจะไปศึกษาควรจะไปค้นคว้าเอาธรรมะธรรมโมกันทำไมแล้วเขาจะได้ช่วยกันสร้างสรรค์บ้านเมืองของเขาคือน่าอยู่น่ากินน่าม่วนน่างานน่าสบายอกสบายใจเวทแห่งจะนักคำว่าศาสนาไปช่วยสังคมศาสนามอมเมาประชาชนศาสนาทำลายเศรษฐกิจจึงเป็นปัญหาที่เรื่องหมดไปคำว่าศาสนาแปลว่าคำคำว่าศาสนาก็คือสิ่งนั่นเองธรรมนั่นเองคนที่บ่มีศีลบ่มีธรรมคือคนที่บ่มีศาสนาถ้าเอาไปล้มล้างศาสนาให้หมดบอกว่าจะเป็นศาสนาก็ตามป่านนี้ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นก็ได้ซึ่งเขาก็รณรงค์เสียงเงินเสียงทองกันเพื่อสิ่งเหล่านี้เพื่อจะให้คนเขาจะได้มีความเข้าใจเรื่องนี้เอาขนาดเขาลงทุนอย่างแค่นี้แล้วก็ยังวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ถ้าเขาหมดสิ่งเหล่านี้แถมยุบยับกันไปให้หมดพากันใส่ร้ายไฟสีเรื่อยๆบ้านเมืองเขาจะบ่วุฒิบ่จำเริญและจะบ่งอกงามไพบูลย์สืบต่อไปจากนั้นด้วยอาศัยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าวิตกมากที่เฮาและท่านทั้งหลายควรจะทำตัวเพื่อเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองศาสนาช่วยสังคมช่วยบ้านช่วยเมืองจัดนักคนเฮาทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจไว้องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเพิ่นบอกฮื้อนิยมเข้าของเงินคำทรัพย์สมบัตินักเกินไปฮือหาทรัพย์สมบัติไว้ในกำจิตตั้งใจไว้นักคนเฮาถ้ามีสิ่งมีธรรมนักแล้วคนบ้านเมืองเขาก็จะม่วนอกม่วนใจพ่อเมืองไหนมันเกิดจ้าไปหมดคนมีสิ่งมีธรรมมันหมดและความม่วนความงานกับย่อมจะเกิดขึ้นกับบ้านกับจองความเดือดร้อนย่อมจะสูญจะหายจะสิ้นไปเพราะว่าต่างคนต่างมีสิ่งมีธรรมทั้งบ้านทั้งเมืองอันทรัพย์สมบัติที่เขาควรจะทนุถนอมไว้ตามในหลักรักศาสนาไว้อันนั้นก็คือหนึ่งเมื่อเป็นคนเสียสละเรียกว่าทานนอกจากการนั้นคือมีความเชื่ออย่างที่มีเหตุมีผลมีต้นมีปลายอันใดคนเชื่ออันนั้นมีคนเชื่อคือเป็นนี่พากันสะสมคุณงามความดีพัฒนาช่วยเหลือบ้านช่วยเหลือเมืองวันนี้การปาฐกถาเรื่องสังคมไทยกับธรรมะก็ค่าจะสมควรแก่การเวลาจึงขอความสุขความสวัสดีจงมีกับท่านสาธุชนทั้งหลายผู้รับฟังรายการนี้และขอให้อายุมั่นขวัญยืนที่มากกล้ามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องท่านผู้ฟังวันนี้เราอยู่ด้วยกัน1 ตี 1ตอนนี้ก็ยังเวลาทำประมาณ40 นาทีก็มาเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะนำเอาเทปปาฐกถาธรรมประยุกต์เรื่องกล้าของคนมาให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้รับฟังแถมช่วงหนึ่งเชิญรับฟังครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายหลังจากที่ท่านทั้งหลายได้ฟังปาฐกถาธรรมก็ดีทำจุจบก็ดีเกิดความรู้ขึ้นมาถึงจัดนักว่าธรรมะนี่เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจคนเพราะคนอันนี้ควรจะแบ่งเป็น2 ภาคภาคแรกคือร่างกายภาคที่2จิตใจ
ทางร่างกายเขาคือความสุขแก่มันแล้วสะปะสะพื้นที่มันต้องการไปดูหนังดูละครแอวเมื่อขับเมื่อคืนเมื่อวีเมื่อวันก็ใส่เพชรใส่พลอยแปลงบ้านแปลงจ้องที่อยู่ที่นอนก็อันนี้คือเป็นเครื่องบำรุงทางร่างกายอาหารการกินต้องการนั้นใดแปลงบอกว่าถูกบอกว่าแต่ด้านจิตใจเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะลืมไปได้คือดวงใจน้อยๆที่ควรจะบำรุงเพื่อนไว้ให้ความสุขแก่เพื่อนถ้าขาดความสุขทางใจแล้วจะมีทรัพย์สมบัติเท่าใดก็เหมือนบ่มีดูบางครั้งบางข่าวผัวเมียพิษหมู่กันระหว่างจิตใจต่อจิตใจประตรงกันมีหอเงินมีคฤหาสน์อะไรอย่างก็เหมือนกับเป็นป่าล้างเมืองล้างเพราะนั้นคำว่าจิตใจตัวนี้ควรจะหึ่งแก่มันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณธรรมควรจะฝากฝังไว้ให้แก่เพื่อนถ้าเขาขาดคุณธรรมแล้วเมื่อนั้นดวงใจของเขาจะเศร้าส้อยที่กรรมเขาว่าถ้าเกิดเธอขาดฉันเมื่อไหร่เธอจะร้องไห้ วิธีจะเอาคุณธรรมเข้าป้อนจิตใจในการฟังต่อไปนี้ท่านจะได้ยินได้ฟังเจี้ยคือการที่ตลกและมีความคิดลึกซึ้งมากที่แฝงไว้ด้วยคติธรรมคือคนนั้นนี่มันแปลกบางคนก็สอนซื่อได้บางคนก็จะต้องเอาแอบเอาแฝงถ้าเขาจะใจอย่างแปลว่ากระโถนมาแล้วมันไม่ชอบนั่นคือซื่อลงไปเขาบอกว่าจะมีวิธีใดนะที่จะได้กระโถนอันนั้นมาใจมันก็เต็มอกเต็มใจจะมาฮื้อเขาก็คุณค่ากับเต้าเดียวกันจะได้กระโถนมาใจนี่คือวาทศิลป์โยมทั้งหลายถ้าได้ฟังเจี้ยนี้ของท่านอย่าไปคิดว่าอาตมานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายภาพพจน์ของทุกเจ้าภาพพจน์ของศาสนามาคอยดูและจ้องไปแล้วมันแบบมีไผ่ที่จะมาอู้เรื่องนี้คือความสุขแก่มวลชนทั้งหลายคอยจะไปทำตัวว่าเป็นปัญญาอ่อนคือบางคนเนี่ยอย่างคล้ายๆตัวเองมีปมด้อยในชีวิตจะหาวิธีใดจะให้ตัวเด่นขึ้นมาก็หาวิธีใดไม่ได้ก็เลยเอากรรมเพื่อนไปเล่าขวัญจุดเด็ดจุดใดจุดหนึ่งของเพื่อนไปเล่าขวัญเพื่อสร้างปมเด่นตัวขึ้นมาแล้วเอาเพื่อนเป็นปมด้อยอันนี้ยังบัดถูกบัดต้องเด้อตัวเองอยากมีปมเด่นก็สร้างคนเดียวจะไปเอาปมเด่นของเพื่อนไปเป็นปมด้อยแล้วก็สร้างปมเด่นขึ้นตัวเองอันนั้นคือทำนาบนหลังคนลงไปอาตมาก็เคยได้เงินคนวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะคนทั้งหลายยังบัดถูกต้องเด้อนักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าคนเขาจะอยู่ได้เพราะกรรมปากมนุษย์มีคำพูดเป็นสื่อกลางอยู่ได้เพราะกรรมปากถ้ากรรมปากของคนเรานี่จ้างใจก็เป็นประโยชน์ถ้าไม่จ้างใจก็เป็นประโยชน์บางทีจะตายเพราะกรรมปากเขามี เขาแล้วสดไปแม่นริมบุคคลก็ถามอ้ายอยู่บ้านใดนี่โอ้ยก็บ้านใดเมียงไหนยังบอกฟอเชียนี่ นี่มึงปากซัวกับปากมุ่ม่วนนะก็ไผ่ไปหูพ่อเสื้อคืออยู่บ้านไหนเมืองไหนเอาไว้อย่างมาเป็นสัญลักษณ์เขาก็รับหูรับตาว่าออกไปเสื้อมังแปะอะแม่นแล้วก็ใจแปะเป็นอย่างเขาจะเล่นมันหรอกเขาว่าคนมังแปะนี่คำก็ชายก็คำไม่ยิงก็คำบุ๊กพอมันเอาอันมันจะนี่นะอันมันแปะแต่เสียอันตัวแต่อยู่ขะเหงาเอาตัวรอดได้นะอยู่ที่กำปากจะไปใจกำปากเกกะละลานชาวบ้านอันนี้เรื่องของวาทศิลป์สมัยก่อนเป็นเล่าให้ฟังมีตำรวจคนหนึ่งอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวราชการองค์ที่ได้บุญว่ามาจำเป็นต้องนำมาอู้เรื่องนี้เอามาเล่าให้ฟังแล้วเกิดเป็นโรคประสาทขึ้นมานะตำรวจคนนั้นยศเป็นจ่าตำรวจก็สำคัญคิดว่าตัวเนี่ยเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ว่าการอยู่ราชบัลลังก์อยู่ในประเทศเนี่ยเพื่อนเป็นพระเจ้าแผ่นดินของเพื่อนสมัยนั้นเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชผู้พระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจอย่างหมดใครเข้ามาไม่ได้จะฆ่าจะฟันหมดมีอำนาจคนเดียวใครเข้าไปหาไม่ได้ตำรวจทหารแวดอยู่ทั้งหน้าแวดหน้าแวดหลังอยู่มันมีดาบอันก็เนี่ยใดจากวันเป็น2 วันเข้าไม่ได้กินคนก็ทุกข์ทรมานเขาเลยใจคนหนึ่งภายหลังมาเปิดหื้อยศที่ว่าพระกล้าชาญสมรพอนี่อันนี้มีเวทศิลป์ดีพ่อหาวิธีแบบเพื่อนบอกว่าลองไปเอามันมาเลยที่นี่เลยพระกล้าก็ใจวิธีเนี่ยเรียกว่าวาทศิลป์นี่นะ
มามีสักอย่างมีก็ขันใบเดียวนะนุ่งจงกระเบนเนี่ยเข้าไปหานะว่ายย่องเข้าไปหาเข้าไปใกล้เข้าตำรวจคนนั้นก็ถอดดาบพุ่นนะพัดจะตัดคอมาทำไมที่นี่พระกล้ายี่จีใดใจวัฒศิลป์ยกขันขึ้นน่ะพานดอกเลยนะขอเดชะพระยามีคนกล่าวอะไรเวลานี้เมืองไทยมันมีพระเจ้าอยู่หัวแล้วเสด็จออกนอกประเทศหมดหมู่อามาตย์หมู่ผู้ใหญ่ปรึกษาหารือว่ามีภัยและที่จะสมควรจะนั่งพระราชบัลลังก์มีพระองค์เจ้าองค์เดียวเท่านั้นควรจะเสวยพระราชบัลลังก์พระเจ้าค่ะนี่เหรอเพราะนั้นขอเชิญเสด็จไปนั่งพระบัลลังก์เป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรตำรวจคนนั้นก็นึกว่าตัวเองน่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วนี่เหรอเป็นความจริงเหรอจริงพระเจ้าค่ะขอเอาหัวเป็นประกันนี่เหรอไปพาเราไปเดี๋ยวนี้ไปนั่งราชบัลลังก์เนี่ยพระกาบอกว่าเอาเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยทั่วประเทศและเพื่อศักดิ์ศรีของพระองค์เป็นที่ไว้ใจของประชาชนทั่วประเทศขอพระองค์เอาพระขันเนี่ยคือดาบเนี่ยนะเอามาวางที่พานหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าจะตามไปตำรวจคนนั้นก็เชื่อแหละเอาดาบซุกฟักเอาวางขันพระกล้าเปียดาบได้ก็จ้องกับตำรวจทหารป้ากันลากไปปากคลองสารบนนั้นเอาไปยาของยาโรคจิตหายแซ่บอันนี้กำปากคนเท่านี้นะเนี่ยโอ้เก่งเลยของใจกำปากนึกเป็นประโยชน์ช่วยกันท่านลูกท่านนอมอย่าไปช่วยกันทำลายอันนี้อย่าว่าเป็นเจี้ยก็เป็นแล้วจะเป็นกรรมสอนของเราไปโดยตรงจะบ่เฮือไปทำลายของเพื่อนเขาช่วยกันสร้างดีกว่าสร้างสรรค์ในโลกนี้มันน่าอยู่น่ากินน่าใจนี่มันเหมาะนะนี่บางคนนี่อาจจะสร้างผมด้อยใส่ตัวคนอื่นแล้วสร้างผมเด่นกับคนอื่นเอาความบดีของคนอื่นนะมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อตัวดีขึ้นมาอย่างนี้มันบ่เหมาะสมมีรายหนึ่งหรอกเห็นละอ่อนไม่ยิงอ่ะตัวกันขึ้นน่องแต่ก่อนมีปล่อยหลวงหรอกนอกจากงานปล่อยหลวงเริ่มให้มีงานเนี่ยพ่อหาถึงมาออกงานฤดูหนาวงานฤดูร้อนงานงานบอลเนี่ยมันจะมีอย่างเดียวนี่ประกวดเพลงอย่างพออีเก้อย่างหนังก็มันเมินอย่างหันเนี่ยเรื่องเมินนั่นนะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมินนะนี่ก็เป็นสาว2 คนแล้วกันอายุ17-18ไปเอี่ยวด้วยกันพ่อเพิ่นประกวดเพลงเพิ่นเมื่อกันหมดละหมู่ศรัทธาเพิ่นเอากองเอาโคตานเมืองหมดเขา2 คนบ่เมืองเขาเหี่ยวตังหมดเนาะเหี่ยวไปเหี่ยวมาแต่เตื้องอีกตัวหนึ่งอยู่ไปได้ล่ะคุดคิดจวนเพื่อนตัวเอาเมือเนาะกูมันบอกบ่เมือได้นะพอเพิ่นตัดสินเพ่งเนี่ยก่อนไผ่ได้ที่1เพิ่นบ่ม่วนนะบ่ม่วนหยังอันนี้ก่อนนะโอ้โหฟังซุบซาบใส่หูอันเพิ่นไปนั่งใส่ขี้นะเห็นเหรอเพื่อนเลยว่าเรื่องได้อี้ไปได้ไม่ยากเนี่ยก็ไปนั่งใส่เขาก็แก้ผืนนอกเอาไว้ก่อนกันนุ่งผืนในเอวสบายแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะเนาะอันผืนในสำนักว่ะไปมาก็ขี้เหลือเก่าอันนี้ห้องตัวแท้ๆน่ะนี่มันยอมครับเดี๋ยวไปสร้างปุ่มร้อยเงือเปื่อนเอาปุ่มเด่นนึงนั่นเป็นหน้าโตจะเป็นหน้าของเพื่อนนี่เป็นคำสอนทั้งนั้นนะจะว่าเป็นเจี้ยก็แม่นเป็นคำสอนที่ตันสมัยน้อยก็แม่นคือเดี๋ยวอย่างว่าน่ะมันเจริญหรอกเทคโนโลยีมันเจริญตู้เจ้าว่าต้องเป็นสังโคโลยีนี่มันตันบ้านตันเมืองซ้อนกันไปตักเตือนกันไปบางทีก็อันนี้ทำเรื่องคนปวดลวกนะอันยังก็หูรู้เสียงเท่าแก่รู้แล้วอย่างบ่หูรู้แล้วกรรมกรต้องดื่มอย่างนี้นะดีพอดีอย่าโฆษณามันเนาะนี่ก็อวดงูอวดฉลาดมีคนหรอกอันนี้เป็นคนอวดล้ามาทำมันอยู่บ้านใต้เราเมียบ้านเหนือเรื่องมันน่ะได้เมียแล้วโอ้มันอวดหรือพ่อเมียนะพ่อกำนี้นะสมัยโบราณหรอกน้ำบวยก็บ่ต้องแปลงบ่ต้องซื้อเสี่ยงเงินบ่ได้ไอ้แปลงได้หมดป่ะอันสานี่เปียดนี่เหมาะสาหวดนี่ไอ้แปลงได้หมดน้ำบวยก็แปลงได้ป้าก็แปลงได้พ่อพอต้องมาซื้อพ่อเมียว่าอย่างว่ามันอดล็อกนั่น
เปิ้นเข้าเหลืองเต็มตรงนะจะเอาเข้ามาบ้านหรอกบ่มีเสวียนจะเข้านะจะซื้อก็เสียดายจะตามใจลูกใจที่มันอวดล็อกนั่นนะสารเสวียนลูกสารเสวียนซะแกเนาะเนาะมันว่ามันเนี่ยบ่ได้ก็บ่ได้หรอกมันเคยไอ้อย่างไอ้ก็เนี่ยได้หมดนี่มันอวดล็อกหรอกก็เลยจำเป็นนะมันเคยเนี่ยกำเตือนเสวียนน่ะจะเป็นต้องสารเนี่ยจะได้พอจากตอบอย่างว่าปกติเสวียนนี่นะมันจะอยู่ทางนอกศาลเนาะมันจะดูต่างก่อตั้งใดมันสูงมันต่ำมันแบบเนี้ยกำเตือนเนาะมันเข้าอยู่ทางไหนศาลเสวียนสูงขึ้นขังตัวเก่าออกมาได้ตรงนั้นมันอย่างมาแกล้งน้องเมียห้องกี่เข้าล่ะพี่เขยพี่ชายพี่มากินข้าวมาเรียกว่าบ่กินไม่ได้กินมัวไว้หันกระฟ้ากระดินเนี่ยจ้ะก้มแงนมันจะเตะหรอจะเตะแล้วออกทำไมห้องหรือมั้งทำเรียกกันนะถามเรื่องห้องหมดไปได้ก็แต่งถามหรอกลองถามเราอ่อนไปมันบางทีก็จะมีวิธีโมน้องว่าพี่เขยจะออกเรื่องไรอ้อเห็นหรอน้องใจแบบพี่เคยกับปื้ดเอาทั้งลูกมันก็แท้เนาะเกือบจะไปได้กินข้าวงายเลยเนี่ยจะไปว่าเขาล็อกคนเดียวนะจะได้กับจังเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือที่ตุนยังมีแค่มือนะเนี่ยมันมาเหมือนกันไปอวดล็อกกับลูกเสี่ยงนั่นก็ฝรั่งอย่างอวดหูกับไทยหรอถามว่าแม่ชอบอะไรบ้างชานชอบหมดของไทยนี่ดีมากขนมไทยแม่ชอบอะไรบ้างอร่อยทุกอย่างท้องหยิบชอบไหมอร่อยจริงๆหวานด้วยซาลาเปาของจีนอร่อยดีถามสปะสปุ้นอย่างก็ลำหมดอ่ะคนไทยจนพวกเมียถามอ่ะขนมไข่กีหรอของโปรดจริงๆไข่กีแปลว่าขี้ไก่ว่ามันของโปรดมั้งเนี่ยไอ้ยังก็งูก็ร้อยก็โดนก็เสียไปโดนของจริงอ่ะขนมไข่กีของโปรดนะอร่อยจริงๆม่วนนะของอันนี้นะฟังแล้วมันเป็นคติตื่นอกตื่นใจเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยทีนี้เราบ่ได้เป็นคนอวดหูอวดล็อกนั่นมาทำหรอกอันนี้กับป้ออวดล็อกหรือลูกนี่เรียกว่าลูกมันง่าวอันยังก็ล็อกแค่ประตูประเสียงเพื่อหนึ่งปลากันเนี่ยขีนกระล่างกันปืนกระล่างยามฮ้อนแล้วพอแกงซุกล่ะจามลูกมันปดไฟมันไหม้หุ้มมาแกงว่าลูกมันก็มีอย่างกี้ป่ะเปียดุนหลัวมากี้ไปพ่อมันหันก็ใส่มาได้กินนะไปบอกเขาคิงอันลูกก็กี้มาแกงสวะลูกมันก็สวะเรียวป้อไปเปียป้ามาแกงมันฮ้อนอย่าตอกสวัสดมือรุบเรียววกเรียววักอย่าเอาดุนหลัวกี้กลัวลูกมันด่างมีอย่างกี้เปียกี้ฝอยนะกี้ฝอยที่มันเหล่าตอกกันเนาะได้เต็มกับมือมากี้พอแกงยกขึ้นมาไฟไหม้ขี้ฝอยเอาหัวแล้ววางก็วางมาตันมาหรอกซอกหม้อแกงแล้วเลยยืนเข่อจัดเงินนะเร็วหน้าพอหน้าลูกมันพอหน้าตบอกใส่ลูกมันเนี่ยหน้าพ่อเขายังได้ห้ามเลือดนะการเนื้อลูกมันเอาดุนหลวกกี้มันยังได้กินอยู่มันไก่ไฟอ่ะเนาะยังมาอวดหลวกขนาดพ่อยังไม่ได้ห้ามเลือดไหนเนี่ยถ้าคนอื่นหลวกป้องอย่างว่าเนี่ย
ป้าแป้งคนอื่นล็อกกล้องให้จะไปล็อกแต่คนเดียวสะปะสะปืนไปอีกคนเท่ากดหูบาลีแล้วกำลังเลี้ยงเข้าดูเจ้าหมามาหรอแทงอูบาลีอันเอาค้อนบุกหัวสมณะเอามาเห็นนะเรียกว่าสุนัขขะคือหมาเนาะสมณะนี่ตัวเจ้าอย่างจำเรื่องค้อนบุกหัวตัวเจ้าค้อนบุกหัวสมณะเอามากวนตัวเจ้าไปมาตัวเจ้าสวยโดนเขาถามค้อนบุกหัวคนเฮานี่ที่สำคัญที่สุดคือมันสมองเนี่ยคนถ้ามีสมองสั่งงานเนี่ยเอาตัวรอดบอกว่าเปิ้ลบอกว่าเขาว่ารู้เจ้าว่าศรัทธาสักคนสมองสั่งงานนี่ดีนะมีลายหนึ่งสมองมันสั่งงานไปงูต่างเนี่ยก่อนนี้เป็นก้างูต่างมันมีรถกันเดียวนะเอาเมี่ยงใส่งัวมาเนี่ยกับป้ากันไปนอนเดี๋ยวทำอาหารหรอกเนี่ยกินแต่ทำอาหารโอ้พริกก็มีเกลือก็มีอย่าแกงมนูนมี5เขาไปปดงัวต่างใกล้กันเกิดอะไรจี้กันขี้มันต้องเดือดนะนี่บะหมี่ก็เป็นอย่างไปด้วยฮะไอ้นั่นก็หมูเรื่องของเราเนี่ยไปโดยมันไปพอแม่กาฮะอันนี้ต่อใดอันนี้บาทนึงจะได้น่าก่ออย่างทำเข้าแต่งยุคของเพื่อนมาดมอ่ะแต่บาทนึงไปโดยการโน่นิ้วมือจุ่มหมูดังเตะหมูดังบาโดนเตะหมูดังแต่งโคตรบานั่นนิ้วแล้วก็ล่นโง่ไล่บอกน้องของบานี่ก็มอได้เต็มขับคนเข้าขายจะไปเยอะกันแม่ลูกแกน่าหยังเนี่ยโง่ไล่ไปมาไม่ต้องซื้อสอนนะสอนไปในตัวเนี่ยคนเราจะไปใจจะไปลืมมันสมองนี่จะไปลืมอยู่ที่ไหนก็พยายามคิดหาตลอดเวลาคนจะเกิดไปก่อนเนี่ยมันคนเราถ้าคบหาสมาคมกันถ้าบางคนก็คบได้บางคนก็คบไม่ได้นะเล่าก่อนเพื่อนฝูงก็มีบางคนเพื่อนคบได้ก็มีลงอันนั้นก็ไปโดยกันนี่ก็เพื่อนไปปล่อยเพื่อนเลี้ยงเข้าเลี้ยงแกงกันหรอกก็กินข้าวด้วยกันนะไอ้หมอหนึ่งมันเพื่อนเลี้ยงแกงงูมันฮ้อนตักแข่งงูก็ใส่ปากงูลวกปากให้ง่ายจะคายกับเพื่อนเล่าแปงตาเลือกตาก่อนลงดินเด็กกูมันกับแต่งก็โป๊กนะว่านะกินมาได้ก็กินฟองมาถูกล้มก็กินแต่เอากลับโปกมาวีวับแก้ผ้าเอาหน้ารอดเนาะแก้ผ้ามันพอทั้งลุ่มเลยเอาหน้ารอดได้เนี่ยเพื่อนฝูงที่คบได้นะใจได้แต่มันแก่งงูลวกปากอันนี้ห้องว่าสมองสั่งงานอันนั้นก็จังตัวเจ้าเขียนเก่งด่าเก่งเนาะเป็นพระน้อยแต่ก่อนมันหายมันจะมีกฎหมายกฎบังคับอย่างเดียวแต่วันไปส่งตัวเจ้าอาบน้ำตะวันนอกโรงแรมนี่ถ้าตัวคนตัวเจ้ากำลูกวิ่งเงยจะเล่นโยกตัวเจ้าหันเงาลูกอุ้ยเตะใส่ก่อนเหลวมาแต่งฟ้อนนะน้องว่าสมองสั่งงานคนวันนี้มัน108,900จะไม่ว่าคนธรรมดาไม่คนตาบอดก็จัดลวกไงคนตาบอดนี่ก็สมองสั่งงานเหมือนกันนะ
แต่ก่อนเปิ้นว่าอีหลูกเปิ้นว่าอย่างไรวิบ้านประเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหนมีบางบ้านน่ะเวลาจะไปแอวหาสาวนี่บอกด้วยอู้กันหนุ่มเอามือจกเข้าไปนี่สาวก็3 มือเปิ้นอู้นะอันนี้หมูเรื่องของเราอย่างนะมาอู้ม่วนมาได้นะจะไม่เข้าใจจะเข้าใจผิดมาได้นะบาปนะบาปกรรมคนลายมือที่มันมือมันนวลๆนี่นะเปิ้นว่าถ้าเอาเนี่ยคนนั้นน่ะมันติดใส่มือใสมันเหมือนเยี่ยเวียกในการอย่างถ้าจะเอาก็เอาคนที่มือมันจาคือหมายความว่ามันเนี่ยกานี่แหละแต่ตาบอดมันได้ยินก็ใส่พ่อมันสอนลูกมันหาวิธีใดอีกคือมือจาไว้ตำเข้านี่ตำเข้าเหนียวเนี่ยเข้านึ่งนี่นะเหนียวเอาตามืออ่ะมันแห้งมาหน่อยมันจาผลึกหน่อยละมันเปิ้นโจกมันก็โจกแล้วเปิ้นสาวก็ซ้ำมือกับกำได้โอ้ยพ่อเขาเนี่ยไอ้หนูตามไฟพ่อเป็นคนตาบอดไปอย่างมาเอาก็มาได้คนละก่อนมีสัจจะวาจาก็เลยแต่งงานอยู่กับพ่อเมียมาได้อย่างสักอย่างเอาใจกันเนี่ยก็มาได้สักอย่างเราอ้วนล็อกเลยนะมาเถอะสมองมันสั่งงานเนี่ยว่าไปไถนาใจไปไถนาก็ไถไปหมดอ่ะมองหน้าเปิ่นหน้าทัวร์ไปเข้าเขาไปพ่อเนี่ยลูกชายบุกโคตรควายน้องมาเดียวพ่อโอ้ไปไถนาเปิ่นคณะก็เนื้อบุญไปเลยพ่อเมียเดือดลูกเคยได้ไถยังเปิ่นโอ้คนใจกว้างกว่าอย่างเงี้ยกะเข้าไปส่งกินเข้าแหวงแล้วเอาควายไปมัดควายมาหน่อยก็กลัวควายฮ้อนน่ะเนาะกลัวควายมันได้อาบน้ำก็หาน้ำก็ใส่ควายเนี่ยผมก็เมียไปหาเขาใส่โอ้ไอ้ยังฮักน้ำใส่จุ่มพวกเนี่ยโอ้เอาไว้ปลูกหอมป้อมพักหอมกันใบหอมกันเอาไว้ปลูกกระลำผักกาดกับป่อก่อนเนี่ยเนาะสมองมันดีแต่ไปได้เข้ามาบ้านโลกจะขึ้นเงินกับหมูจากคันใดอ่ะโซดกระปืนกับล่างบุญขึ้นเงินเนี่ยโซดไปกับล่างบุญโอ้แต่คืนนี้ได้ยินตรงนะท่าได้เอ็ดนะตัดใจหมูน่ะแต่ว่าตรงจะงับบอกว่าโอ้เอาเด็ดแต่ขึ้นเงินนั่งเขากันตกมาไว้ก่อนโลกยังไม่ได้นั่งก็เตียวมาไปย่ำใส่กันตกตีนเป็นแกงมาตกไปเสียโอ้ไปย่ำใส่แกงนั่นก็ต้นอีต้นเหี่ยวโลกตอนได้ไม่มาดึงฟังอย่างนี้มันแต่มาเก่งอะสมองสั่งงานนะเรียบร้อยแต่ตามมาแต่ไม่กินจะกินข้าวไปโจกของข้าวไปยุ่งสิหัวพ่อเมียกับหัวพ่อเมียเดือดโอ้ยังจะได้มันยุบหัวพ่อเมียนี่เดี๋ยวหันหมวกไม่หันใบนะให้จับหัวพ่อพอดีอ่ะสมองสั่งงานลูกเล่นแล้วมันอิดนะเนาะอันนี้เพื่อนฮ้องกันว่าสมองสั่งงานคนเราจะต้องมีวาทศิลป์โดยมีสมองสั่งงานเอาตัวรอดตัวอย่างนี้มันบ่เป็นโตเป็นตายแบบลมห้านี่ก็ดีแบบกินแกงงุ้นนี่ก็ดีมันเป็นโตเป็นตายคือคนเราเอาตัวรอดได้คนเรามันบุ๋งเวนอุกรรมบางทีดวงจะซอยมาอยู่ดีๆเพื่อนเอารถจนก็มีอันนี้มันจะซอยมาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาว่าจะตาบกแห้งจะตาบกแห้งมันมีได้หรอก่อนเมื่อประกาศอย่างคนใดใครได้ตีบ้านตีจองนี่เอาธนูนี่ไปยิงตกที่ไหนจะปริมาณที่หันวัดเอาจะเอากว้างกี่ให้จะเอากี่งานก็ตามใจด้วยพญาเจ้าเมืองพุทธประกาศตีมันว่างน้ำก็ดีเพื่อกับป้ากันไปเอาธนูยิงบอกยิงเนี่ยยิงตกที่ไหนเพื่อกับไม้เอาละตามเปิ้งใจเลยไม่ต้องเสียภาษีมีละอ่อนคนหนึ่งมันจะตามมาคอกแห้งอย่างว่ายิงธนูตกลงมาไปจับใส่แกนบกอกได้ก็บอกกอกแห้งแกนเดียวมันนั้นบทถูกคิดดินบทถูกเลยกรรมอันนี้เป็นไปจับใส่บกอกได้กับบกอกแห้งมีดวงมันจะซอยเป็นอย่างนี้เพราะนั้นอยู่ที่ดวงแต่กรรมหนึ่งคนเราจะดีพอดีเพื่อเขาใครได้ถึกมันมาได้เอาอยู่ไปน้อยอกมองใจมาคิดว่าดวงมันเป็นไปอีละเอากับปล่อยมันไปตามดวงแล้วก็เขาจะได้ซุยตัวเก่าเขานะ
ช่วยตัวเก่าเขาเป็นอันอย่างไรช่วยตัวเก่าเขาทำเขาใจให้มันดีขึ้นถ้าเขาไปช่วยตัวเก่าเกี่ยวไปกูยังมีเว้นมีกรรมยังไปร่ำไปเรือยอย่างนี้เขาก็น้อยใจเข้าบางคนเลยกินยาตายก็มีนี่ก็คือใจความคิดความอ่านของตัวอันนี้มีทางเรื่องหนึ่งอันนี้จะว่าม่วนกับพอม่วนเท่าใดมันใจความใจอย่างดวงมันถึงข่าวมันเซยแล้วนะแกนั่นก็เล่าขวัญพ่อเมียอันนั้นเป็นอยู่บ้านพ่อเมียแท้ๆนะเล่าขวัญพ่อเมีย2 คนเมียนะลูกมันก็พอดีเล่าขวัญพ่อดูเก่าอีพ่อดึงอย่างอันอย่างอี้อีกอะอันไปตรงไปนา2 คนเนี่ยพอเดินหมุนขึ้นอย่างนั้นเล่าขวัญพ่อดูเก่านั่นก็เล่าขวัญพ่อเมียแต่วันพ่อเมียไปตั้งนกกันเนาะปืนขึ้นอยู่ง่ามไม้ฮะหนูเขาก็ปากันลอดต้นไม้เล่าขวัญพ่อเมียเล่าไปเล่ามาพ่อเมียเหลียวพ่อมีบุตรอ่านพ่อเมียใจสั่นยงกลัวโล่นนะโล่นแมงปูนเอาไปล่อแมงปูนเหี่ยวนกขามีอันต่างยังนั่นเนี่ยจะไปทางนั้นเหี่ยวนกขามีอันโล่นไปแถมมันดวงมันสวยนะทั้งนั้นมาได้เหี่ยวขามีอันกำลูกปุยเตะมันอยู่บนแผงไม้มันอะไรไงอ่ะเรื่องมันแปรทำอย่างมันกรรมบดีอันนี้ดวงมันจะซวยละอันนี้เป็นนิทานหรอกแต่ก่อนเพิ่นว่ามีนะมีนกเก้านะมีฟานมีจักจั่นมีงามีไก่มดส้มอีวอกนะบักกิ้งจ้างอีหวกเรื่องมโนทีนั่นนะดวงมันจะซวยเป็นนี้นะนกก็อยู่ปะนกเปิ้นก็ห้องเปิ้นนกตัวน้ำนกเก้าน่ะห้องเก็บก๊อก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 เห็นฟานก็นึกว่านกนะห้องมาเก็บก๊อกเนี่ยเรื่องนั้นนะเก็บก๊อกฟานได้ยินก็โลดมาเก็บก๊อกโอ้มันคนละเรื่องไงดวงมันจะซวยอย่างว่ากองมาจะมากินก๊อกเก็บก๊อกมากินนี่จักจั่นก็ห้องมาดึงห้องเนี่ยเอาฟังอีกทีแวดยิงเนี่ยฟานผมได้ความเราเหนียนเอาห้องออกมาหนูมาแวดเอาจะยิงเอาทำแล้วก็โล่นนะฟานน่ะล่นเข้าเอาแข้งเอาไปแข้งไปคล้องใส่งาน่ะงาปิ๋วแสดงเขาตาไก่บุญไก่ก็งาเข้าบางอันอย่างตามืดตามัวไปเพิ่งหางมดส้มแตกตื่นตัวนึงไปติดหำอีวอกไงอีวอกโดนมดส้มครบต้นคือต้นเครือหมากกิ้งอ่ะมันดึงเป็นหน่อยมันเพื่อห้องหมากกิ้งคนไทยมันหน่อยอย่างมุกโล่นขึ้นไปหมากกิ้งโล่นตกใส่หลังจ้างอ่ะจ้างก็ล่นขึ้นไปย่ำใส่อีหวกโลกอีหวกเลยต้องแตกตายฟ้องกันละฟ้องพญาอินฟ้องใหญ่ละอันใดเป็นอันใดสืบตั้งแต่เก่ามาเรื่องเล่าเป็นมาจากใดนี่จ้างโล่นมาย่ำใส่อีหวกเพราะไอ้หยังก็เพราะเหตุว่าบักกิ้งตกใส่หลังคาบักกิ้งยังว่าตกก็อีวอกไตเพื่อฆ่าลูกนี่อีวอกยังว่าไตมดส้มโคบหำมดส้มยังว่าครบ
นี่ก็เพราะเห็นว่าไก่มาเพอหางค่าไก่ยังว่าเพองาเข้าตางายังว่าเข้าตาไก่เพราะว่าฟานโลดมาคล้องฟานยังโลดมาคล้องก็ฟานกับอู้ฟังเป็นยังที่สุดมาพระอินทร์ก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่นกเก้าอยู่กับที่จักจั่นไม่หรอกจะต้องใจนี่กันจักจั่นเอาไส้ไอ้หวกเนี่ยเอาฟื้นชีพทำไมหรอกก็ไอ้หวกตัวเท่าอย่างงูไส้ของหกหยกมาเล่นแล้วจักจั่นผมมีไส้หรอนี่ถูกแล้วไอ้หวกไว้เนี่ยเลยต้องแทบต้องหอดประเดี๋ยวแล้วใครอย่างแบบนกเก้าเอาแก้วมาจักจั่นนี่เอาไว้พอจักจั่นแก้วติดนี่3 แก้วนี่เป็นแก้วของนกเก้านี่อันนี้จะว่าม่วนกับบ่ม่วนนั่นเป็นนิยายสืบกันมาเอาจะว่าไปว่ามาก่อนดวงซวยนะต่างคนต่างซวยใส่กันเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ควรจะเอาภัยให้กันนะเมื่อคนเขาบุมีเจตนาจะไปอย่างนั้นเรื่องราวเกิดเป็นมาอย่างเงี้ยอันหนึ่งเพื่อว่าหาเรื่องใส่ตัวนี่แต่เรามาว่านึกฟังตะกี้ว่าอันงูกับหางนั่นก็หาเรื่องใส่ตัวเป็นลูกน้องแล้วใครเป็นหัวหน้าเพราะเพื่อนคือเปลี่ยนแท้ๆกับเลยซวยไปแย่เดือดร้อนถึงคนอื่นนอกจากนั้นก็ที่ว่านึกฟังก็พวกกาตานี่ก็เหมือนกันหาเรื่องใส่ตัวปีปอกาหมู่หนึ่งเคยไปกาเมืองอย่างงูคนอู้ฟังเมืองนั้นเป็นเมืองนักเลงเมืองเท็กซัสท่านไผ่มากามาขายคนไปอย่างกันเดือดร้อนโกงเพื่อนช่อของเพื่อนแล้วก็เมื่อพ่อเพื่อนจะตายสั่งไว้ว่าเมืองนั้นนะถ้าประจำเป็นมันต้องไปเนอะพอเขาเมืองนี้มันชอบมันโกงคนเป็นลูกมันก็ใครยึดอาชีพของพ่อมันก็เลยไปเราพอเราไม่หยัดนอกในไปปะเจอแท้น่ะเจอสนักเลงเก่าเขาก็ย่างนอนพักย่างกับมาทีน่ะให้เป็นลูกหมอนั้นแม่นก็แม่นละมานี่ก็ดีค่าควายมาตั้งแต่เมื่อใดเบาๆละเมื่อนั้นไอ้พ่อของไอ้เนี่ยมาพาไม้แล้วก็เอาไม้เนี่ยไปต่ำใส่ตาพ่อข้าลมไปเบื้องเมื่อเดี๋ยวนี้ไอ้จำเป็นจะต้องเอาตาของไอ้น่ะใจคือพ่อข้าอย่างเก่าอย่างเดิมไอ้จะยอมถ้าแบบยอมไอ้จะต้องเสียเงินไอ้น้อยคนนั้นพ่อมันสั่งไว้บื้อมามันก็เจอแต่เนี่ยอะไรหาปัญญาแหละพ่อข้าก็บอกไว้เหมือนกันว่าเคยเป็นหนี้ตาเพิ่นสั่งไว้ว่าเอาใส่คือเพิ่นอย่างนุ่มนวลว่าพ่อเคยเป็นหนี้ตาเพิ่นเสียตาเพิ่นบอดแล้วก็จะไปก็ไปบ่ได้สักกรรมก็เลยมาป่วยแล้วก็รวดตายเนี่ยลูกเอาไปใจเพิ่นก่อนที่จะเอาตาใส่คือเพิ่นนะควักตาแก่นเก่าออกไปก่อนว่านะเอาแก่นตาเก่าออกไปก่อนแล้วแก่นตาใหม่เขายัดนี่ข้าก็เกียร์มานี่ละแล้วไอ้ตัวนั้นมันกลัวได้ควักตามันนะก็เลยหนีไปนะแซบมาใกล้มาไก่นี่ว่าแชมป์ชิงแชมป์มันเจอดีเข้าน่ะอันนี้คนหัวหมอคนหาเรื่องเสร็จตัวอีป้านะคนหรอกหมาชาวบ้านน่ะมาคบเป็ดมันคบไก่มันตายแต่ไปปรึกษากับทนายลงทนายเจ้าอันหมาของเพื่อนออกไปคบเป็ดคบไก่บ้านเฮาในเพื่อนปั๊บก็โอ้ป้าปั๊บกาถ้าว่าไก่ของป้ามาบ้านเพื่อนนี่หมาคบบ่ผิดอันนี้หมาเพื่อนลูกไปคบไก่คบเป็ดบ้านป้าผิดกะเพื่อนปั๊บก็ว่าปั๊บ500ก่อนอย่างต่ำอันนั้นก็มาทนายเนี่ยไปคบเป็ดบ้านป้าวันนั้นหรอกป้าจะปั๊บ500ทนายจะเปลี่ยนมันหรอกมัน500จะไปลูกคำเดียวก่อนป้าอันป้าถูกทนายถูกปั๊บแล้วก็ถูกแล้วอันป้ายังไม่ได้กล้าปรึกษาทนายเรื่องตามธรรมเนียมไปอย่าเอา1,500ก่อนกล้าปรึกษาอย่างนี้เดี๋ยวจะเอากับป้า1,000เดียวก็พอละเลยดูบ่ได้เสียไป500ก็ได้อันนี้เป็ดตายแล้วมาคบเป็ดตัวแถมหลายเรื่องหลายเรา
อันนี้ถ้าจะว่าไปนี่เป็นคำสอนที่คือคนเราเนี่ยบ่ต้องไปไอ้อย่างบ่ต้องไปกึดไอ้อย่างนักมอกว่าให้พอดีคนบ้านหนึ่งจองเดียวกันอู้กันฟังไงเพราะคำนี้มัดหมาไม่เห็นเลยไอ้คบเป็นอันนี้ใหม่กันนี่คนเราต้องมีลูกหันเงินหน้าดำหันคำหน้าเศร้าตามบ้านน่ะจองเรานี่นะแล้วเจอควายน่ะลงไปกินข้าวควายบ้านเดียวกันนะแต่นี่อย่าบอกพอเราอ่อนไปคือควายเข้าลงกินข้าวเนอะเข้าค่าไปเสีย9 ต้น 10 ต้นอันนี้บอกกองควายลงน่ะหาเรื่องละไปบอกกับผู้แก่บ้านน่ะเนี่ยแก่บ้านมากันเนี้ยบะถึงควายถึงคนน่ะเอาไปปั๊บ200 300มันมีนะเงิน200 300บาทเดียวมันไม่กินได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เดียวกี่วันก็เดียวก็หมดละเอาคนเดี๋ยวไปบอกให้เจ้าของว่าควายลงกินข้าวเนอะพอละร้อนเขาก็ยังเป็นพี่เป็นน้องแต่น้อยมีการมีงานเนอะเปิ้งกันได้แล้วน่ะเนาะโอ้มันเป็นมาสบายได้ไปเกินเรื่องตรงนี้ไปใจมันโอ้ยังมันมีทางนะเมินจะเถิดก่อนมันปั๊บควายถึง300ที่หมูกายเงิน300ก็เก็บเต้าหอดประเดียวนี่จะว่าเป็นกรรมที่ม่วนกว่าม่วนและแถมกรรมนึงก็เป็นคติเตือนอกเตือนใจอยู่ก็ได้ซอกหาเรื่องใส่ตัว คนเอาบางทีก็ให้ทำรีปฐุมทำรีพิตตี้ก็มีนะบอกอย่างที่ว่านั่นนะจำลูกเก่าหลังเก่าขาคันหลังเก่าก็มอเก่าแคทบนพ่อบนขึ้นบนใช่ไหมนะลูกนะลุ่มบนหรอกออกวัดหัวลูกให้ไวทำรีพิตตี้อันนี้ไม่ทำลายหรอกอันนี้ทำรีพิตตี้อ่ะผัวมันเป็นแบบสบายเนาะเอาไปห้องยาที่ไหนก็หายเล่าฟังเมินก็ถึง30 ปีมาแล้วนี่เขามาปรึกษาเจ้าบ้านเนี่ยเอาไปหาหมอเมืองก็หายที่ไหนก็หายเขาว่ามึงยังหมอทำมาโบนให้มันเนาะทำมหาวิบากนี่ทำกรรมนี่ถ้าโบนนะถ้าหายก็หายเว้ยถ้าตายก็ตายเว้ยนี่เมียมันจะเชื่อกรรมเจ้าบ้านล่นไปบูชาธรรมดูเจ้าทำมหาวิบากหรอกผัวมันยังดีอยู่นะยังมุกคิงอยู่นะเอาทำมหาวิบากมาโบนกรรมทำขึ้นบ้านมาผัวมันถามแล้วมึงน้อยยังมาอีกคำเอาทำมาโบนสูงนะครับทำมายังทำหาวิบากมึงเคยให้กูตายกะ โอ้ยเปิ้นโบนอยู่ดีมีสุขลูกจังกูบ่ฮู้ยังไอ้รุ่นก็ตายก็ทำพวกเนี้ย เนี่ยทำดีบ่ได้ดี ก็เลยบ่ได้ดีสักกรรมเอาทำหาวิบากมาโบนมี2 คนอันนั้นก็ไปเรียนครูบาอาจารย์ที่ไหนมาหัวเพิ่นว่าถ้าอูดังเสียงดังไหวพระเจ้าดังจะได้บุญนักไงกะคนเท่าเลยก็เล่นแต่เฮาโอ้แจ้งมาแจ้งตี 5เอาแล้วกะ2 คนผัวเมียนะไหวพระเจ้านะเอเตเปโสภากะเมียก็ปอยเนาะละอ่อนสำบ้านน้ำจองรับผมได้รับนะไปว่าก็ดึงฟังอุ้ยอย่าไปฟังอย่างล้ำเหลือไปว่าอย่างดังล้ำเหลือโคด้วยเพื่อนหาว่าละอ่อนนี่หมูเรื่องหมูเล่าอย่างพระเจ้าเพิ่นสอนไว้พระเจ้าดังมันได้บุญได้อย่างนั้นเพิ่นว่าก็แรงโคตรที่เพิ่นเขาก็ดึงงืดอ่ะอย่างห้ามันก็ดึงมาได้ก็ผ่านไปพี่น้องท่านผู้ฟังขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะโดยก้าวกระผมปหลวงสว่างธาตุอินจันทร์จากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดไฟหินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ดำเนินรายการตั้งแต่20:30 น.เป็นต้นมาจนถึง 1:00 น.ตอนนี้หมดเวลาหมดละพี่น้องท่านผู้ฟังปหลวงก็จะขอนำรายการนี้จากพี่น้องท่านผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านนอนรับฝันดีจากกับผมปหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ขอสวัสดีครับถึงคราต้องอำลาจาก